สามารถเปลี่ยนเลนบริเวณที่เป็นเส้นจราจรแบบนี้ได้เลยนะครับไม่มีปัญหาเลยนะเปลี่ยนกลับดูได้ตามปกติเลยนะครับแล้วก็พอมาอยู่ที่เลนนี้ใกล้กับ barrier นะครับตรงนี้ดูที่ด้านบนจอนะครับด้านขวาเนี่ยมันจะเป็นเส้นขึ้นมาแล้วมีเงานะครับให้รู้ว่าตรงเนี้ยเป็น barrier นะครับแตกต่างกันกับเส้นที่จะเป็นเส้นจราจรถนนนะครับลองสังเกตดีๆผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับเนี่ยมันจะมีเงาขึ้นมานะครับคันนี้เขามีจับไปถึง barrier ได้เลยนะครับจัดให้ตรงนี้นิดนึง60 70 80นะครับทำความเร็วได้สบายๆอยู่แบบนี้ก็คือมอเตอร์ยังไม่ร้อนเกินนะครับถ้ามอเตอร์เราร้อนเนี่ยเราจะไม่สามารถเร่งความเร็วขึ้นไประดับ 7-80 เมื่อกี้ได้นะครับฟีลลิ่งการขับขี่เนี่ยมันจะนุ่มเด้งนะคะคือมีความนุ่มแล้วก็เนี่ยอย่างช่วงที่ผ่านรอยต่อสะพานแบบนี้นะคะมันก็จะต้องมีการเด้งมันจะเด้งหน่อยนะครับถ้าเจอพวกถนนคอนกรีตแล้วมันไม่ได้เรียบเสมอกันตลอดเจอช่วงล่างคันนี้ที่เซตมาแบบนุ่มแล้วก็เด้งหน่อยก็จะมีอาการเด้งบ้างอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นถนนลาดยางเรียบๆเนี่ยก็จะขับไปได้นิ่งๆนุ่มสบายดีเลย679.7 กิโลเมตรนะครับจากเชียงใหม่มาถึงคลองเตยนะครับจริงๆผมว่าแบตเราน่าจะเหลือสัก 2% น่ะเขาไม่โชว์เปอร์เซ็นต์แบตเราแล้วขอบคุณทาง Avatar Thailand และโชว์รูม Avatar วิภาวดีที่ให้เรานำรถมารีวิวให้ได้ชมกันนะคะใครกำลังสนใจ Avatar วันสามารถที่จะแวะเข้าไปดูตัวจริงและก็นัดเทสต์ไดรฟ์ได้ที่ Avatar วิภาวดีค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้คุณอยู่กับช่อง CG Go ค่ะแล้ววันนี้เชนกับก๊อฟอยู่กับรถไฟฟ้า 100% ที่ตั้งแต่เราเห็นในงานมอเตอร์โชว์แล้วก็มอเตอร์เอ็กซ์โปเนี่ยเรารู้สึกว่าสวยแล้วก็น่าขับมากเลยนะคะ Avatar วันสำหรับ Avatar วันเนี่ยที่เข้าในไทยเนี่ยจะมีทั้งหมด2รุ่นนะคะจะเป็นรุ่น Standard Range กับรุ่น Long Range สำหรับ Standard Range เนี่ยราคาอยู่ที่ 2,99,000 บาทและเพิ่มเงินอีก 200,000 บาทเนี่ยจะได้เป็นรุ่น Long Range ที่ 2,299,000 บาทซึ่งก็คือคันที่อยู่กับเรานะคะและเมื่อชื่อ Long Range เนี่ยจุดเด็ดเลยนะก็คือเรื่องของระยะทางที่วิ่งได้ไกลเพราะว่าคันนี้เนี่ยตามมาตรฐาน NEDC เนี่ยสามารถวิ่งได้ถึง680 กิโลเมตรและแบตเตอรี่ที่ให้มาเนี่ยก็เป็น NMC นะคะขนาด 116.79 กิโลวัตต์อเวอร์ถือว่าแบตเนี่ยก้อนใหญ่เลยนะคะสำหรับเรื่องของการชาร์จเนี่ยก็ถือได้ว่าชาร์จเร็วสามารถรองรับ DC ได้สูงสุดที่ 240 กิโลวัตต์ทางแบรนด์เคลมว่าสามารถที่จะชาร์จนะคะจากแบต 30% เนี่ยขึ้นไปเป็น 80% เนี่ยใช้เวลาเพียง 25 นาทีสำหรับเรื่องของการชาร์จ AC เนี่ยคันนี้รองรับที่ 11 กิโลวัตต์และสามารถปล่อย V2L ออกมาได้ที่ 3.3 กิโลวัตต์มาพูดถึงเรื่องพละกำลังกันบ้างสำหรับคันนี้เนี่ยจะเป็นการขับเคลื่อนล้อหลังนะคะ Rear Wheel Drive และให้แรงม้ามาที่ 313 แรงม้าแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 370 นิวตันเมตรท็อปสปีดที่ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและคันนี้สามารถทำความเร็วนะคะจาก0เนี่ยไป 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลา 6.9 วินาที ข้อแตกต่างระหว่าง Standard Range กับ Long Range เนี่ยหลักๆเลยนะคะก็คือเรื่องของขนาดแบตเตอรี่ซึ่ง Long Range เนี่ยให้ขนาดใหญ่กว่าระยะทางเลยวิ่งได้มากกว่านะคะเรื่องของพละกำลังเนี่ยให้มาเท่ากันและสำหรับรูปลักษณ์ภายนอกที่แตกต่างกันเนี่ยก็จะมีเรื่องของขนาดของล้อนะคะซึ่งถ้าเป็น Standard Range เนี่ยจะให้ล้อมาที่ 21 นิ้ว Long Range เนี่ยจะเป็นล้อขนาด 22 นิ้วและตัว Long Range เนี่ยเขาจะให้คาลิเปอร์เบรกเป็น Brembo สีเหลืองมาด้วยนอกจากนี้เนี่ยตัว Long Range เนี่ยก็จะให้ระบบประตูเปิดปิดแบบไฟฟ้านะคะแล้วก็มีสีให้เลือกมากกว่าถึง4สีเลยนะคะก็จะมีสีที่เป็น Liquid Caramel สี Aqua Green แล้วก็สีแบบด้านด้วยนะคะจะเป็นขาวด้านกับเทาด้านนะคะคันที่อยู่กับเรานี่เป็นสีเทาด้านสวยมากๆนะตัวจริงคือสวยแล้วก็เท่ดุดันเลยดีไซน์เนี่ยมีความพรีเมียมแล้วก็ดูเท่แบบดุดันเลยนะเขาออกแบบมาเนี่ยให้เหมาะกับการนำรถไปทำสีด้านมากๆตัวตรงกลางนะคะก็จะเป็นโลโก้ของ Avatar ดีไซน์ของตัวไฟเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์แล้วก็สอดรับกับดีไซน์ของรถมากๆเลยนะคะตรงนี้ก็จะเป็นตัว Daytime Running Light แล้วก็ตัวระบบส่องสว่างจะเป็นตรงนี้ยางที่ให้มาเนี่ยเป็น Continental Premium Contact 6 ขนาด 265/40R22 ทั้งล้อหน้าและล้อหลังเนี่ยใช้ยางขนาดเดียวกันค่ะกล้องด้านข้างเนี่ยจะอยู่ที่ตัวกระจกมองข้างนะคะแล้วก็ดีไซน์ของตัวกระจกข้างเนี่ยเป็นแบบทูโทนแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยว
สำหรับรุ่น long range เนี่ยเขาจะให้ประตูไฟฟ้ามาทั้งหมด4บานเลยนะคะแล้วก็เป็นแบบ soft close ด้วยเดี๋ยวลองเปิดประตูกันนะคะเวลาเปิดเนี่ยก็คือเราแค่เปิด handle มาอย่างนี้แล้วเดี๋ยวรถเขาก็จะเปิดให้เองนะคะซึ่งถ้ามีสิ่งกีดขวางอย่างเช่นเราจอดรถในห้างเนาะแล้วก็มีพื้นที่จำกัดเนี่ยเขาก็จะมีเซ็นเซอร์นะคะสมมุติว่ามีสิ่งกีดขวางนะเขาก็จะเปิดประตูมาแค่แง้มๆนะคะและการปิดประตูเมื่อกี้จะเห็นว่าเชงดึงแฮนเดิลอีกทีหนึ่งหรือว่าจะผลักก็ได้นะคะและตัวแฮนเดิลประตูแบบซ่อนเนี่ยเขามีลงดีเทลนะคะโลโก้พร้อมกับเขียนว่า Avatar ไว้ด้วยอันนี้ก็เป็นดีเทลที่ทำมาได้สวยเลยและที่ประตูผู้โดยสารด้านหลังนะคะก็จะมีตัวโลโก้ Avatar ด้วย Avatar วันทั้ง2รุ่นเนี่ยเขาให้ Panoramic Glass Roof มาแล้วนะคะและดีไซน์ของหลังคาเนี่ยก็จะลาดเอียงลงมาแบบคูเป้และเนื่องจากดีไซน์แบบคูเป้เนี่ยจะเห็นว่าพื้นที่ของตัวกระจกด้านหลังเนี่ยค่อนข้างแคบนะอันนี้มันก็จะจำกัดเรื่องของทัศนวิสัยเวลาที่เรามองกระจกหลังด้วยดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยให้ตัวกล้องมองหลังมาด้วยนะคะสำหรับเวลาเราใช้งานและต้องการมองด้านหลังเนี่ยก็คือสามารถที่จะมองที่ภาพเนี่ยผ่านตัวกล้องได้ด้วยถัดมาเนี่ยก็จะเป็นตัวสปอยเลอร์นะซึ่งดีไซน์มาได้เท่มากอันนี้เนี่ยคุณก็สามารถที่จะเซตนะคะว่าให้มันเปิดตลอดเวลาแบบนี้หรือว่าให้เปิดปิดเนี่ยอัตโนมัตินะคะตามความเร็วของตัวรถหรือจะปิดก็ได้อันนี้ก็เซตได้ในหน้าจอเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวโลโก้นะคะของ Avatar แล้วก็มีตัวอักษร Avatar ตรงนี้ด้วยแถบไฟเป็นแบบยาวจากซ้ายไปขวาเลยแล้วก็วันนะคะชื่อรุ่นอยู่ตรงนี้ทางด้านขวามือตำแหน่งของกล้องมองหลังเนี่ยจะไม่ได้อยู่ตรงกลางนะคะจะเยื้องมาทางซ้ายใต้ตัว A นะคะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเรามาเปิดดูช่องเก็บของด้านหลังกันบ้างตัวปุ่มกดนะคะก็จะอยู่ตรงกลางช่องเก็บของนี่ก็ถือว่ากว้างขวางระดับหนึ่งนะแล้วก็มีความลึกแล้วก็เรื่องของการเปิดเนี่ยมันช่องเก็บของด้านหลังเนี่ยเวลาเปิดขึ้นมาเนี่ยมันเปิดแบบรถสไตล์ซีดานนะคะจะไม่ได้เปิดแบบรถSUV คันอื่นๆแล้วก็จะเห็นว่าแม้ว่าข้างนอกเนี่ยจะค่อนข้างกว้างเลยนะแต่พื้นที่เนี่ยด้านในเนี่ยช่องเก็บของเนี่ยมันค่อนข้างหดเข้ามาพอสมควรเลยแล้วก็มีระบบไฟส่องสว่างนะคะสำหรับห้องเก็บของเนี่ยทางด้านซ้ายและขวาเลยนะคะและทางด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นลำโพงตอนนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าด้านหลังเนี่ยเราบรรทุกถุงปูนมาทั้งหมด6ถุงนะคะก็ไม่พลาดนะคะที่ก๊อฟเขาจะแบกถุงปูนมาทั้งหมด10ถุงละ20กิโลกรัมนะคะด้านหลังมี6แล้วก็อีก4ถุงเนี่ยจะอยู่ที่ห้องโดยสารครึ่งหลังนะคะน้ำหนักรวม200กิโลกรัมเพื่อจำลองสถานการณ์ว่าถ้าเรานั่งกันเต็มคันเลยนะคะพอเดินทางไปแบบเต็มคันนะผู้โดยสาร 4-5 คนพร้อมสัมภาระเนี่ยอัตราการใช้พลังงานเนี่ยค่าเฉลี่ยจะเป็นเท่าไหร่นะคะแล้วก็ฟีลการนั่งจะเป็นยังไงใส่ถุงปูนไปแล้วพื้นที่ตรงนี้ก็ยังค่อนข้างเหลือเยอะนะคะจะเห็นว่าใส่กระเป๋าไซส์ carry on ไปแล้วตรงนี้ก็ยังเหลือที่อยู่แล้วก็ถ้าเดินทางกันหลายคนเนี่ยใส่กระเป๋าเดินทางได้อีกหลายใบเลยและด้านใต้นะคะก็จะมีพวกอุปกรณ์ปะยางตรงนี้เนี่ยก็จะมีร่องนะคะทำไว้ให้เราเนี่ยเอามือสอดเข้าไปเพื่อที่จะเปิดด้านใต้ขึ้นมาทางด้านซ้ายมือนะคะตรงนี้ก็จะมีตัวช่อง12โวลต์ outlet ให้มาด้วยเดี๋ยวเรามาปิดกระโปรงหลังกันนะคะปุ่มจะอยู่ทางขวามือแล้วกรณีมีสิ่งกีดขวางถือว่าเซ็นเซอร์ทำงานได้เร็วนะคะแล้วก็ยกกลับขึ้นไปแทบจะทันทีเลยก็คือแทบไม่เจ็บเลยนะคะหรือว่านี้ทำงานได้ดีอยู่ช่องชาร์จรถเนี่ยจะอยู่ที่ด้านหลังทางซ้ายมือนะคะคันนี้รองรับ AC ได้ที่11กิโลวัตต์แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะไม่ได้มีไฟสัญลักษณ์บอกเรื่องของสถานะการชาร์จเลยนะคะทางด้านขวามือตรงนี้จะมีเขียนว่า Avatar ด้วยคันนี้เนี่ยตัวฝาช่องชาร์จเนี่ยจะเป็นการเปิดปิดแบบไฟฟ้านะคะซึ่งตัวปุ่มสวิตช์เนี่ยจะอยู่ที่มุมซ้ายล่างอย่างตอนนี้สมมุติว่าเราถอดหัวชาร์จออกแล้วต้องการปิดก็คือกดที่ปุ่มนี้หรือถ้าเราขับรถมาที่สถานีชาร์จเพื่อแวะชาร์จรถนะคะเวลาเราจะเปิดเนี่ยก็จะต้องกดที่บริเวณมุมซ้ายล่างนะคะเพื่อให้สัมผัสโดนกับตัวสวิตช์เขาก็จะเปิดขึ้นมาให้เราเองAvatar วันเนี่ยไม่ได้ให้ที่เก็บของมาแค่ด้านหลังนะคะให้ช่องเก็บของด้านหน้ามาด้วย
ซึ่งสามารถกดเปิดเนี่ยผ่านตัวรีโมทได้เลยเดี๋ยวก๊อฟกดรีโมทให้นะคะยกขึ้นมาได้เลยนะคะอุ้ยช่องเขาก็กว้างขวางอยู่นะตรงนี้ก็สามารถที่จะเก็บของได้เพิ่มเติมนะคะแล้วก็เขาให้ตัวพรมเนี่ยรองมาด้วยนะคะด้านใต้แล้วก็ทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นที่เติมน้ำล้างกระจกเดี๋ยวเรามาลองปิดกระโปรงหน้ากันนะคะตัวตำแหน่งล็อกเนี่ยจะอยู่ตรงกลางนะคะปิดง่ายมากทีเดียวผ่านนะคะสำหรับคนตัวเล็กแล้ววันนี้เราก็จะพาอวตารวันๆขับทางไกลนะคะกรุงเทพเชียงใหม่ซึ่งระยะทาง 6-700 กิโลคันนี้เขาวิ่งได้ตามมาตรฐาน EDC ถึง 680 กิโลเพราะฉะนั้นรอบนี้น่าจะสบายๆเลยนะคะแวะชาร์จแค่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่น่าจะถึงครึ่งชั่วโมงด้วยก็เดินทางถึงเชียงใหม่ได้เดี๋ยวต้องไปลองดูของจริงนะว่าขับแล้วเป็นยังไงและก่อนออกเดินทางนะคะฝากกดติดตามช่อง CG Go ในทุกช่องทางเลยนะคะทั้งทาง YouTube Facebook และ TikTok นะคะตอนนี้เราเปิดรับสมัคร Membership ผ่านทาง YouTube ด้วยนะคะสำหรับท่านที่สนับสนุนเราเป็นค่าน้ำชากาแฟแล้วก็ค่าชาร์จรถเนี่ยก็จะมีตัวสัญลักษณ์สติ๊กเกอร์นะคะ Go จาก CG Go เนี่ยต่อท้ายชื่อด้วยแล้วเวลาที่เราพูดคุยกันในไลฟ์เนี่ยท่านก็จะเป็น priority ที่เราจะพูดคุยก่อนนะคะนอกเหนือจากนี้เนี่ย perks อื่นๆเนี่ยก็จะมีอัปเดตเพิ่มเติมเร็วๆนี้ค่ะชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% ระยะทางบนหน้าจอโชว์ 680 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะครับจอด้านหน้าคนขับทางมุมขวาล่างเนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่บอกรวมถึงระยะทาง 680 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะครับแล้วก็ทางด้านซ้ายจะมีระยะทางโอโดมิเตอร์ที่วัดตั้งแต่ขับออกจากโรงงานนะครับทริปมิเตอร์ของคันนี้จะอยู่ที่หน้าการจัดการพลังงานนะครับมาที่ข้อมูลการเดินทางจะมีทั้งหมด4ทริปเลยนะครับตั้งแต่สตาร์ทตั้งแต่ชาร์จตั้งแต่รีเซ็ตแล้วก็ตั้งแต่เจ้าของรีเซ็ตนะครับตรงนี้เป็นเหมือนทริป A แล้วก็ทริป B นะครับเราสามารถรีเซ็ตได้2อันนี้ส่วนตรงนี้จะรีเซ็ตเป็น0เมื่อเราชาร์จแบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวผมจะรีเซ็ตทั้ง2ทริปตรงนี้ไว้ก่อนให้เป็น0แผนที่ที่เขาให้มาเนี่ยเป็นของหัวเว่ยนะครับเป็น Petal Map ตรงนี้สามารถเลื่อนดูได้เลยนะครับแล้วก็มีปุ่มตรงนี้เอาไว้กดเพื่อหาสถานีชาร์จที่อยู่ใกล้ๆบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวลองกดนำทางดูนะครับอันนี้ผมมีโรงแรมที่กด Search ไว้แล้วพอเรา Search ขึ้นมาจะมีให้ตรงนี้นะครับกดเลือกเส้นทางอันนี้เขามีตัวเลือกมาให้1ตัวนะครับแล้วก็เขาจะบอกนะว่าไปถึงปลายทางเนี่ยแบตเตอรี่มันหมดนะครับแบตเตอรี่ไม่พอถ้าเราจะเพิ่มสถานีชาร์จเนี่ยกดตรงนี้เพิ่มเดี๋ยวดูนะครับเขาจะเลือกให้เราไปชาร์จแถวไหนน่าจะอยู่ประมาณตากหรือเปล่าประมาณที่ตากนะครับให้แวะชาร์จ1ครั้งสำหรับรถที่เป็น680กิโลเมตร NEDC เนี่ยก็จะแวะชาร์จประมาณ1ครั้งนี่แหละครับเขาให้เราชาร์จที่ตากแต่ผมว่าจะไปชาร์จที่เถินลำปางนะครับคันนี้น่าจะวิ่งได้500กิโลเมตรแล้วก็ค่อยแวะชาร์จตอนนี้ขับอยู่บนโทเวย์แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูที่แผนที่ก่อนหลังจากที่เรากดนำทางมาบนแผนที่เนี่ยจะมีบอกระยะทางความห่างจากด่านเก็บเงินด้วยนะครับจะบอกอยู่ตรงนี้ด้านใต้เป็นสีฟ้าๆแล้วก็จะมีความเร็วของรถด้วยนะครับที่มาโชว์อยู่บนแผนที่ส่วนตรงนี้จะเป็น Speed Limit บริเวณนี้จำกัดความเร็วที่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนความเร็วรถที่เราขับอยู่ตอนนี้อยู่ที่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทีนี้มาเทียบความเร็วของรถกับ GPS นะครับที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนแผนที่แล้วก็บนหน้าจอเนี่ยจะเป็นตัวเลขตัวเดียวกันนะครับ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงบน GPS จะอยู่ที่98กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับประมาณ97ปลายๆแล้วก็อยู่98มาดูที่บน Google Map นะครับบน Google Map ก็อยู่ที่98กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับที่ความเร็วบนหน้าจอ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนนี้ขับอยู่บนถนนสายเอเชียแล้วนะครับผมจะถ่ายให้ดูบนหน้าจอคนขับนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเวลาเขาจับเส้นเลนนะครับเขาสามารถจับเส้นเลนที่มันเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ได้ด้วยนะครับคันอื่นๆเนี่ยจะจับเฉพาะเส้นเลนที่เป็นแบบตรงๆอย่างเดียวนะผมสังเกตว่าในอวตารวันๆเนี่ยถ้าเป็นเส้นจราจรแบบที่เป็นขีดๆเมื่อกี้เขาสามารถโชว์ขึ้นมาบนหน้าจอได้ด้วยนะครับมาถึงปั๊มปตท.บางปะอินแล้วนะครับเราขับรถมาประมาณ1ชั่วโมงก็จะมาแวะที่นี่ก่อนนะครับผมพามาดูนะตอนนี้ EV Station เนี่ยที่เขาตั้งเพิ่มนะครับ6หัวชาร์จตอนนี้เปิดให้ใช้งานได้แล้วนะครับมีรถจอดชาร์จกันอยู่3คันเลย
ตอนนี้แบตเรายังเหลือเยอะนะครับยังไม่ต้องชาร์จที่จุดนี้ตรงจุดนี้เดี๋ยวผมลองใช้งานระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะครับกดปุ่มที่เป็นรูป P บนพวงมาลัยฝั่งขวานี้นะครับเขาจะสแกนช่องจอดเราขับให้เขาสแกนดูก่อนนะครับมันจะขึ้นเป็นตัว P สีเทาๆมาแล้วเรากดเลือกนะครับเป็นสีฟ้าแล้วก็กดเริ่มจอดระหว่างที่เขาขับเนี่ยเขาจะบอกระยะด้วยนะครับกำลังเข้าช่องจอดเดินหน้าแล้วก็จะถอยหลังจะเป็นการบอกระยะที่ถอยไปนะครับอีก 4.5 เมตรจุดที่จอดนี้จะเป็นโล่งๆนะครับไม่มีรถทั้งซ้ายและขวาระบบช่วยจอดก็ทำงานได้ไม่ถึงกับเร็วมากนะครับค่อยๆถอยเข้าจอดถ้ามีรถมาคอยอยู่ข้างหลังเนี่ยก็อาจจะต้องรอสักหน่อยนะครับบางทีถอยจอดเองอาจจะเร็วกว่านะอันนี้ลองใช้งานดูนะครับแล้วก็มันยังไม่กลางเลนนะเขาต้องขยับใหม่นะครับจอดรถเรียบร้อยนะครับเขาก็จะปิดไฟกระพริบแล้วก็เข้าเกียร์ P โดยรวมการทำงานก็ถือว่าสมูทนะครับสมูทแล้วก็อาจจะช้าสักหน่อยนะการจอดอัตโนมัติของเขาไว้ค่อยไปลองที่แบบมีรถจอดอยู่คู่ขนานอีกทีนะครับอันนี้เราจอดแบบบริเวณช่องจอดโล่งๆเลยแบตเตอรี่เหลืออยู่ 91% นะครับระยะทางที่จะวิ่งได้เหลือ620กิโลเมตรมาดูตัวเลขระยะทางที่เราขับมานะครับ62.8 กิโลเมตรเราใช้แบตเตอรี่ไป 9% เนี่ยแบตเตอรี่ 1% นี้วิ่งได้6กิโลเมตรกว่าๆเลยนะครับช่วงขับบนโทเวย์ใช้ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ช่วงรังสิตใช้ความเร็วอยู่ประมาณ 60-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 15.6 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรและอุณหภูมิภายนอกที่เราขับมาวันนี้ร้อนเลยนะครับ39องศาที่แสดงอยู่บนหน้าจอวันนี้รถค่อนข้างเยอะนะครับช่วงที่เราทดสอบการใช้พลังงานเนี่ยก็น่าจะทำได้ยากสักหน่อยแล้วก็อากาศข้างนอกร้อนใช้ได้เลยครับนี่จะ6 โมงอยู่แล้วอุณหภูมิภายนอก37องศาคันนี้มีกราฟการใช้พลังงานให้มาด้วยนะครับเราสามารถขับสัก10กิโลเมตรก็ดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานได้แล้วมี10กิโลเมตร25กิโลเมตร50กิโลเมตรแต่จริงๆเขามีทริปให้มาหลายอันเรารีเซ็ตดูก็ได้อาจจะวิ่งสักในช่วง 5-10 กิโลเมตรเนี่ยก็พอจะรู้การใช้พลังงานแบบเฉลี่ยแล้วนะครับความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงขับมาเป็นระยะทาง22กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 13.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับถ้าใช้พลังงานอยู่ประมาณนี้แล้วเราขับความเร็ว80ไปเรื่อยๆเนี่ยจะขับได้ระยะทางถึง800กิโลเมตรเลยนะครับแบตเตอรี่เนี่ยความจุขนาด116กิโลวัตต์อเวอร์ผมคำนวณแค่110ก็พอเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาให้ใช้ได้จริงๆเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เลยคำนวณแบบประมาณเอา110กิโลวัตต์อเวอร์เนี่ยหารกับ 13.5 นะครับมันจะวิ่งได้ประมาณ800กิโลเมตรเลยนะถ้าเราวิ่งจนแบตหมดนะครับแล้วก็มาดูที่กราฟการใช้พลังงานนะครับ10กิโลเมตรที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าการใช้พลังงานเฉลี่ยอยู่ที่12กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรซึ่งตรงนี้มันดูแปลกๆนะครับผมลองรีเซ็ตทริปแล้วก็ขับให้มันได้10กิโลเมตรให้มันเท่ากันกับตรงนี้ที่ตัวทริปเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ14-15นะครับแต่พอมาหน้านี้มันจะอยู่ประมาณ11-12ก็แปลกเหมือนกันกราฟกับตัวทริปเนี่ยมันดันไม่ตรงกันแล้วก็ดูปัจจุบันนะครับพลังงานที่ใช้อยู่ณตอนเนี้ยเขาบอกว่า 11.9 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรคือถ้ามันกินไฟน้อยขนาดนี้นะครับกับแบตไซส์ใหญ่ขนาดนี้วิ่งได้900ถึงเกือบ 1,000 โลเลยนะครับถ้ากินไฟน้อยขนาดนี้จริงๆเนี่ยดูนะครับอันนี้ 12.3 ดูกราฟ25กิโลเมตรที่ผ่านมาก็ได้เขาบอกว่า 11.8 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับแล้วเรามาดูที่ทริปที่ผมรีเซ็ตมาเนี่ยก็เกือบ25กิโลเมตรแล้วยังอยู่ 13.4 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรเลยนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ตรงนี้เป็นหลักแทนดีกว่าเพราะว่ามันดูใกล้เคียงความเป็นจริงมากกว่านะครับระหว่างที่ใช้ระบบช่วยขับอยู่นะครับเวลาที่ขับผ่านรถบรรทุกเขาจะมีระบบช่วยเบี่ยงหลบรถบรรทุกให้ด้วยนะครับ
ขึ้นมาบอกว่ากำลังหลบพาหนะนะครับซึ่งระบบเนี่ยจริงๆรถเล็กก็ทำงานได้เหมือนกันนะครับถ้าเขาขับมาใกล้ๆเส้นเลนแต่ถ้าเป็นรถใหญ่เนี่ยจะเห็นว่าระบบนี้ทำงานได้บ่อยกว่านะครับเพราะว่ารถมีขนาดใหญ่แล้วเซ็นเซอร์เขาจับได้ชัดเจนแต่บางทีถ้ารถเขาขับคล่อมเส้นเลนมานะครับเขาจะเบรกชะลอลงนะครับอาจจะมีอาการเกือบหน้าขมำบ้างเล็กน้อยแต่ไม่ได้เบรกแบบแรงมากนะถ้าเขาไม่ข้ามเส้นมาเนี่ยจะเบี่ยงหลบให้แต่ถ้าเขาข้ามเส้นมานิดเดียวเนี่ยจะทำการเบรกให้แทนนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ6:45 นาทีมาดูที่ภาพจากกล้องมองหลังนะครับชัดดีมากเลยนะครับผมใช้งานมาตั้งแต่ขับออกจากกรุงเทพถ้าเป็นช่วงกลางวันแล้วแดดแรงๆเนี่ยมันอาจจะมีแสงสะท้อนแต่ถ้าเป็นช่วงค่ำๆแบบนี้นะครับใช้งานได้ดีเลยยิ่งขับทางไกลนะครับมองผ่านกล้องตัวเนี้ยชัดเจนดีเลยนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงกลางคืนเนี่ยผมจะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับช่วงถนนมืดๆบริเวณที่เป็นเส้นจราจรแบบนี้นะครับที่ผมได้ถ่ายให้ดูก่อนหน้านี้ว่ารถคันเนี้ยเขาสามารถแสดงภาพเป็นแบบนี้ได้นะครับว่ามันเป็นเส้นแบบขีดๆอยู่ถ้าเป็นคันอื่นๆเนี่ยแล้วเรามาเจอเส้นจราจรแบบนี้บางทีก็จะใช้ระบบเปลี่ยนเลนอัตโนมัติไม่ได้นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะลองเปิดใช้งานระบบเปลี่ยนเลนอัตโนมัติให้ดูสามารถเปลี่ยนเลนบริเวณที่เป็นเส้นจราจรแบบนี้ได้เลยนะครับไม่มีปัญหาเลยนะเปลี่ยนกลับดูได้ตามปกติเลยนะครับแล้วก็พอมาอยู่ที่เลนนี้ใกล้กับบารีเออร์นะครับตรงนี้ดูที่ด้านบนจอนะครับด้านขวาเนี่ยมันจะเป็นเส้นขึ้นมาแล้วมีเงานะครับให้รู้ว่าตรงเนี้ยเป็นบารีเออร์นะครับแตกต่างกันกับเส้นที่จะเป็นเส้นจราจรถนนนะครับลองสังเกตดีๆผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับเนี่ยมันจะมีเงาขึ้นมานะครับคันนี้เขามีจับไปถึงบารีเออร์ได้เลยนะครับระหว่างที่ใช้งานก่อนหน้านี้เนี่ยมีขึ้นมาบอกด้วยนะครับว่ากำลังขับให้ห่างจากราวกั้นเพราะว่ามันขับไปใกล้กับไอตัวบารีเออร์นี้มากเกินไปนะครับระบบเขาก็ช่วยเบี่ยงออกมานิดนึงเหมือนกับเวลาที่เบี่ยงหลบรถบรรทุกเลยนะครับความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 16.1 ถึง 16.2 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100 กิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่เหลือ 80% เราขับมาได้ 148.5 กิโลเมตรนะครับถ้าคิดออกมาเป็นต่อ 1% เนี่ยวิ่งได้7 กิโลเมตรกว่าต่อ 1% เลยนะครับความเร็วที่ใช้ก่อนหน้านี้ก็อยู่ในช่วง80 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวันนี้ที่ขับเนี่ยอุณหภูมิภายนอกก็ร้อนด้วยนะครับตอนนี้นี่เกือบทุ่มหนึ่งเนี่ยอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 34.5 องศาก่อนหน้านี้นี่อยู่ที่ 37 ถึง 39 องศาเลยนะครับข้างหน้านี้ติดไฟแดงพอดีนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบดู stop and go ตอนนี้เปิดให้ระบบช่วยขับเนี่ยเข้ามาจอดที่ไฟแดงนะครับรอความเร็วเหลือ0นะครับเราจะเริ่มจับเวลาตอนนี้ไม่แตะพวงมาลัยไม่แตะเบรกและคันเร่งนะครับมีคนเดินถนนข้างหน้าเขามีขึ้นโชว์บนหน้าจอด้วยนะครับแล้วก็เห็นเป็นคนเดินคนเดียวแต่ทำไมในจอมี2คนรถหยุดแล้วดันลูกกิ้งผ่านมา30 วินาทีนะครับเขาบอกให้เราดันลูกกิ้งเพื่อให้ไปต่อแต่ตอนนี้ยังไม่มีรถคันข้างหน้าขยับนะเดี๋ยวเราดูนะครับไม่แน่ใจเขาจะไปให้หรือเปล่า45 วินาทีนะครับรถคันข้างหน้าเคลื่อนไปแล้วไม่ไปนะครับต้องกดคันเร่งออกไปน่าจะได้น้อยกว่านี้ใช่น้อยกว่านี้นะไอตอนที่มีข้อความเตือนขึ้นมานั่นแหละครับน่าจะประมาณ30 วิหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะน้ำหนักรวมอยู่ที่ 2,640 กิโลกรัมนะครับ 2,650 ด้วยซ้ำนะครับอยู่ประมาณ 40-50 เราบรรทุกน้ำหนักมาด้วย200 กิโลกรัมนะครับผู้โดยสาร1 คนวันนี้ได้ทดสอบค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่ความเร็ว80แล้วก็100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปนะครับที่ความเร็ว80ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ 13.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100 กิโลเมตรซึ่งลองคำนวณระยะทางที่จะวิ่งได้นะครับก็ประมาณ800 กิโลเมตรเลยทีเดียวผมคำนวณจากแบตที่น่าจะใช้ได้สักประมาณ110นะครับไม่แน่ใจว่ามันอาจจะน้อยกว่านี้หรือเปล่านี้ประมาณนะครับแบตความจุเต็มเนี่ย116 กิโลวัตต์อเวอร์แต่เขาจะต้องมีบัฟเฟอร์เก็บไว้นะครับเราไม่สามารถใช้ได้จนหมดเกลี้ยงนะครับนอกจากว่าบางรุ่นเนี่ยเขาถึงจะบอกมานะครับว่าขนาดแบตที่เราใช้ได้จริงๆเนี่ยมันเท่าไหร่อันนี้ผมเลยคำนวณประมาณกับ110
แล้วก็ที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ประมาณ 16.2 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรซึ่งพอเอาคำนวณกับ110เนี่ยก็จะวิ่งได้ระยะทางประมาณ680กิโลเมตรก็เรียกว่าใกล้เคียงกับระยะทางที่เขาเคลมมาเลยนะครับแต่ที่ความเร็ว80เนี่ยคำนวณแล้วจะวิ่งได้ถึง800กิโลเมตรนี่มันก็เยอะเกินสเปคนะครับเดี๋ยวเราลองดูการใช้งานจริงวันนี้เลยนะครับเราขับไปถึงที่ EV Hub กำแพงเพชรแบตเตอรี่จะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ที่ระยะ300กิโลเมตรแล้วก็ขับไปถึงที่เถินนะครับลำปางระยะทาง500กิโลเมตรแบตเตอรี่เราจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับและตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ 70% พอดีนะครับเราขับมาแล้ว217กิโลเมตรผมคำนวณกลับนะครับเป็นต่อ 1% เนี่ยเรายังวิ่งได้ 1% ต่อประมาณ7กิโลเมตรอยู่เลยนะครับคันนี้ถ้าเราไม่ได้ขับเร็วมากๆผมว่าขับได้เกินระยะที่เขาเคลมนะครับตอนนี้ขับอยู่ที่ความเร็วประมาณ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูกล้องรอบคันนะเวลาที่เราขับอยู่ในความเร็วสูงนะครับสามารถดูกล้องรอบคันได้นะครับเขาไม่ตัดไปนะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นกล้องด้านหน้านะครับถ้าดูจากรายละเอียดนะถ้าบริเวณถนนเนี่ยมีไฟส่องก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นทางที่แบบมืดสนิทนะรู้สึกว่าภาพมันก็จะแบบดูออกมืดๆเลยนะครับอันนี้จะมีซ้ายขวาด้วยนะล้อหน้าซ้ายขวากดดูล้อหลังนะครับแทบจะมองไม่เห็นนะถ้าดูจากในรูปเล็กๆนี้นะครับส่วนรูปใหญ่ตรงนี้จะเป็นกล้องด้านหน้าก็พอจะเห็นบริเวณไฟหน้านะครับตรงนี้เป็นเห็นแบบรอบคันจากท็อปวิวนะครับแล้วเราสามารถกดเป็น 3D ตรงนี้แล้วก็บริเวณนี้จะมีไฟถนนส่องนะครับเนี่ยพอมีไฟถนนช่วยส่องนะครับก็จะเห็นรายละเอียดเพิ่มขึ้นนะจากในภาพที่เขาถ่ายมานะครับผมกดกลับมาเป็น 2D อันนี้จะเห็นมุมล้อซ้ายขวาชัดขึ้นแล้วนะครับเมื่อกี้เนี่ยที่เราขับอยู่บนถนนมืดๆแทบจะมองไม่เห็นเลยแต่พอบริเวณนี้มีไฟถนนโดยรวมก็ถือว่าภาพเนี่ยชัดดีอยู่นะครับแต่ถ้าแสงน้อยเมื่อไหร่มันก็จะมืดสักหน่อยและในคันนี้เขามีกล้องบันทึกรอบคันด้วยนะครับมาที่แอปแล้วก็ตรงนี้กล้องบันทึกการขับขี่แล้วก็ดูภาพสดนะครับที่ตรงนี้เขาจะบันทึกทั้งหมด4มุมนะครับกล้องหน้ากล้องหลังแล้วก็ซ้ายขวานี่นะครับเขาบันทึกเวลาไว้นะครับแต่ดูจากข้อมูลเนี่ยไม่มีบันทึกพวกความเร็วแล้วก็การเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งไว้นะครับกล้องเนี่ยความละเอียดถือว่าชัดดีถึง EV Hub ที่กำแพงเพชรแล้วนะครับระยะทางบนหน้าจออยู่ที่298กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลือ 58% เลยนะครับแบตเตอรี่เหลือเยอะมากเลยเรายังไม่ได้ชาร์จที่นี่นะครับวันนี้อันนี้จะแวะเพื่อทำการเช็คพอยต์เฉยๆนะครับทุกคันเราก็จะมาแวะที่จุดนี้เพื่อที่จะได้เปรียบเทียบได้นะครับขับมาระยะทาง300กิโลเมตรเนี่ยแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่บ้างนะครับในแต่ละคันเดี๋ยวผมจอดอยู่บริเวณด้านข้างช่องชาร์จตรงนี้ดีกว่าตัวกล้องนะครับที่ผมได้ถ่ายให้ดูเนี่ยความละเอียดเนี่ยชัดดีเลยนะครับยิ่งเป็นบริเวณที่มีแสงสว่างแบบนี้ช่วงกลางคืนเราก็มองเห็นรายละเอียดได้ชัดดีแบตเตอรี่เหลือ 58% นะครับระยะทางที่จะวิ่งได้เหลืออีก396กิโลเมตรมาดูที่ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับระยะทาง298กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 15.8 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรช่วงระยะแรกประมาณ170กิโลเมตรเนี่ยใช้ความเร็วประมาณ 80-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ระยะหลังนะครับ130กิโลเมตรหลังเนี่ยความเร็วที่ใช้ก็จะอยู่ประมาณ120กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามสภาพการจราจรนะครับวันนี้รถค่อนข้างเยอะแล้วก็อุณหภูมิภายนอกนะครับที่เราขับวันนี้อยู่ประมาณ 31-39 องศานะครับตอนนี้3 ทุ่มอุณหภูมิลดเหลือ31องศาแรงดันลมยางเนี่ยทุกล้อผมเติมมาที่42 psi นะครับเวลาที่เราขับทางไกลหรืออุณหภูมิอากาศร้อนๆเนี่ยแรงดันลมยางมันก็เพิ่มขึ้นมาแล้วเราก็บรรทุกน้ำหนักมาด้วย200กิโลกรัมนะครับจุดนี้เราจะยังไม่แวะชาร์จนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยยังเหลือตั้ง 58% คิดว่าขับไปถึงที่เถินลำปางได้สบายๆเลยแล้วก็สเปคชาร์จของคันนี้นะครับ240กิโลวัตต์แรงดันไฟของเขาเนี่ยจะอยู่ประมาณ580ถึง670โวลต์นะครับตู้ EV Hub ที่นี่จ่ายไฟได้สูงสุดที่180กิโลวัตต์นะครับแล้วก็กระแสไฟเนี่ยได้สูงสุดที่300แอมป์
สำหรับคันนี้เนี่ยถ้าชาร์จกับตู้ EV หักก็เรียกว่าได้กำลังไฟเต็มเลยนะครับพอแบตเตอรี่ขึ้นมาถึงประมาณ600โวลต์คูณกับกระแสไฟที่300แอมป์เนี่ยมันก็ประมาณ180กิโลวัตต์พอดีเลยเดี๋ยววันนี้เราน่าจะไปชาร์จกับตู้ Elex by eGat ตัว150กิโลวัตต์แทนนะครับเพราะว่าจะเป็นการทดสอบระยะทางดูก่อนจะยังไม่ชาร์จแบตนะครับหลังจากนี้ความเร็วที่ใช้ก็จะอยู่ในช่วง100-120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักแล้วนะครับนี่ก็3 ทุ่มเกือบครึ่งรถก็เริ่มน้อยลงหน่อยแล้วพอหลังจากกำแพงเพชรไปถึงตากเนี่ยเราจะขับความเร็วที่สูงขึ้นนะครับแบตเตอรี่เหลือ 50% แล้วนะครับระยะทางที่เราขับมาตอนนี้341กิโลเมตรถ้าเราไม่ได้ขับขึ้นทางภาคเหนือแบบนี้นะครับและใช้ความเร็วอยู่ในช่วง80-120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนช่วงก่อนหน้านี้ที่ผมขับนะเอาระยะทางแบบคูณ2เลยนะครับผมว่าขับให้ได้600กิโลเมตรเนี่ยไม่ยากเลยนะสำหรับคันนี้มาดูที่โหมดการขับขี่นะครับเดี๋ยวก่อนที่จะกดเข้าไปดูในโหมดการขับขี่ผมให้ดูที่หน้าจอหลักก่อนนะครับตอนนี้ผมตั้งให้มันโชว์เป็นรูปรถไว้เวลาที่เรากดคันเร่งนะครับแล้วเขาใช้พลังงานเนี่ยบริเวณพื้นถนนจะเป็นสีเขียวและถ้าผมยกเท้าออกจากคันเร่งเวลาที่เขารีเจนเนี่ยจะเป็นสีฟ้าๆนะครับออกฟ้าๆนิดหน่อยคราวนี้เข้ามาดูที่โหมดการขับขี่นะครับกดที่รูปรถตรงนี้แล้วก็เข้ามาดูในโหมดการขับขี่โหมดการขับขี่หลักๆเนี่ยเขาจะมีอยู่4โหมดหลักนะครับมีประหยัดพลังงานสบายสปอร์ตแล้วก็แบบกำหนดเองวันนี้ที่ผมขับมาตั้งแต่กรุงเทพจนมาถึงตรงจุดนี้นะครับเกือบจะถึงตากละใช้โหมดสบายมาตลอดเลยนะครับในโหมดสบายเนี่ยอัตราเร่งแซงเวลาที่เราต้องการจะแซงรถก็ทำได้ง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องพยายามเดี๋ยวลองในโหมดประหยัดก่อนนะครับโหมดประหยัดแค่เราเปลี่ยนมาโหมดประหยัดเนี่ยจะรู้สึกถึงความเร็วนะครับเวลาที่เราแตะเท้าลงไปที่คันเร่งเนี่ยมันจะสมูทขึ้นต้องกดลงไปลึกๆนะครับถึงรถจะแบบวิ่งออกไปเร็วหน่อยลองดูที่ความเร็ว80นะครับแล้วก็กดเร่งออกไปเนี่ยมันจะออกไปแบบสมูทนะครับผมเปลี่ยนเลนดูก่อนนะและในโหมดประหยัดพลังงานนี้นะครับพอเราเลือกปุ๊บเขาจะตั้งรีเจนเป็นแบบสูงสุดไว้นะครับการกู้คืนพลังงานด้านล่างถ้าเราไปกดเปลี่ยนให้เป็นมาตรฐานเขาจะเปลี่ยนมาโหมดกำหนดเองนะครับก็คือโหมดประหยัดพลังงานเนี่ยเหมือนเขาฟิกให้ใช้การรีเจนแบบสูงสุดและถ้าผมลองยกเท้าออกจากคันเร่งนะครับที่ความเร็วประมาณ80กิโลเมตรต่อชั่วโมงดูขีดการรีเจนนะครับจะค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆมันจะลงมาทางด้านล่างนะครับลงไปถึงประมาณ 50-60% เลยนะครับคำนวณด้วยสายตานะในรถคันนี้เขาไม่ได้บอกการรีเจนเป็นเปอร์เซ็นต์หรือเป็นกิโลวัตต์นะครับจะเป็นขีดการใช้พลังงานถ้าเรากดคันเร่งความเร็วเนี่ยมันจะเป็นสีเทาๆขึ้นไปทางด้านบนนะครับถ้ายกเท้าออกจากคันเร่งจะเป็นสีเขียวลงไปทางด้านล่างช่วงแรกที่เรายกเท้าออกเนี่ยเขาจะยังไม่ได้รีเจนหนักทันทีนะครับจะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปจนถึง 50-60% ในโหมดประหยัดนะครับแล้วก็ผมมาลองที่โหมดสบายเวลาเปลี่ยนโหมดจะมีเสียงดนตรีขึ้นมาด้วยนะครับลองที่ความเร็วใกล้เคียงเดิมนะครับประมาณ80กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็เหยียบคันเร่งลงไปโอ้โหแค่โหมดสบายเนี่ยถ้าเรากดลงไปลึกๆมันก็ดึงออกไปแรงอยู่นะครับขนาดว่าบรรทุกน้ำหนักมาแล้ว200กิโลกรัมนะครับน้ำหนักรวมตอนนี้อยู่ที่ 2.6 ตันแล้วก็เราสามารถตั้งค่าการรีเจนนะครับทั้งมาตรฐานแล้วก็สูงได้เลยในโหมดการขับขี่แบบสบายนะครับรู้สึกว่าจะเป็นเหมือนกันเลยนะครับถ้าเราอยู่ในโหมดอื่นเนี่ยแล้วเราไปปรับค่าการรีเจนมันจะข้ามไปที่กำหนดเองนะครับในโหมดสบายเนี่ยเขาตั้งการรีเจนไว้ที่มาตรฐานความเร็ว80ผมยกเท้าออกจากคันเร่งขีดการรีเจนเนี่ยจะอยู่ประมาณผมว่าไม่เกิน 20% นะครับกะด้วยสายตาแล้วก็ลองในโหมดสปอร์ตความเร็วประมาณ80นะครับเดี๋ยวจะเป็นการแบบกดให้เหมือนเร่งแซงเลยนะ80แล้วก็กดคันเร่งในโหมดสปอร์ตโอ้โหอันนี้เนี่ยไม่ต้องกดลึกนะครับโอ้โหกดแรงๆแล้วก็น่าจะเชิดขึ้นนิดนึงนะเพราะว่าคันนี้เซตมาแบบแนวนุ่มๆนะครับถ้ากดคันเร่งแรงๆในโหมดสปอร์ตก็จะมีอาการหน้าเชิดขึ้นมาหน่อยและอีกครั้งนะคะกดคันเร่งโดยไม่บอกคนข้างๆโทรศัพท์เกือบตีหน้านะคะโทรศัพท์เกือบตีได้อีกแล้วโอเคเดี๋ยวในโหมดสปอร์ตนะครับผมลองเลือกเป็นรีเจนแบบสูงเขาก็จะมาในโหมดกำหนดเองนะครับถ้าเราเลือกให้รีเจนเป็นแบบสูงในทั้งโหมดสบายแล้วก็สปอร์ตเนี่ยเขาจะมาโหมดกำหนดเอง
คราวนี้เรามาดูในโหมดกำหนดเองนะครับกดเข้ามาที่รูปตรงนี้ setting ในโหมดกำหนดเองเราจะสามารถเซตเรื่องอัตราเร่งได้นะครับจะเป็นสบายมาตรฐานหรือว่าสปอร์ตเซตการกู้คืนพลังงานได้ทั้งมาตรฐานแล้วก็สูงตั้งค่าพวงมาลัยได้นะครับสบายมาตรฐานแล้วก็สปอร์ตตั้งแต่ขับมาเนี่ยผมใช้สปอร์ตเป็นหลักเลยนะครับน้ำหนักเนี่ยกำลังดีแล้วก็ไม่ได้หนักจนเกินไปนะครับแล้วก็จะมีตั้งค่าในเรื่องการเบรกนะครับมีมาตรฐานแล้วก็สปอร์ตในส่วนของเบรกที่ตั้งเป็นสปอร์ตไว้เนี่ยน้ำหนักในการเบรกก็โอเคเลยนะครับเวลาที่เราขับทางไกลแบบนี้ไม่ได้รู้สึกว่ามีอาการหน้าทิ่มแล้วก็เขาจะมีโหมดที่เลือกไว้เพื่อให้เบรกแบบนุ่มนวลด้วยนะครับผมเปิดตัวนั้นใช้งานไว้ด้วยเลยน่าจะทำให้การเบรกเนี่ยมันไม่รู้สึกว่าเบรกแล้วหน้าทิ่มนะครับคราวนี้นอกจากโหมดการขับขี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกอันนึงนะเขาจะมีโหมดพิเศษนะครับเป็นแบบประหยัดพลังงานอันเนี้ยเอาไว้ตอนที่แบตเตอรี่เราใกล้จะหมดนะครับแล้วขับไปที่สถานีชาร์จเผื่อว่ามันจะไม่พอเราก็เปิดใช้งานโหมดนี้นะครับในโหมดนี้พอเรากดเปิดเนี่ยเขาจะมีคำอธิบายขึ้นมาบอกนะครับว่าโหมดการขับขี่เนี่ยจะเป็นแบบประหยัดพลังงานพวกที่นั่งและระบบนวดเนี่ยเขาจะปิดไปเลยนะครับไอตัวที่นั่งระบายอากาศแล้วก็พวกไฟแอมเบียนไลท์ก็จะถูกปิดลงหน้าจอผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยทางนั้นก็จะโดนปิดลงนะครับความสว่างของหน้าจอก็จะลดลงแล้วก็ระบบปรับอากาศเป็นแบบอีโคก็คือทำให้มันใช้ไฟน้อยที่สุดเลยนะครับในโหมดประหยัดแบบพิเศษตรงนี้นะครับอันนี้ไม่ได้ลองใช้งานให้ดูนะแล้วก็ที่ด้านล่างเนี่ยก็คือการตั้งค่าการรีเจนนะครับในคันนี้เนี่ยเขาจะมีเสียงจำลองการขับขี่มาด้วยนะครับแต่เราจะต้องไปในเมนูที่ชื่อว่าเสียงตรงนี้จะมีเขียนว่าเสียงสังเคราะห์นะครับมีปิดเสียงรถแข่งควอนตัมแล้วก็ไลท์ขอบเขตนะครับผมลองเป็นแบบรถแข่งเป็นเสียงรถแข่งขึ้นมานี่นะครับเสียงมาแล้วเดี๋ยวลองเร่งให้ดูโอ้โหแล้วขับอยู่ในโหมดสปอร์ตนี่มันก็พอได้อยู่นะครับโอ้โหเพิ่มอรรถรสในการขับขี่ขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะครับแล้วก็โหมดควอนตัมเสียงแบบควอนตัมนะครับเสียงมันจะออกมาทางแหลมๆหน่อยนะครับอันนี้ก็แปลกๆหน่อยนะแล้วก็อีกเสียงหนึ่งนะครับไลท์ขอบเขตเสียงมันก็ออกแนวยานอวกาศเหมือนกับควอนตัมเลยนะครับโอ้เวลาเบรกก็จะเป็นอีกเสียงหนึ่งนะผมปิดไว้ดีกว่าขับแบบเงียบๆเนี่ยโอเคเลยนะครับถ้าอยากจะแบบสนุกเล่นๆก็อาจจะเปิดเป็นโหมดรถแข่งแล้วก็เวลาที่เราขับความเร็วต่ำนะครับต่ำกว่า30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยคันนี้ก็จะมีเสียงจำลองออกไปให้ข้างนอกได้ยินนะเวลาที่เราขับบริเวณในชุมชนนะครับให้คนข้างนอกได้ยินเสียงเขาสามารถเลือกเสียงได้นะครับจะมีเสียงอ่อนโยนเสียงแฟนตาซีเสียงไร้ขอบเขตเหมือนกันนะถ้าเวลาเลือกอันนี้จะไม่มีเสียงให้ได้ยินนะครับต้องเป็นเวลาที่เราขับความเร็วต่ำแล้วก็ฟังจากด้านนอกโหมดการขับขี่นอกจากจะกดบนหน้าจอนะครับเราสามารถเซตให้ลูกกลิ้งฝั่งขวาเนี่ยเป็นปุ่มสำหรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้นะครับตอนนี้ผมเซตไว้ให้เป็นการเปลี่ยนโหมดการขับขี่กด1ครั้งมันจะวนไปเรื่อยๆนะครับไปประหยัดพลังงานสบายสปอร์ตแล้วก็กำหนดเองนะครับกดอีกครั้งหนึ่งมาที่กำหนดเองตรงนี้ก็สะดวกดีนะครับสามารถกดเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้จากปุ่มบนพวงมาลัยเลยตอนนี้ขับมาถึงที่จังหวัดตากแล้วนะครับแบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 37% แล้วก็ระยะทางที่ขับมาตอนนี้415 กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเพิ่มขึ้นมาเป็น 16.6 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100 กิโลเมตรแล้วก็ระยะทางจาก EV Hub นะครับมาถึงที่จังหวัดตากเนี่ยอันนี้ผมกดรีเซ็ตช้าไปสักประมาณเกือบ10 กิโลเมตรนะครับระยะทางอาจจะหายไปสักประมาณ 8-10 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่ 18.3 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100 กิโลเมตรความเร็วที่ใช้เนี่ยจะอยู่ในช่วง100 ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักเลยนะครับช่วงจากกำแพงเพชรมาถึงตากเนี่ยความสูงจากระดับน้ำทะเลมันเพิ่มขึ้นนะครับการใช้พลังงานเนี่ยก็จะใช้มากกว่าช่วงแรกที่เราขับจากกรุงเทพนครสวรรค์แล้วก็กำแพงเพชรนะครับ
มาดูที่แสงสว่างหน้าจอเวลาที่เราขับกลางคืนแล้วก็ถนนรอบๆเนี่ยมืดเลยนะครับไม่มีไฟสองข้างทางสำหรับแสงสว่างของหน้าจอเนี่ยเราสามารถปรับให้ลงต่ำสุดได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองปรับให้ลงต่ำสุดเลยบริเวณมืดๆตรงนี้ทั้งจอด้านหน้าคนขับแล้วก็จอกลางเนี่ยพอเราเอาลงสุดเนี่ยแสงกำลังดีเลยนะครับไม่รู้สึกว่ามันแยงตาโอ้เรียกว่าพาเนลเขาทำมาดีนะครับแสงนี้แทบจะเป็นสีดำไปเลยนะครับสีแบ็กกราวด์รวมถึงหน้าจอตรงด้านหน้าคนขับด้วยเนี่ยเรียกว่าไม่แยงตาเลยนะครับหน้าจอทางฝั่งผู้โดยสารตรงนั้นสามารถปิดได้นะผมกดปิดนะครับรวมถึงจอกลางถ้าเราต้องการปิดก็กดปิดได้แล้วก็พวกแอมเบียนไลท์นะครับพวกนี้ก็ปิดได้แต่ผมว่าจอด้านหน้าคนขับในคันนี้เนี่ยทำมาดีเลยนะครับพอเราปรับแสงลงต่ำสุดเนี่ยพื้นหลังมันแทบจะเป็นสีดำไปเลยบางคันเวลาที่เราปรับแสงลงสุดแล้วอ่ะจะรู้สึกว่ามันยังออกแบบเทาๆอยู่นะครับในคันนี้นี่ผมว่าทำมาดีนะเราปรับแสงลงสุดจะเห็นเฉพาะข้อมูลสำคัญอยู่นะครับตอนนี้แล้วก็แสงไม่รู้สึกว่าแยงตานะครับสำหรับจอกลางหากต้องการกลับมาใช้งานใหม่ก็แค่แตะลงไปเบาๆครั้งหนึ่งนะครับเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าแสงมันน้อยไปด้วยซ้ำนะคันนี้นี่การดิมแสงนี่ทำได้ดีเลยนะครับมาดูภาพจากกล้องมองหลังนะครับตอนนี้เราขับอยู่ในถนนที่มืดสนิทเลยนะครับภาพที่เห็นตอนนี้เราก็จะเห็นด้านหลังเป็นแบบลางๆนะถ้ามันเป็นจุดที่มืดสนิทแบบนี้นะครับแต่ถ้าขับผ่านพวกที่มีไฟส่องถนนเนี่ยภาพตรงนี้ถือว่าชัดดีเลยนะครับถึงแม้จะเป็นช่วงกลางคืนแล้วก็ดูเวลาที่เราแซงนะครับก็จะเห็นไฟรถที่อยู่ด้านหลังแบบเนี้ยถ้าอย่างเนี้ยก็คือเห็นรายละเอียดดีอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นจุดที่ไม่มีรถตามมาข้างหลังแล้วก็ถนนมืดสนิทก็จะเห็นเป็นแค่แบบลางๆโดยรวมผมว่ามันมองได้ชัดดีกว่าแบบเป็นกระจกด้วยนะครับใช้งานช่วงกลางคืนหรือว่าเวลาที่ฝนตกมาดูที่เมนูของแสงสว่างไฟหน้านะครับในเมนูแสงสว่างไฟหน้าเนี่ยเราจะสามารถปรับระดับไฟหน้าได้ถึง5ระดับนะครับ0ถึง4คือใกล้สุดก็คือก้มต่ำสุดนะครับ0ก็คือระดับมาตรฐานส่องสูงสุดแล้วก็ด้านล่างจะเป็นการตั้งเกี่ยวกับเปิดปิดไฟหน้านะครับมีออฟมีไฟหลีไฟต่ำแล้วก็ออโต้นะครับไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติตรงนี้เป็นไฟตัดหมอกแล้วก็ขวาสุดตรงนี้จะเป็นไฟสูงอัตโนมัตินะครับในส่วนของไฟสูงอัตโนมัติเนี่ยระหว่างที่ขับมาเนี่ยไฟสูงยังทำงานได้ไม่แม่นยำนะครับมีรถอยู่ด้านหน้าไฟสูงก็เปิดขึ้นมาผมเลยต้องปิดฟังก์ชันนี้ไว้ก่อนแล้วก็ตัวไฟสูงอัตโนมัติเนี่ยถ้าเรากดเปิดใช้งานระบบช่วยขับนะครับเขาจะเปิดระบบไฟสูงอัตโนมัติขึ้นมาให้เองนะถึงแม้ตรงนี้จะปิดอยู่นะครับผมต้องคอยมากดปิดตลอดเลยนะถ้าเวลาเรากดเปิดใช้งานระบบช่วยขับช่วงกลางคืนไม่งั้นตัวไฟสูงอัตโนมัติเนี่ยจะเปิดขึ้นมาเองนะครับจะต้องคอยปิดนะครับมีรถขับอยู่ข้างหน้าช่วงถนนมืดๆแต่ไฟสูงเนี่ยเปิดขึ้นมาถ้าเรากดก้านตรงนี้มันก็จะปิดลงไปแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวมันก็เปิดขึ้นมาเองอีกนะครับคราวนี้มาดูแสงสว่างไฟหน้านะครับรถคันนี้ไม่ได้ติดฟิล์มมานะแสงสว่างไฟหน้าถือว่าโอเคเลยนะครับส่วนเรื่องความสูงต่ำที่เขาปรับมาจากโรงงานผมว่าตอนแรกมันอาจจะก้มต่ำไปสักนิดนึงเราอาจจะต้องไปปรับแก้ที่โคมนะครับตอนนี้ผมบรรทุกน้ำหนักมาด้วย200กิโลกรัมทำให้ด้านท้ายเนี่ยต่ำลงไปนิดนึงหน้าเลยเชิดขึ้นมาแต่ระดับของไฟที่ตอนนี้มันยกสูงขึ้นมานิดนึงเนื่องจากด้านท้ายต่ำนะครับผมเทียบดูแล้วขับมาเนี่ยไฟก็ไม่ได้ส่องไปกระจกของรถคันด้านหน้าเลยนะครับอยู่ในระดับที่โอเคเลยแล้วก็คันนี้ไม่ได้มีไฟ cornering light มาให้นะครับถ้าหมุนพวงมาลัยซ้ายหรือขวาเนี่ยก็จะไม่มีไฟส่องออกไปด้านซ้ายหรือว่าด้านขวาที่ความเร็วต่ำนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูช่วงที่ขับบนถนนจริงกันเดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟสูงให้ดูนะครับไฟสูงสว่างดีเลยนะนี่ปิดนะครับแล้วก็เปิดไฟสูงสังเกตดูบริเวณนี้นะครับตัว cut off เนี่ยก็ทำมาโอเคดีนะครับไม่ได้ฟุ้งขึ้นไปข้างบนคราวนี้มาดูแสงสว่างไฟหน้าบนถนนจริงนะครับหลังจากที่ได้ถ่ายให้ดูจากตรงจุดที่เราจอดเมื่อกี้ดูแสงที่ส่องออกไปทางด้านข้างนะครับสว่างดีเลยนะแล้วก็แสงที่ส่องออกไปทางด้านหน้าเนี่ยก็อยู่ในระดับที่ไกลโอเคดีเลยขับกลางคืนนะครับตอนนี้ขับความเร็วประมาณ110-120เนี่ยรู้สึกว่าปลอดภัยดีอยู่นะครับเพราะว่าเรามองเห็นทัศนวิสัยด้านหน้าได้ไกลแล้วก็ระดับของไฟที่ยกขึ้นมาตอนนี้นะครับเนื่องจากด้านหลังเราเนี่ยบรรทุกน้ำหนักมา
ก็ไม่ได้สูงจนเกินไปนะไฟที่ส่องยกขึ้นมาตอนนี้สำหรับใครที่ใช้งานแล้วรู้สึกว่าไฟมันก้มต่ำไปหน่อยเนี่ยก็อาจจะต้องไปปรับแก้ที่โคมอีกสักนิดนึงนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นเฉพาะคันนี้หรือเปล่าถ้าคันอื่นๆเนี่ยอยู่ในระดับที่โอเคก็ไม่ต้องปรับแก้อะไรนะครับตัวระดับไฟหน้าเนี่ยถ้าเราปรับให้ยกขึ้นมาสุดจากบนหน้าจอแล้วถ้ามันรู้สึกว่ายังต่ำไปนิดนึงเราก็ต้องไปปรับแก้ที่โคมนะครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะลองปรับให้มันก้มต่ำให้ดูนะตรงจุดนี้นะครับแล้วก็ปรับเป็นแบบต่ำสุดเลยมันจะก้มลงมาโหใกล้รถมากๆเลยนะครับตั้งเป็นระดับศูนย์มาตรฐานอันเนี้ยอยู่ในระดับที่โอเคเลยนะครับขับมาตลอดทางก็ไม่ได้ส่องไปหาฝั่งตรงข้ามนะครับคือไม่ได้สูงจนเกินไปดูช่วงทางโค้งนะครับคันนี้ไม่ได้มีพวกระบบ Adaptive Light หรือว่า Matic Light ให้มานะครับเป็นไฟสูงอัตโนมัติแบบธรรมดาแล้วก็ไฟสูงเนี่ยยังทำงานได้ไม่แม่นยำนะครับผมเลยต้องปิดระบบไฟสูงอัตโนมัติไว้ก่อนตามที่เมื่อกี้ได้ถ่ายให้ดูนะครับและถ้าเราขับอยู่เนี่ยแล้วเราเปิดใช้ระบบช่วยขับไฟสูงอัตโนมัติก็จะเปิดขึ้นมาให้เองนะครับหมายถึงตัวฟังก์ชันของเขาเราอาจจะต้องไปกดปิดฟังก์ชันไว้ไม่งั้นขับอย่างนี้นะครับขับไปเนี่ยเดี๋ยวไฟสูงก็เปิดขึ้นมานะครับช่วงที่ถนนมืดๆถึงแม้จะมีรถขับอยู่ด้านหน้าเรานะครับช่วงนี้ถนนมืดพอดีนะครับผมเปิดไฟสูงให้ดูก็สว่างดีนะครับเปิดไฟสูงช่วงทางโค้งนะสว่างดีเลยนะครับถ้าเราขับทางไกลตอนกลางคืนแล้วเป็นช่วงถนนมืดๆแบบนี้เราก็เปิดไฟสูงค้างไว้ได้เลยเสียดายนะครับว่าคันนี้ยังไม่ได้เป็นพวกระบบ Adaptive Light หรือว่า Matic Light ที่สามารถดับหลบรถคันหน้าได้ตรงนี้ครับเทียบให้ดูนะครับด้านหน้าเราเนี่ยเป็นรถกระบะแล้วก็ดูระดับของไฟหน้าที่ส่องไปตอนเนี้ยก็ไม่ได้สูงขึ้นไปจนถึงกระจกด้านข้างเขานะครับแต่ว่าคันนี้ช่วงล่างมันจะนุ่มๆนะถ้าเราขับอยู่ไกลๆหน่อยนะครับเนี่ยแล้วถนนมันเป็นคลื่นอย่างเงี้ยมันจะมีจังหวะที่ด้านหลังเรายุบลงนะครับรถมันก็จะกระเด้งหน่อยตัวไฟเนี่ยก็อาจจะส่องสว่างไปหากระจกคันด้านหน้าได้นะครับช่วงที่รถมันมีอาการกระเด้งนิดนึงแบบนี้นะครับขับมาได้500กิโลเมตรแล้วนะครับและแบตเตอรี่เรายังเหลืออีกตั้ง 21% เลยนะครับนี่ขับมา500กิโลเมตรนี่คันนี้นี่เรียกว่าแบตเตอรี่เหลือเยอะเลยนะครับอีก 21% เนี่ยถ้าเราไม่ได้ขับเร็วมากไปได้อีกประมาณ100กิโลเมตรนะครับสมมุติว่าขับสักความเร็วประมาณ100-110และนี่เป็นการขับขึ้นภาคเหนือด้วยนะครับถ้าเราขับไปทางใต้ที่เส้นทางแบบราบเรียบไม่ได้ขึ้นเนินเยอะเหมือนภาคเหนือเนี่ยเรียกว่าขับ600กิโลเมตรโดยใช้ความเร็วสักประมาณไม่เกิน110กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยทำได้ไม่ยากเลยนะผมว่ายิ่งถ้าใครขับแค่80 100นึงเนี่ยสบายเลยนะครับสำหรับระยะทาง600กิโลเมตรมาถึงปั๊ม PT ที่เถินลำปางแล้วนะครับแบตเตอรี่เราเหลือ 20% พอดีเป๊ะเลยแล้วก็จะต้องขับไปอีกประมาณ170ถึง180กิโลเมตรนะครับสำหรับไปถึงโรงแรมที่เชียงใหม่ซึ่งแบต 20% เนี่ยมันไม่พอแน่ๆนะครับเราจะต้องแวะชาร์จกันก่อนแล้วก็วันนี้ตู้ Elex น่าจะมีปัญหาอยู่นะครับแดงมาแต่ไกลเลยนะไม่น่าจะชาร์จได้นะอาจจะต้องไปชาร์จตู้ EV Station แทนนะครับเราขับมาทั้งหมด 506.7 กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 17.2 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรแล้วก็แบตเตอรี่เหลืออยู่ 20% นะครับแบตเตอรี่ที่เหลือ 20% เนี่ยถ้าเราขับจนแบตหมดนะครับแล้วใช้ความเร็วสัก110กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยจะไปได้อีกเกือบ100กิโลเมตรเลยนะครับถ้าเอามารวมกับตรงนี้ก็จะเป็นประมาณ600กิโลเมตรซึ่งเป็นการวิ่งแบบแบตแทบหมดแล้วมันขึ้นเขาขึ้นเนินด้วยนะครับอาจจะได้น้อยกว่านี้อีกนิดหน่อยก็ได้ขึ้นอยู่กับความเร็วที่เราใช้นะครับเราจะต้องขับไปอีกประมาณ170กิโลเมตรถ้าดูจากระยะทางที่เราขับมาก่อนหน้านี้นะครับจาก EV หับกำแพงเพชรเนี่ยแบตเตอรี่ 1% มันจะวิ่งได้สักประมาณ5กิโลเมตรนะครับอย่างน้อยเราจะต้องมีแบต 50% ถึงจะขับไปถึงโรงแรมที่เชียงใหม่ได้นะครับจริงๆมันน่าจะใช้สัก 40% แต่ว่าเผื่อไว้หน่อยอีกสัก 10% นะครับสรุปว่าชาร์จได้นะครับตอนที่มาถึงเนี่ยผมมองไกลๆมาเห็นมันขึ้นเป็นสีแดงอยู่นึกว่าตู้เขาไม่สามารถใช้งานได้พอมาอ่านดูใกล้ๆนะครับเขาบอกว่าปุ่ม emergency เนี่ยมันถูกกดค้างไว้เราแค่หมุนออกมานะครับตรงนี้มันก็กลับมาใช้งานได้นะครับ
แล้วก็ตอนนี้แบตเตอรี่เราขึ้นมา 23% แล้วนะครับชาร์จไปแค่นาทีกว่าเองจาก 20% ขึ้นมา 23%กำลังไฟตอนนี้อยู่ที่ 148 กิโลวัตต์นะครับแรงดันไฟเนี่ยอยู่ที่ 581 โวลต์กระแสไฟอยู่ที่ 254 แอมป์นะครับคันนี้เนี่ยกระแสไฟที่เขารับได้สูงสุดอยู่ที่ 400 แอมป์นะครับแล้วก็แรงดันเนี่ยอยู่ประมาณสูงสุดที่ 670 โวลต์ช่วงแบตเตอรี่กำลังจะเต็ม 100%ถ้าเราจะชาร์จให้ได้กำลังไฟสูงสุด 240 กิโลวัตต์เนี่ยจะต้องชาร์จกับตู้ที่สามารถจ่ายกระแสไฟได้มากกว่า 400 แอมป์และจะต้องเป็นตู้สเปค 240 กิโลวัตต์ขึ้นไปนะครับอันนี้มันตู้ 150 กิโลวัตต์ระหว่างชาร์จนะครับที่บนหน้าจอเนี่ยก็จะมีบอกกำลังไฟด้วยนะครับมีบอกถึงกระแสไฟแล้วก็แรงดันไฟด้วยกำลังไฟตอนนี้อยู่ที่ 144.8 กิโลวัตต์นะครับอันเนี้ยมันจะน้อยกว่าที่หน้าตู้เพราะว่าเขาโชว์กำลังไฟที่ชาร์จเข้าไปแบตนะครับที่หน้าตู้เนี่ยมันอยู่ประมาณ147กิโลวัตต์มันก็จะจ่ายมาให้ระบบแอร์ที่ทำงานอยู่ตอนนี้รวมถึงมีลอสระหว่างชาร์จด้วยนะครับแล้วก็ระบบที่ไประบายความร้อนให้กับแบตเตอรี่เราด้วยส่วนหน้าจอกลางกดที่แบตเตอรี่ตรงนี้ก็จะมีบอกไว้เหมือนกันนะครับมีบอกกระแสไฟแรงดันไฟกำลังไฟก็เหมือนกันกับบนหน้าจอคนขับเลยนะครับเราสามารถเซตที่ตรงนี้ได้นะครับว่าจะให้ชาร์จขึ้นมาถึงแบตเตอรี่กี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ก็เป็นทั่วไปนะครับอาจจะอยู่ประมาณสัก 80% ส่วนถ้าขับทางไกลนะครับเราก็ชาร์จเต็ม 100% เลยก็ได้ถ้าข้างหน้าที่เราไปเนี่ยมันไม่มีสถานีชาร์จหรือว่าสถานีชาร์จน้อยนะครับชาร์จมาแล้ว10นาทีนะครับแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาแล้ว 21% ผมว่าไม่น่าจะชาร์จเกิน15นาทีนะครับแบตก็น่าจะขึ้นไปถึง 50% แล้วดูอุณหภูมิระหว่างชาร์จแบตนะครับจุดที่เป็นสีส้มๆเนี่ยก็คือตรงนี้จะมีพวกกล้องนะครับแล้วตรงนี้จะมีเซ็นเซอร์นะแถวๆนี้บริเวณประตูนะครับอุณหภูมิเลยสูงหน่อยแล้วก็ด้านหน้าระหว่างที่ชาร์จแบตนะครับอุณหภูมิจะอยู่ประมาณ40กว่าองศานะแล้วก็จะมีลมออกมาถ้าใกล้ๆเนี่ยเราจะได้ยินเสียงคอมแอร์ทำงานนะครับดูอุณหภูมิรอบๆคันนะครับทางฝั่งซ้ายนี้ได้ยินเสียงคอมแอร์ชัดขึ้นนะคอมแอร์น่าจะอยู่เยื้องๆมาทางฝั่งซ้ายนะครับตรงนี้เป็นกล้องแล้วก็ด้านใต้เนี่ยตัวเซ็นเซอร์ที่คอยจับเวลาที่เรายืนอยู่นะครับตัวนี้เป็นประตูไฟฟ้าถ้าเรายืนอยู่ใกล้เซ็นเซอร์เขาก็จะยังไม่เปิดออกมาตำแหน่งกล้องนะครับตรงนี้15นาทีพอดีเลยนะครับชาร์จแบตจาก20ขึ้นมา 50% ที่กำลังไฟประมาณ147ถึง148กิโลวัตต์นะครับตอนนี้แบตเตอรี่ 50% นะครับใช้เวลาชาร์จไป15นาทีแล้วก็ผมลองกดนำทางใหม่ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะขับไปอีก173กิโลเมตรเมื่อกี้เขาบอกว่าระยะทางที่ไปถึงแล้วเหลือ126กิโลเมตรนะครับแต่ถ้าเรากดนำทางแล้วเนี่ยผมหาไม่เจอนะว่าเขาบอกไว้ตรงไหนว่าไปถึงปลายทางแบตจะเหลือเท่าไหร่ไม่มีบอกนะครับเมื่อกี้ผมเลยต้องกดนำทางดูใหม่อีกครั้งนะหรือว่ากดตรงนี้ดูจะมีบอกหรือเปล่าก็ไม่มีนะครับมีบอกแค่ตอนเรากดค้นหาเส้นทางนะครับเดี๋ยวกดให้ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งตรงนี้เราก็เลือกนะครับเราก็เลือกเส้นทางตรงนี้เนี่ยเขาจะบอกนะครับว่าไปถึงแบตเตอรี่เหลือ121กิโลเมตรแค่นี้เลยนะครับดีนะที่เมื่อกี้ผมลงไปดูที่หน้าตู้อีกครั้งหนึ่งไม่งั้นก็คงขับไปต่อนะครับอาจจะไปชาร์จที่ EV Station แต่เราก็จะรับกำลังไฟได้ไม่แรงเท่าตู้นี้นะครับถัดไปเนี่ยมี EV Station อยู่เต็มที่ก็ได้ประมาณสัก110-120กิโลวัตต์นะครับถ้าได้ชาร์จคันเดียวนะเมื่อกี้ผมก็ยังไม่ได้เปิดดูนะครับว่ามีรถชาร์จอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวพาลองใช้ระบบช่วยขับช่วงกลางคืนนะครับแล้วก็จะเป็นพวกทางโค้งเริ่มจากความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนนะครับประมาณ100กดที่ก้านเกียร์ลงไปครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยพอผมกดก้านเกียร์ลงไประบบช่วยขับเปิดทำงานขึ้นมาไฟสูงอัตโนมัติเปิดขึ้นมาเองเลยนะครับทั้งที่ผมปิดไว้แล้วนะผมจะต้องไปปิดมันอีกครั้งหนึ่งนะครับข้างหน้ามีรถอยู่เมื่อกี้ไฟสูงก็ไม่ปิดลงด้วยแล้วก็ลองใช้งานดูนะครับที่ความเร็ว100เนี่ยช่วงเข้าโค้งเมื่อกี้เขาก็มีการชะลอความเร็วด้วยนะครับเดี๋ยวผมกลับมาที่หน้าการช่วยเหลือการขับขี่ในเมนูนี้นะครับ
ทางฝั่งซ้ายเนี่ยถ้าเราเลือกไว้ตรงนี้ถ้าเรากดก้านเกียร์ลงไปมันจะเป็นแค่ Adaptive Cruise Control แต่ถ้าเราต้องการใช้ระบบ Cruise Control แล้วก็ Lane Centering เนี่ยจะต้องเลือกเป็นทางฝั่งขวาตรงนี้นะครับระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัจฉริยะอันนี้ Adaptive Cruise Control ทำงานแล้วก็ Lane Centering ทำงานนะครับด้านล่างเนี่ยจะมีเสียงแจ้งเตือนถ้าเราเปิดไว้เนี่ยเวลาเปิดระบบก็จะมีเสียงพูดปิดระบบก็จะมีเสียงพูดนะครับถัดมาที่ด้านล่างช่วยเปลี่ยนเลนเมื่อเปิดไฟเลี้ยวอันนี้คือระบบ Auto Lane Change นะครับเข้าโค้งอยู่ผมกดเปิดไฟเลี้ยวเขาก็สามารถเลี้ยวได้นะครับแต่ในโค้งเนี่ยจะมีการชะลอความเร็วนะครับขนาดว่าใช้ความเร็วแค่100นะนี่เขาลดลงมาเหลือประมาณ87-86 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะถ้าผมเซตไว้120แล้วเขาลดลงมาเหลือ86เนี่ยมันก็จะเป็นการชะลอแบบกระทันหันไปหน่อยนะครับหากมีรถตามมาที่ด้านหลังเดี๋ยวผมจะลองแตะคันเร่งไว้นะครับโอ้บริเวณนี้เส้นจราจรไม่ค่อยชัดนะครับเขาเตือนขึ้นมาให้เราจับพวงมาลัยแล้วมันเป็นโค้งอยู่นะครับตอนนี้ระบบจะยังไม่กลับมาทำงานกลับมาทำงานให้ได้ละผมแตะคันเร่งไว้นะครับลองไม่ให้เขาลดความเร็วว่าไปได้ไหมก็ไปได้อยู่นะครับและเวลาที่ระบบทำงานอยู่ถ้าเราแตะคันเร่งเข้าไปเนี่ยเขาจะมีข้อความสีเหลืองขึ้นมาโชว์นะครับว่ากำลังเร่งความเร็วกรุณาควบคุมความเร็วรถนะครับอันนี้มันจะขึ้นหายต้องแตะคันเร่งค้างไว้อันนี้ผมแตะคันเร่งค้างไว้นะครับกดเปิดไฟเลี้ยวขวาเมื่อกี้มีรถอยู่ด้านหลังนะครับตรงนี้ผ่านจุดกลับรถด้วยไม่มีปัญหาอะไรนะครับเวลาที่ผ่านจุดกลับรถแต่ว่าต้องระวังนะครับเวลาที่ใช้งานในบางช่วงมันจะมีเส้นจราจรเก่าอยู่ที่เขายังลบออกไม่หมดบางทีเนี่ยรถจะวิ่งไปตามเส้นนั้นนะครับนี่ผมแตะไว้ที่คันเร่งอยู่นะครับเพื่อให้ความเร็วเขาไม่ลดระหว่างเข้าโค้งก็ยังสามารถเข้าโค้งได้อยู่นะลองดูโค้งหน้านะครับที่ความเร็วประมาณ119 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโค้งหน้านี้จะเป็นยังไงนะครับผมประคองมือไว้ใกล้ๆนะแต่ไม่ได้เป็นคนเลี้ยวนะครับก็เข้าโค้งได้อยู่นะเปิดไฟเลี้ยวขวาให้ระบบช่วยเปลี่ยนเลนทำงานนะครับเปลี่ยนเลนแต่ว่ามาเจอคันด้านหน้านะอันนี้ก็จะชะลอลงนะครับชะลอโดยการใช้ระบบรีเจนนะครับแถบการรีเจนเนี่ยเขียวลงไปข้างล่างให้เราเห็นได้เลยเดี๋ยวผมลองดูข้างหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้จะลองเซตความเร็วไว้สัก120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตรงนี้ผ่านจุดกลับรถก็ไม่ได้มีอาการออกไปทางขวาเลยนะครับสังเกตที่เส้นบนหน้าจอนะถ้ามันยังเป็นสีฟ้าๆอยู่ก็คือรถยังควบคุมพวงมาลัยอยู่นะครับแต่ถ้าผมหักพวงมาลัยนิดนึงเนี่ยเส้นสีฟ้ามันจะหายออกไปอันนั้นคือผมควบคุมเองเนี่ยเขากลับมาทำงานให้เองนะครับเราไม่ต้องกด activate ใหม่นะเปิดไฟเลี้ยวเพื่อแซงคันด้านหน้าก่อนนะครับเซตความเร็วไว้ที่120ละข้างหน้านี้จะเป็นโค้งนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูมันโค้งไม่เยอะนะลองดูโค้งถัดไปนะครับแล้วก็เวลาที่ผ่านรถบรรทุกแล้วเขามีการเบี่ยงเลนเนี่ยมันก็จะโชว์รูปรถบรรทุกเป็นสีเหลืองๆนะครับข้างหน้านี่ผมว่าเขาต้องชะลอลงแรงอยู่นะถ้าโค้งไม่เยอะแบบนี้เข้าโค้ง120ไปได้เลยนะครับเนียนๆเลยนะผมไปวิ่งที่เลนกลางดีกว่าเวลาเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยเขาก็จะเลี้ยวให้เรานะครับเปลี่ยนเลนให้เราแบบสมูทอยู่นะกดแบบค้างลงไปเลยก็ได้นะครับสำหรับไฟเลี้ยวหรือจะกดเบาๆที่เป็น1จังหวะที่มันจะเป็นไฟกระพริบ3ทีเขาก็ทำงานให้นะครับโอ้โหเนี่ยช่วงโค้งถ้ามากหน่อยก็จะชะลอความเร็วลงมาแต่ลดจาก120ลงมาเหลือประมาณ110นะครับส่วนจุดข้างหน้าเนี่ยผมว่าผมอาจจะต้องขับเองนะจุดนี้มันจะเป็นจุดที่ทุกคันแทบจะหลุดนะครับตรงนี้ประจำแล้วทีนี้ถ้าผมกด activate ระบบกลับมาใหม่เนี่ยเดี๋ยวไฟสูงอัตโนมัติมันจะทำงานเองอีกนะครับเดี๋ยวผมรอให้ผ่านรถมอเตอร์ไซค์คันนี้ไปก่อนลองกดเปิดเนี่ยเขาชะลอความเร็วนะครับจากประมาณ110ลงมาเหลือ96แบบนี้เนี่ยถ้ามีรถตามหลังมามันจะอันตรายนะครับผมกดคันเร่งสวนลงไปเขาก็เข้าโค้งไปได้นะลองดูนะครับจะไปได้ตลอดรอดฝั่งไหมโค้งยาวๆนะครับความเร็ว120
ไปได้อยู่แต่เตือนขึ้นมาให้เราควบคุมพวงมาลัยนะครับความเร็วเริ่มสูงเกินแต่ว่ายังไม่หลุดนะครับแต่เขาจะมีเตือนขึ้นมาให้เราควบคุมพวงมาลัยนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยไฟสูงมันทำงานขึ้นมาเดี๋ยวผมต้องปิดนะครับช่วงนี้มันเข้าโค้งอยู่ด้วยก็ปิดลำบากอยู่คือถ้าเรากดปิดที่ก้านเกียร์พูดผิดนะครับถ้าเรากดปิดที่ก้านตรงเนี้ยเดี๋ยวมันก็เปิดขึ้นมาใหม่อยู่ดีถ้าเรายังไม่ปิดระบบลงไปนะครับในอวตารแล้วก็ตัว DePaul เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับถ้าเราปิดระบบไฟสูงอัตโนมัติลงไปแล้วเนี่ยแต่ถ้ามากดใช้งานระบบช่วยขับฟังก์ชันนี้จะเปิดขึ้นมาให้อัตโนมัติเลยนะตัวไฟสูงอัตโนมัตินี้ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงเซตไว้ให้มันทำงานร่วมกันนะครับเวลาที่เปิดระบบช่วยขับหรือพวก Adaptive Cruise Control นี้นะครับคือตัวระบบไฟสูงเขายังทำงานได้ไม่แม่นยำนะแล้วเปิดขึ้นมาเนี่ยจะต้องมาคอยกดปิดระบบนะครับการเข้าโค้งก็ถือว่าทำได้ดีนะเสียดายว่าเขามีการชะลอความเร็วเยอะไปหน่อยถ้ามันมีรถตามหลังเรามาอยู่ที่ความเร็วสมมติว่า110 120ขับตามๆกันมาแล้วเราใช้ระบบช่วยขับคันนี้ชะลอความเร็วลงไปแบบ100หรือ90อย่างเงี้ยคันหลังเขาไม่รู้มันก็อันตรายนะครับแต่ถ้าเราใช้งานจนชินแล้วเรารู้ว่ากำลังจะเข้าโค้งเราก็แค่แตะคันเร่งไว้นะครับอย่างเช่นตอนนี้ผมแตะคันเร่งไว้แล้วก็ประคองพวงมาลัยให้ระบบช่วยขับเขาทำงานนะครับเนี่ยก็จะมีเตือนขึ้นมานะครับผมจับพวงมาลัยอยู่นะเขาก็จะเตือนให้เราบังคับพวงมาลัยนะครับผ่านจุดกลับรถที่ความเร็ว118กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับมาถึงที่โรงแรมแล้วนะครับแบตเตอรี่เหลือ 20% นะครับใช้ไปทั้งหมด 30% กับระยะทางที่เราขับมา169กิโลเมตรโอ้โหวันนี้รถจอดเต็มเลยนะครับจุดชาร์จยังว่างหรือเปล่าโอ้จุดชาร์จเพียบและแบตเตอรี่เราเหลือ 20% แบตเตอรี่ไซส์ใหญ่ขนาดนี้มาชาร์จแบบเหมาจ่าย350 บาทนี่คุ้มเลยนะครับอันนี้ผมตั้งใจให้แบตเตอรี่เหลือน้อยแบตเตอรี่เหลืออยู่ 20% นะครับระยะทางที่จะวิ่งได้เหลืออีก141กิโลเมตรตัวเลขตรงนี้ใกล้เคียงกับในแผนที่ที่เขาคำนวณให้เราเลยนะครับระยะทางที่เราขับมาทั้งหมดวันนี้นะครับ676.3 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 18.2 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับแล้วก็มาดูที่ระยะทางตั้งแต่ชาร์จอันนี้จากที่เถินนะครับเราขับมาที่นี่ปัดขึ้นเป็น170กิโลเมตรแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 20.9 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรความเร็วที่ใช้เนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่110-120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักเลยนะครับเราขับมา170กิโลเมตรใช้แบตเตอรี่ไปทั้งหมด 30% พอหารออกมาเป็นต่อ 1% เนี่ยก็ยังวิ่งได้ถึง 5.6 กิโลเมตรเลยนะครับระยะทางที่วิ่งได้ขนาดว่าใช้ความเร็ว110-120เป็นหลักแล้วก็ขึ้นเขาขึ้นเนินมาด้วยนะครับเรียกว่าคันนี้เนี่ยถ้าขับให้ได้ระยะทางประมาณ500กว่ากิโลเมตรเนี่ยทำได้สบายๆเลยนะครับขนาดว่าขับขึ้นทางชันทางเขายังได้ค่าเฉลี่ยออกมาที่ประมาณนี้นะครับแล้วก็เรามาดูระยะทางที่เราวิ่งมาวันนี้ทั้งหมดนะครับคำนวณเป็นปริมาณไฟที่ใช้ไปเนี่ยก็คือ123กิโลวัตต์อเวอร์นะครับเอาค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานตรงนี้คูณกับระยะทางนะครับแล้วทีนี้ผมคำนวณเทียบกับค่าชาร์จของสถานีชาร์จ Elex by EGAT นะครับที่หน่วยละ 7.5 บาทก็เท่ากับ922บาทอันนี้เป็นการคำนวณแบบประมาณนะครับถ้าเราชาร์จจริงเนี่ยอาจจะแพงกว่านี้ก็ได้เพราะว่าถ้าเราชาร์จไปด้วยเปิดแอร์ไปด้วยมันก็จะมี loss ระหว่างชาร์จเกิดขึ้นนะครับอันเนี้ยเป็นการคำนวณแบบคร่าวๆค่าชาร์จไฟประมาณ922บาทหารกับระยะทางที่วิ่งมา676กิโลเมตรก็ตกกิโลเมตรละ 1.36 บาทนะครับแล้วก็ถ้าเราคำนวณแบบใกล้เคียงความจริงเนี่ยแบตเตอรี่ 100% แรกเราชาร์จมาจากบ้านด้วยนะครับค่าชาร์จเนี่ยมันก็อยู่แค่หน่วยละประมาณ4บาทหรือถ้าใครใช้ TOU เนี่ยก็ต่ำกว่านี้อีกนะครับอันนี้เป็นการคำนวณแบบคร่าวๆนะครับก็ตกกิโลเมตรละ 1.3 บาทนี่บรรทุกน้ำหนักมาด้วยอีก200กิโลกรัมนะครับเหมือนนั่งกันมาเต็มคันและถ้าเราชาร์จจากที่บ้านมาอย่างที่ผมบอกไปนะครับมันอาจจะอยู่แค่ประมาณ1บาทหรือต่ำกว่านี้อีกนะครับตอนนี้เสียบชาร์จไว้กับ AC ชาร์จของทางโรงแรมนะครับ
สเปคของคันนี้เนี่ยรับกำลังไฟได้สูงสุดที่ 11 กิโลวัตต์ ตอนนี้กำลังไฟเข้าอยู่ 10.5 กิโลวัตต์ ใช้เวลาชาร์จอีก 8 ชั่วโมง 41 นาทีสำหรับแบตเตอรี่ 21% ถึง 100% นะครับ เสียบชาร์จไว้เมื่อคืนตอนตี 3 นะครับ เที่ยงแบตเตอรี่เต็ม 100% พอดี แล้วเดี๋ยววันนี้เราขับไปดอยอ่างขางนะครับทริปตั้งแต่การชาร์จตอนนี้รีเซ็ตเป็นศูนย์เรียบร้อยนะครับเวลาที่เราชาร์จแบตแล้วผมก็รีเซ็ตทริปตัวนี้ไว้ด้วยนะครับเอาไว้จับระยะทางคู่กันเลยส่วนทริปตรงนี้เป็นระยะทางตั้งแต่กรุงเทพมาถึงเชียงใหม่นะครับตอนนี้แบตเตอรี่ 99% แล้วผมขับอยู่ในโหมดประหยัดนะครับจะทดสอบดูการรีเจนช่วงแบตเตอรี่ใกล้เต็ม 100% นะครับดูที่ขีดทางด้านขวาผมยกเท้าออกจากคันเร่งแถบรีเจนไม่ขึ้นเลยนะครับถ้ามีการรีเจนเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวลงไปด้านล่างแต่พอยกเท้าออกเนี่ยรถมีอาการชะลอนะครับแต่ว่าแถบการรีเจนไม่ขึ้นนะผมไม่แน่ใจว่าเป็นการชะลอแบบใช้เบรกแทนหรือเปล่านะครับคราวนี้ลองเปลี่ยนมาเป็นโหมดสบายนะครับเร่งความเร็วขึ้นไปแล้วยกเท้าออกจากคันเร่งเหยียบเบรกเพิ่มแถบรีเจนไม่ขึ้นนะครับผมคิดว่าเมื่อกี้ตอนที่เราใช้โหมดประหยัดเนี่ยช่วงที่รถชะลอความเร็วน่าจะเป็นการชะลอโดยใช้เบรกนะครับลองใช้ระบบช่วยจอดบริเวณที่มีรถจอดคู่ขนานกันอยู่นะครับตอนนี้กดให้สแกนช่องจอดแล้วเจอช่องจอดตรงนี้นะครับกดเริ่มจอดเมื่อวานเราลองจอดแบบไม่มีรถขนาบข้างนะวันนี้ลองแบบมีรถขนาบข้างดูนะครับคือเขาค่อยๆขยับไปเรื่อยๆนะถ้าเขาจะไปไหนนี่ไงมีเขียนอธิบายบอกไว้ด้วยกำลังเข้าช่องจอดกำลังถอยหลัง5 เมตร 4 เมตรค่อยๆถอยแบบสมูทนะครับใช้เวลาสักหน่อยมีการวัดระยะด้วยนะคะว่าบริเวณรอบตัวรถเนี่ยห่างจากสิ่งกีดขวางกี่เซนฝั่งซ้าย49เซนนะครับค่อยๆถอยเข้าก็โอเคอยู่นะแต่ว่าเขาจะค่อยๆทำงานแบบสมูทนะครับไม่ได้แบบรวดเร็วรีบๆนะครับค่อยๆถอยเรียบร้อยครับแล้วช่วยจอดตอนนี้แบตเตอรี่ลดเหลือ 98% แล้วนะครับแล้วผมก็ขับในโหมดประหยัดสุดลองยกเท้าจากคันเร่งนะครับตอนนี้แถบการรีเจนเนี่ยขึ้นมาให้เห็นแล้วนะครับช่วงแบต 99% เนี่ยแถบรีเจนที่เป็นสีเขียวไม่ขึ้นลองอีกครั้งหนึ่งนะครับความเร็ว80ยกเท้ารีเจนได้ประมาณ 20-30% นะครับตอนนี้เกือบบ่าย 2นะคะเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยอีก19 กิโลเมตรจะถึงเชียงดาวนะครับระหว่างทางขับไปดอยอ่างขางวันนี้วิวสวยๆเลยนะคะวันนี้มีเมฆเยอะหน่อยแต่ว่าต้นไม้นี่ก็เขียวขจีเลยแดดร้อนเลยครับ35 องศาเป็นไงบ้างขับมาก๊อฟน่าจะขับคันนี้มา800 โลได้เนาะใช่ตั้งแต่เราขับมาจากกรุงเทพก็เกือบ700แล้วขับเทสในกรุงเทพอีกนะครับก็โดยรวมก็ดีครับเบาะนั่งสบายดีแต่ว่ารถเนี่ยจะมีอาการนุ่มๆแล้วก็กระเด้งหน่อยนะถ้าไปเจอบริเวณถนนที่เป็นคลื่นนะครับนี่เป็นสไตล์ของทางฉางอันเขาเลยนะดีพอแล้วก็อวตารคล้ายๆกันเลยนะครับหมายถึงฟีลลิ่งการขับขี่ใช่ไหมฟีลลิ่งช่วงล่างที่มันจะมีอาการแบบกระเด้งอยู่บ้างซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะเข้าโค้งเยอะแน่นอนนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงเรามาดูภายในกันก่อนเลยดีกว่านะคะก็ดีไซน์ด้านในเนี่ยพอเข้ามานั่งแล้วเนี่ยให้ความรู้สึกว่ามีความหรูหราแล้วก็สปอร์ตนะคะสำหรับรุ่น Long Range เนี่ยเขาจะมีสีให้เลือกเนี่ย3 สีนะคะภายในก็จะมีเป็นสีดำสีแดงแล้วก็สีเทาที่อยู่กับเราเนี่ยจะเป็นแบบสีเทานะคะซึ่งเป็นสีที่ส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าสวยมากๆเลยเขามีการใช้แอคเซนต์เป็นสีเหลืองนะคะจะเห็นที่การเดินพวกเส้นได้แล้วก็ตัว safety belt นะคะตัวเข็มขัดนิรภัยด้วยสอดรับกันดูดีเลยนะคะแล้วก็ทางโชว์รูมเนี่ยแจ้งว่าสีนี้เนี่ยมีจำนวนจำกัดนะคะที่เข้ามาในไทยนะตอนนี้ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะไปดูที่โชว์รูมแล้วก็จองได้นะคะหมดจากล็อตนี้ไปเนี่ยน่าจะต้องรอของนิดหนึ่ง
นั่งเป็นยังไงบ้างเนี่ยขับมา800กิโลเมตรแล้วเบาะคันนี้ ก็ที่บอกไปเมื่อกี้นะเบาะนั่งสบายดีนะครับนุ่มสบายดีแล้วก็ผมมีโอกาสได้ลองใช้ตัว Zero Gravity นะช่วงอยู่ในกรุงเทพเนี่ยลองปรับนอนก็นอนสบายดีอ่ะเขามีที่รองขาที่ตำแหน่งมันพอดีเลยมีเบาะนวดด้วยนะครับเบาะรองน่องนะใช่ตรงรองน่องตรงเนี้ยแล้วก็ให้เบาะนวดมาโดยรวมโอเคเบาะคันนี้นั่งสบายดีเบาะด้านหลังก็เหมือนกันนะครับที่ลองนั่งเล่นๆดูเนี่ยเดี๋ยวไว้ขาที่เราขับกลับกรุงเทพนะให้เชงลองนั่งยาวๆดูว่าเป็นยังไงบ้างตัว Zero Gravity เนี่ยให้มาทั้งเบาะผู้โดยสารและเบาะคนขับเลยนะคะผู้โดยสารด้านหน้าแล้วก็เบาะคนขับให้มาทั้งคู่เลยแล้วก็ตัวเบาะแนปป้านะคะตัวนี้เป็นหนังแท้แนปป้าส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นหนังกลับอัลคันทาร่านะคะเช่นเดียวกันกับวัสดุที่ใช้สำหรับบุตัวบริเวณคานเนี่ยก็จะเป็นตัวหนังกลับอัลคันทาร่าการปรับเบาะเนี่ยสามารถปรับได้ถึง10ตำแหน่งเลยนะคะสำหรับเบาะคนขับและเบาะผู้โดยสารด้านหน้าแล้วก็มีเรื่องของการเซตเบาะด้านหลังนะได้อีก4ตำแหน่งอันนี้ก็ให้มาในเบาะคู่หน้าทั้งคู่เลยแล้วก็เบาะลมเย็นที่เขาให้มานะครับขับร้อนๆแบบเนี้ยผมรู้สึกว่าลมมันเบาไปหน่อยนี่ขนาดเปิดเป็นแบบแรงสุดแล้วด้วยนะครับค่ะการปรับเบาะลมเย็นเนี่ยก็กดจากตรงนี้ก็ได้นะคะลูกเบาะก็จะโชว์ขึ้นมาตอนนี้เนี่ยใบพัดทั้ง3ใบนะเป็นสีขาวก็คือเป็นการเปิดทั้ง3ระดับแล้วนะคะอันนี้ระดับ2อันนี้ระดับ1ก็รู้สึกแบบเดียวกันกับกอล์ฟนะคะคือรู้สึกว่าพอเป็นเบอร์3แล้วเนี่ยก็ยังไม่ค่อยแรงมากนะตรงนี้เห็นใช่ไหมคะสัญลักษณ์ของเบาะลมเย็นไม่ได้มีมาแค่ผู้โดยสารคู่หน้านะเบาะคู่หลังเนี่ยเขาก็ให้มาด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นอีก1ไฮไลท์เลยนั่งมา4คนเนี่ยได้เบาะลมเย็นทุกคนนะคะครับการปรับเบาะก็อยู่ในนี้หมดเลยนะนวดรวมถึงปรับตำแหน่งเบาะบนจอก็ทำได้แล้วก็การปรับเนี่ยสามารถที่จะกดเอาแบบเมื่อกี้นะคะหรือจะสไลด์เอาแบบนี้ก็ได้นะเดี๋ยวด้านหลังเราปิดก่อนนะไม่มีคนนั่งการปรับตำแหน่งของตัวเบาะนะคะจะอยู่ที่ปุ่มเนี่ยจะอยู่ที่ประตูนะคะตรงนี้ก็เป็นการปรับเอนอะไรต่างๆแล้วก็รวมไปถึงตรงที่รองน่องด้วยนะคะส่วนอันนี้จะเป็นปุ่มสำหรับการปรับตัวที่ด้านหลังและด้านนี้จะเป็นตัวเปิดประตูนะคะเวลาเปิดเนี่ยจะกด2ครั้งนะคะปลดล็อกครั้งแรกแล้วก็กดอีกทีก็เปิดสำหรับคนขับนะคะเขาให้หน้าจอเนี่ยตัวหน้าปัดเนี่ยมาขนาด 10.25 นิ้วนะคะและสำหรับตัวหน้าจอตรงกลางเนี่ยที่ใช้ควบคุมสิ่งต่างๆเนี่ยอันนี้ขนาด 15.6 นิ้วและคันนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่2จอนะคะนี่ฝั่งเชงก็มีหน้าจอด้วยขนาด 10.25 นิ้วนะคะเช่นเดียวกันซึ่งสำหรับจอของเชงเนี่ยหรือที่ตำแหน่งของผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยอันเนี้ยจะเอาไว้สำหรับเล่นมัลติมีเดียอย่างเดียวนะคะพวกฟังเพลงแล้วก็เอนเตอร์เทนเมนต์ต่างๆแล้วก็เขาสามารถที่จะย้ายนะสวิตช์จอถ้าสมมติเราเล่นเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะก็ใช้5นิ้วนะคะแล้วก็สไลด์ฟึบส่งไปให้จอของผู้โดยสารด้านหน้าแบบนี้ได้ด้วยแต่ตอนที่ส่งกลับเนี่ยอันนี้จะต้องแบบความเร็วรถจะต้องต่ำนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันจะขึ้นว่าเนี่ยส่งไม่ได้นะคะเพราะความเร็วสูงไม่รองรับการแชร์ข้ามหน้าจออันนี้เชื่อว่าก็ในแง่มาตรฐานความปลอดภัยกรณีที่คนขับเนี่ยกำลังดูแผนที่อยู่แบบนี้เลยนะแล้วเราจะส่งมัลติมีเดียกลับไปเนี่ยมันก็อาจจะรบกวนการขับขี่ที่ปลอดภัยเขาก็เลยไม่ให้ทำและด้านหลังตัวหน้าจอ 15.6 นิ้วเนี่ยคือดีไซน์แผนเนลที่มีความสวยงามแล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากนะคะจะเห็นว่าแผนเนลเนี่ยไม่ใช่การทำแบนๆเรียบๆมานะนอกจากจะมีหน้าจอนะอยู่ทางฝั่งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้าแล้วเนี่ยก็มีดีไซน์นะคะที่สวยงามนะคะแบบ Vortex อยู่ตรงนี้ด้วยตกแต่งด้วย Ambient Light นะคะแล้วก็ด้านหลังตรงนี้เป็นบานเกล็ดที่ดีไซน์ออกมาเนี่ยทาง2ฝั่งทั้งซ้ายและขวาเนี่ยเป็นช่องแอร์ด้วยนะคะด้านบนตรงนี้จะเป็นลำโพงซึ่งคันนี้เนี่ยให้ลำโพงมาถึง25ตำแหน่งสำหรับช่องแอร์ของห้องโดยสารครึ่งหน้านะคะก็จะมีตำแหน่งตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้ด้วยซึ่งตำแหน่งตรงนี้เนี่ยช่องแอร์เนี่ยมันจะบังคับให้แอร์เนี่ยมันบัดดันขึ้นมาข้างบนตรงนี้นะคะในการปรับตำแหน่งของลมแอร์เนี่ยทิศทางต่างๆเนี่ยต้องมาปรับที่หน้าจอนะคะก็จะกดที่บริเวณตรงปุ่มพัดลมตรงนี้นะคะแล้วก็ใช้มือลากได้เลยนะก็จะเห็นว่าตรงนี้ปรับซ้ายขวาได้แต่ว่าทิศทางลมเนี่ยมันจะ
ปรับเป่าขึ้นข้างบนนะไม่โดนตัวเราสำหรับแอร์ที่เราจะปรับให้มันมาโดนตัวเราเนี่ยจะเป็น2ตำแหน่งตรงนี้มากกว่านะคะซึ่งจากเมื่อวานเนี่ยที่เราลองใช้มาทั้งวันเนี่ยก็สามารถที่จะหาตำแหน่งที่มันองศาที่พอเหมาะพอดีกับเชงได้นะคะก็ใช้เวลาเรียนรู้นิดนึงแต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วตัวแอร์ที่เขาให้มาเนี่ยแยกเป็น2โซนนะครับสามารถปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้แล้วก็ถ้าเกิดไม่ได้อยู่ในเมนูนี้นะครับเราสามารถใช้นิ้ว3นิ้วเนี่ยปรับอย่างนี้ได้นะครับซ้ายขวาปรับแรงลมส่วนขึ้นลงปรับอุณหภูมิได้นะครับอันนี้ก็สะดวกดีนะคะสำหรับคนขับแล้วก็จะได้ไม่ต้องมามองที่จอนะครับจิ้มเอาซึ่ง2วันนี้ที่เราขับอวตารวันเนี่ยเป็นวันที่อากาศร้อนมากนะคะแล้วก็รถเนี่ยจอดอยู่กลางแจ้งดังนั้นเนี่ยตอนที่เราขึ้นมานั่งบนรถเนี่ยเรารถเพิ่งสตาร์ทเนี่ยข้างในมันค่อนข้างร้อนแล้วก็อบอ้าวอยู่เรื่องของแอร์เนี่ยต้องใช้ความใจเย็นนิดนึงนะคะเพื่อปรับตำแหน่งให้เหมาะแล้วก็ให้แอร์เนี่ยมันมาสัมผัสโดนตัวเราแต่สิ่งที่เราทำได้เพิ่มเติมเนี่ยก็คือการกดตัวเบาะลมเย็นนะคะขึ้นมาปุ๊บก็ปรับเบาะลมเย็นได้เลยซึ่งนี้เขามีให้ทั้งหมด3ระดับนะคะก็ถ้าเป็นใบพัดนะคะเต็มสีขาว3อันนี้ก็คือเป็นเบอร์3นะคะแบบนี้เบอร์1จะกดเพื่อเปลี่ยนระดับก็ได้หรือจะเป็นการเลื่อนสไลด์แบบนี้ก็ได้นะคะเราจะเห็นว่าไอคอนลมเย็นเนี่ยไม่ได้มีแค่เบาะคู่หน้านะมีเบาะคู่หลังให้มาด้วยแล้วนะคะอันนี้ดีมากเลยนะก็สมมติโดยสารกันมา4คนเนี่ยทุกคนก็ได้ใช้เบาะลมเย็นทุกคนเลยนะคะซึ่งเบาะลมเย็นคันนี้เนี่ยจากที่ลองใช้มาเนี่ยแม้ว่าจะเป็นเบอร์3แล้วเนี่ยลมก็ไม่ค่อยแรงนะคะเพราะฉะนั้นก็ขึ้นมาแนะนำเปิดเบอร์3เลยใช่ครับนอกจากเบาะลมเย็นมีเบาะนวดให้มาด้วยนะครับสำหรับเบาะคู่หน้ามาที่ตรงนี้นะครับก็จะมีให้เลือกรูปแบบการนวดนะครับทั้งหมด1 2 3 4 5โหมดนะคะแล้วก็ปรับได้3ระดับดันแรงอยู่นะครับเวลานวดเนี่ยรวมถึงปรับตำแหน่งเบาะนะครับก็ปรับบนหน้าจอได้เหมือนกันนอกจากที่จะกดปุ่มนะครับแต่ว่าของคนขับเนี่ยเขาไม่ให้ปรับตอนที่ขับอยู่นะครับได้เฉพาะฝั่งผู้โดยสารนี่ครับเนี่ยดูสิ่งที่เราสามารถปรับเบาะได้จากในรูปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถบันทึกไว้ได้ถึง3ตำแหน่งเลยนะคะก็สมมติว่าด้านหน้าเนี่ยมีคนนั่งเนี่ยหลายคนนะคะก็สามารถที่จะเซฟของตัวเองไว้เก็บไว้ใช้เวลาขึ้นมานั่งก็เลือกตรงนี้ได้เลยเมื่อกี้เราพูดถึง Ambient Light ไปนะคันนี้เนี่ยก็มี Ambient Light เนี่ยมาหลายตำแหน่งเลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปที่โหมดรูปรถก่อนนะคะแล้วก็แสงไฟและการต้อนรับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีภาพจำลองให้เห็นนะว่า Ambient Light เนี่ยไฟจะออกมาส่วนไหนบ้างเดี๋ยวยังไงเราช่วงกลางคืนเดี๋ยวถ่ายให้ดูทีด้วยนะคะน่าจะเห็นชัดกว่าอย่างตอนนี้ก็ปรับเป็นสีน้ำเงินอยู่นะคะก็จะมีไฟสีน้ำเงินเนี่ยโชว์เป็นแถบตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็บริเวณตรง vortex ด้วยนะตรงนี้อันนี้ปรับได้200กว่าสีเลยนะคะก็สามารถเลือกปรับตรงนี้ได้แล้วก็ปรับความสว่างได้อย่างตอนนี้เนี่ยเราปรับสว่างสุดเนี่ยก็ถือว่าแสงที่ออกมาเนี่ยไม่ได้แรงมากนะคะปรับสีเรื่องของไฟปุ่มกดได้แล้วก็สามารถเลือกโหมดไฟสร้างบรรยากาศนะคะเพื่อเลือกว่าจะให้ตัวแสงเนี่ยเป็นความสว่างแบบนิ่งๆหรือว่าจะส่องสว่างแล้วก็ต้องการที่จะให้ความสว่างเนี่ยเขาปรับอัตโนมัติให้ตามความสว่างของภายนอกหรือเปล่านอกจากการปรับในเมนูนี้นะครับที่หน้าจอหลักมันจะมีปุ่มช็อตคัทครับเลื่อนซ้ายออกมาเนี่ยแล้วก็ปุ่มช็อตคัทของคันนี้เขามีรูปประกอบด้วยนะครับรูปนี้ทำมาสวยดีเลยนะอย่างเช่นตอนนี้ที่ผมเซตไว้อยู่เนี่ยมีพวกปรับประตูไฟฟ้านะครับเรากดบนจอได้เลยจะให้ประตูไหนเปิดเวลาเราไปจอดรับส่งนะครับกดเปิดประตูฝั่งซ้ายจากบนหน้าจอนี้ได้เลยกดปรับสปอยเลอร์นะครับบนหน้าจอปรับเสียงสังเคราะห์รวมถึงตัวโหมดต่างๆนะครับเราเซตมาไว้ตรงนี้ได้กดที่แก้ไขตรงนี้นะครับแล้วก็เพิ่มมีเพียบเลยนะครับคันนี้ที่ผมชอบคือเขาเอารูปเนี่ยเข้ามาด้วยมันดูพรีเมียมดูสวยดีนะครับเรื่องตัวเบาะเมื่อกี้ที่เราต้องเข้าไปกดในเมนูนะเราสามารถแอดตรงนี้ก็ได้นะครับพวกปรับให้เบาะลมเย็นทำงานสามารถทำปุ่มลัดไว้ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับใช่เพราะว่าตัวเบาะลมเย็นเนี่ยเวลาที่เราดับเครื่องรถแล้วกลับมาสตาร์ทเนี่ยเขาจะไม่จำค่าไว้นะคะเพราะฉะนั้นขึ้นรถทุกครั้งเนี่ยก็จะต้องมากดอีกทีหนึ่งเพื่อเปิดโหมดลมเย็นที่เบาะถัดจากหน้าจอลงมานะคะเป็นช่องแอร์พร้อมกับการตกแต่งไฟ Ambient Light ตรงนี้เนี่ยช่องทางซ้ายมือนะคะก็เป็น Wireless Charge นะคะสามารถชาร์จได้ที่50 วัตต์เลยนะคะทาง
ด้านขวามือตรงนี้ก็วางของได้นะคะอย่างตอนนี้เนี่ยเราวางเครื่องวัดคาร์บอนไดออกไซด์ไว้ในห้องโดยสารอยู่ที่ 1,300 เลยนะกดเป็นรับอากาศภายนอกเข้ามานะครับน่าจะดูจากความเร็วด้วยเหมือนกันนะถ้าขับไม่ได้เร็วมากก็ไม่ได้รับอากาศจากภายนอกเข้ามาเยอะนะครับเมื่อวานที่ขับจากกรุงเทพมาเชียงใหม่มันก็จะมีช่วงที่ลงไปต่ำๆก็เหลือประมาณสัก700 ppm นะครับค่ะแล้วก็สำหรับคันนี้เนี่ยเขาให้ตัวกรอง PM 2.5 มาด้วยเลยนะคะแล้วก็สามารถดูค่าการวัดปริมาณ PM 2.5 ภายในรถได้ด้วยถัดจากตัวช่องชาร์จมือถือนะคะก็จะเป็นช่องวางแก้วน้ำนะซึ่งสามารถวางได้2ช่องนะคะอย่างอันนี้เราก็ซื้อน้ำใส่มาตรฐานมานะแก้วน้ำทั่วไปเลยก็วางได้พอดีนะคะตัวช่องนี้ก็ขนาดกลางๆนะคะไม่ได้ใหญ่มากดังนั้นใครเนี่ยที่ใช้แก้วแบบทัมเบลอร์หรือแก้วใบใหญ่เยติอย่างเงี้ยจะต้องลองเอามาวางดูถ้าเราไม่ได้ใช้ก็สามารถที่จะปิดได้นะตรงนี้ก็มีฝาสำหรับปิดเข้าไปถัดมานะคะตรงนี้มีช่องอยู่นะซึ่งช่องนี้เนี่ยมันจะเชื่อมต่อกับตัวช่องเก็บของตรงนี้นะคะสำหรับการเปิดช่องเก็บของเนี่ยตรงนี้จะมีปุ่มอยู่นะคะก็ใช้เป็นการกดเข้าไปแบบนี้ตรงนี้มีถาดวางของนะคะแล้วใส่แว่นตาพอดีแล้วก็ช่องตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้กว้างขวางมากนะคะแต่ว่าค่อนข้างลึกแล้วก็ดีไซน์ของเขาก็คือพอเปิดช่องมาเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นช่องชาร์จนะพวก USB-A micro SD card USB-C 1 ช่องแล้วก็12 โวลต์อีก1ช่องเวลาเราเสียบเนี่ยเราก็สามารถที่จะลอดสายตัวเนี้ยออกมาทางนี้ได้นะคะอันนี้ก็ดูสะดวกแล้วก็เรียบร้อยดีนะคะไม่รกช่อง micro SD card เมื่อกี้เอาไว้เพื่อบันทึกภาพจากกล้องรอบคันนะครับเวลาที่เราขับอยู่และด้านใต้นะคะก็มีพื้นที่สำหรับการเก็บของอีกนิดหน่อยนะคะคือต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยเขาก็ดีไซน์พื้นที่เก็บของมาหลายที่แต่ขนาดเนี่ยค่อนข้างเล็กนะเมื่อเทียบกับขนาดของตัวรถอย่างบริเวณตรงนี้เนี่ยก็วางของได้ประมาณหนึ่งนะคะความกว้างก็ประมาณ 20% นะคะถ้าดูจากมือมันคืบหนึ่งนั่นเองค่ะแล้วก็ดีไซน์ตรงนี้ก็ให้ตัวขอบเนี่ยมีความสูงขึ้นมานะคะเพื่อกันของเนี่ยตกลงไปบริเวณที่วางเท้าของคนขับตัวช่องตรงกลางเนี่ยถ้าเป็นคนขับนี่โอกาสหยิบนี่ยากเลยนะต้องให้ฝั่งผู้โดยสารน่ะเป็นคนหยิบอันนี้เป็นเพราะว่าเราตัวเล็กด้วยนะจ๊ะเราต้องดันเบาะไปได้ด้านหน้าเราก็เลยเบาะมันเลยปิดช่องไม่ให้เธอหยิบของได้มันติดมือไงห้องโดยสารข้างหน้าจะรู้สึกว่ามันจะแบบโอบล้อมเราหน่อยแน่นๆเนี่ยทำช่องมาแคบๆหน่อยใช่แต่จริงๆก็ถือว่าช่องเล็กอยู่คือรถไซส์เดียวกันเนี่ยบางคันเนี่ยเขาก็ดีไซน์ให้ห้องเก็บของมันกว้างกว่านี้นะหรือช่องเก็บของที่ประตูเองเนี่ยก็ยังถือว่าค่อนข้างเล็กนะจะเห็นว่าวางขวดน้ำวางอะไรเนี่ยวางตั้งไม่ได้นะคะมันเป็นดีไซน์ที่แบบเน้นให้ภาพรวมมันดูดีแต่ว่าช่องเก็บของมันจะมีจำกัดนิดนึงมีช่องเก็บของด้านหน้ามาให้ด้วยนะคะซึ่งอันนี้จะเห็นว่าเรียบไปเลยนะมันไม่มีที่เปิดเพราะว่ามันจะต้องเปิดที่หน้าจอนะคะการเปิดช่องเก็บของด้านหน้าเนี่ยต้องกดผ่านทางหน้าจอนะคะก็ไปกดที่ตรงนี้รูปรถนะคะแล้วก็อยู่ในโหมดการควบคุมรวดเร็วพอกดเปิดปุ๊บช่องเก็บของก็จะเปิดออกมาช่องเก็บของก็ขนาดกลางๆนะคะไม่ได้ใหญ่แล้วก็ไม่ได้เล็กสามารถใส่พวกเอกสารพวกพรบสมุดเล่มรถอะไรต่างๆได้และเนื่องจากเป็นการเปิดแบบระบบไฟฟ้านะครับเขาสามารถตั้งพาสเวิร์ดได้ด้วยนะแต่ว่าตอนนี้ผมยังหาเมนูไม่เจอเมื่อวานกดไปเจอนะครับเราสามารถเซตพาสเวิร์ดเพื่อล็อกตัวช่องเก็บของด้านหน้าได้เลยจะเปิดช่องต้องใส่พาสเวิร์ดก่อน Top Secret ไปอีกแล้วก็สำหรับคันนี้นะคะเขามี Android Auto กับ Apple CarPlay เชื่อมต่อแบบไร้สายมาให้แล้วนะสำหรับคันที่ทุกคนซื้อไปเพียงแต่ว่าคันที่เราขับอยู่ตอนนี้เขายังไม่ได้อัปเดตซอฟต์แวร์เฉยๆนะคะลำโพงเนี่ยมีหลายตำแหน่งจริงๆนะคะทั้งตรงนี้ทั้งเสา A แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มสำหรับเปิดปิดตัวกระจกนะคะแล้วก็มีช่องสำหรับวางของอีกนิดหน่อยซึ่งส่วนตัวชอบนะคะเนี่ยใส่พวกของเล็กๆน้อยๆทำให้ของมันไม่กลิ้งไปมานะคะสะดวกดีด้านล่างก็เป็นที่เก็บของนะคะด้านบนตรงนี้นะคะก็มีสัญลักษณ์แอร์แบ็กแล้วก็มีลำโพงให้อีก1จุดนะคะที่เสา B เนี่ยตรงนี้ก็มีแอร์แบ็กให้อีก1จุดและจะเห็นว่าคันนี้เนี่ยบริเวณคานด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างแคบมากเลยนะคะดังนั้นเนี่ยเขาเลยดีไซน์ให้ที่บังแดดเนี่ยเป็นการพับนะคะเวลาเราใช้เนี่ยเราเปิดออกมา
แล้วก็เปิดออกมาอีกทีหนึ่งนะเป็นการพับ2ตอนแล้วก็สำหรับตัวกระจกนะคะกับไฟเนี่ยตรงเนี้ยที่เปิดจะอยู่ทางมุมขวาบนนะคะก็สามารถที่จะเปิดออกมาแบบนี้มันยาวแต่ว่ามันแคบมากเลยอะ เพราะตามพื้นที่นะมันค่อนข้างจำกัดนิดนึงนะแล้วก็มีไฟซ้ายขวาซึ่งเมื่อวานเนี้ยตอนกลางคืนอะความสว่างของไฟเนี่ยเชงรู้สึกว่าใช้แล้วเพียงพอนะตอนที่เปิดดูกระจกแต่ว่าการที่มันจะต้องเปิดหลายรอบแบบเนี้ยมันก็แอบรู้สึกไม่ค่อยสะดวกนิดนึงนะเนี่ย1 2 3นะแค่จะเปิดตัวกระจกมองข้างเนี่ยตรงนี้นะคะด้านบนเนี่ยก็จะมีตัวปุ่ม SOS นะคะแล้วก็ตัวไฟฉุกเฉินอยู่ที่ด้านบนมีสัญลักษณ์อวตารอยู่ตรงนี้ด้วยและนี่นะคะตัวกระจกมองหลังเนี่ยสามารถที่จะเลือกใช้เป็นโหมดกล้องมองหลังหรือจะเป็นตัวกระจกจริงๆก็ได้นะคะตอนนี้เป็นกล้องมองหลังอยู่แล้วก็ก๊อฟกำลังกดปรับให้เป็นตัวกระจกมองหลังซึ่งจากการขับเมื่อวานนี้กรุงเทพมาเชียงใหม่เนี่ยส่วนใหญ่ก๊อฟเขาจะใช้เป็นโหมดกล้องมองหลังนะคะแม้ว่าจะเป็นช่วงที่ขับขี่โดยที่ไม่มีไฟข้างทางช่วยนะตอนที่มืดๆมากๆก็ยังใช้เป็นตัวกล้องสะดวกดีนะครับตัวกล้องมองหลังแล้วมันชัดดีด้วยและด้านข้างซ้ายขวาตรงนี้นะคะเป็นตัวไฟซึ่งใช้เป็นระบบสัมผัสนะคะกดปุ๊บไฟก็จะเปิดทำงานนะคะไฟเนี่ยแสงสว่างจะออกมาเป็นสีขาวนะคะประมาณ daylight นะใช่ประมาณ daylight เลยเสียดายนะผมว่าน่าจะเป็นสีออกวอมๆนิดหน่อยจะสวยเลยเพราะว่าเบาะภายในเราเป็นสีขาวนะครับพอกลางคืนเปิดไฟแล้วแสงมันเป็นสีขาวมันรู้สึกว่าขาวไปหน่อยแต่ถ้าจะให้มันดูแบบพรีเมียมหน่อยนะเป็นสีแบบนวลๆนะครับเข้ากับเบาะสีขาวเนี่ยฟีลลิ่งกำลังดีเลยขับมาทางเชียงดาวชัยปราการแล้วก็ฝางนะครับเราจะเจอป้ายดอยอ่างขางพอเจอนะครับก็เตรียมเลี้ยวซ้ายได้เลยถนนที่เราขับไปเนี่ยจะเป็นทางหลวงหมายเลข1249นะครับทางหลวงชนบทแล้วก็ตามทางนี้ยาวๆไปเลยนะครับเตรียมใจไว้สำหรับการขับขึ้นดอยอ่างขางเนี่ยพอเราเลี้ยวเข้ามานะครับก็จะมีป้ายดอยอ่างขาง25กิโลเมตรแล้วก็บ้านนอแล30กิโลเมตรอันนี้เป็นการขับขึ้นทางฝางซึ่งเป็นทางที่มันชันแล้วก็หักศอกเยอะๆนะครับขับจากเชียงใหม่มาถึงที่ฝางนี้นะครับระยะทาง134กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลือตั้ง 79% เลยนะครับแล้วดูจากระยะทางเทียบกับแบตเตอรี่ที่ใช้ไป 21% เนี่ยแบต 1% นี่ยังไงก็ขับได้6กิโลเมตรเลยนะครับนี่ขนาดว่าขาขับมามันเป็นทางขึ้นเขาด้วยแต่ว่าความเร็วที่ใช้ได้เนี่ยมันจะอยู่ในช่วง 60-70 นะครับทางโค้งเยอะแต่เป็นรถที่ขับมาถึงแล้วแบตเตอรี่เหลือเยอะมากเลยนะครับระดับ 79% เลยทีเดียวนี่ถ้าขับไปกลับแค่จากเชียงใหม่มาฝางนะครับไม่ได้ขึ้นดอยอ่างขางนะผมว่าขับไปกลับได้2รอบเลยนะดูจากปริมาณแบตที่ใช้ไปนะครับเพราะว่าขาที่เราขับกลับไปเชียงใหม่เนี่ยมันจะใช้แบตเตอรี่น้อยกว่าขาที่ขับมาอีกตอนนี้มาถึงจุดสำหรับเริ่มขับขึ้นดอยอ่างขางกันแล้วนะครับวันนี้เนี่ยขับมาถึงนี่ระยะทาง140กิโลแบตเตอรี่ยังเหลืออีกตั้ง 78% เลยนะครับสำหรับคันนี้ถือว่าแบตเยอะมากเลยนะแบตเตอรี่ 1% เนี่ยขับได้6กิโลเมตรเลยทีเดียวแบตที่ให้มาเนี่ยใหญ่แล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะคะก็เลยทำให้วิ่งได้ไกลและเดี๋ยววันนี้เราลองขับขึ้นดอยอ่างขางกันนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยให้แรงม้ามาที่313แรงม้าแรงบิดสูงสุด370นิวตันเมตรและเราบรรทุกปูนมาอีก200กิโลกรัมนะครับน้ำหนักรวมตอนนี้ 2,650 กิโลกรัมเหมือนนั่งกันมาเต็มคันเลยนะครับระยะทาง 138.9 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 17.9 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับถ้าค่าเฉลี่ยประมาณนี้นะครับแบตเตอรี่ 1% เนี่ยก็จะวิ่งได้ประมาณ6กิโลเมตรและช่วงที่ขับขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะขับขึ้นในโหมดสปอร์ตแต่ตอนแรกเนี่ยเดี๋ยวลองเป็นโหมดสบายช่วงที่เราหยุดบริเวณเนินชันก่อนนะครับแล้วก็คันนี้จะมีฟังก์ชันออโต้โฮให้มาด้วยเดี๋ยวเราทดสอบทั้งแบบเปิดออโต้โฮแล้วก็ไม่เปิดออโต้โฮนะครับจากปากทางเข้านะครับที่มีป้ายบอกว่าขึ้นอ่างขางเนี่ยเราขับตามทางมาเรื่อยๆเลยนะครับพอมาเจอโรงเรียนอยู่ซ้ายมือเนี่ยแล้วก็ผ่านตรงบริเวณวงเวียนนี้นะครับหลังจากนี้ไปเนี่ยอีกไม่ไกลเนี่ยก็จะเป็นการเริ่มขึ้นทางชันนะครับจุดสังเกตก็คือพอข้ามห้วยแม่งอนพอเลยไปนิดเดียวเนี่ยก็จะเป็นเริ่มขึ้นทางชันแล้วนะครับก็จะมีป้ายบอกเราไว้เลยนะเตรียมใจในการขึ้น
ทางชันนะครับสำหรับอ่างขางเองจะมีทางขึ้น2ด้านนะครับทางอรุโนไทยแล้วก็ทางฝั่งนี้นะครับทางนี้จะเป็นทางที่ชันมากแต่ว่าระยะทางนี้ไม่ไกลนะครับขึ้นแป๊บเดียวก็ถึงแล้วส่วนอีกทางหนึ่งเนี่ยจะไม่ชันมากแต่ว่ามันจะขึ้นไกลหน่อยนะครับสำหรับใครที่อยากทดสอบขึ้นทางชันหนักๆก็ต้องมาทางนี้อุณหภูมิภายนอกด้านล่างตอนนี้อยู่ที่34องศานะครับ2วันนี้นี่อากาศร้อนเลยตรงนี้ครับสังเกตได้เลยเนี่ยป้ายห้วยแม่งอนผ่านไปปุ๊บเดี๋ยวซ้ายมือก็จะมีป้ายบอกไว้นะครับว่าจะเป็นทางสูงชันละทางขึ้นเขาคดเคี้ยวระยะทาง11กิโลเมตรด้านหน้านี้เราจะทดสอบหยุดบริเวณเนินชันนะครับด้านหลังไม่มีรถตามมาแต่ด้านหน้าเมื่อกี้เห็นมีมอเตอร์ไซค์ขับขึ้นอยู่นะครับตรงแถวนี้เลยชันๆนะครับเราลองยกเท้าจากคันเร่งนะครับความเร็วเหลือ0รถถอยหลังนะครับเราเหยียบรถให้หยุดนิ่งก่อนตอนนี้ยังไม่มีรถตามมาผมจะเปิดออโต้โฮนะครับแล้วเราลองกดคันเร่งขึ้นไปเมื่อกี้ตอนที่ผมยกเท้าออกจากเบรกเขาจะมีระบบสำหรับช่วยในการขึ้นทางชันนะครับก็คือเขาจะเบรกไว้ให้เราก่อนสักประมาณ2วินาทีโดยที่รถยังไม่ไหลลงคราวนี้เราลองหยุดอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงจุดนี้แต่เราจะเหยียบเบรกนะครับเหยียบเบรกแล้วก็ย้ำลงไปนิดนึงให้ออโต้โฮทำงานอันนี้เราสามารถยกเท้าแล้วก็จอดอยู่ตรงเนินชันได้นะครับกดคันเร่งเบาๆจะค่อยๆขึ้นไปนะครับนี่น้ำหนักมัน 2.6 ตันเลยนะครับก็จะหนักหน่อยเดี๋ยวต้องเปลี่ยนไปขับในโหมดสปอร์ตแทนนะครับเนี่ยแค่กดเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยรถพุ่งขึ้นเลยนะครับทั้งที่เท้าเนี่ยยังอยู่ในตำแหน่งเดิมนะแล้วก็ถ้าเรากดโอ้โห หน้าเชิดเบาๆนะครับลองอีกสักทีตรงนี้นะยังไม่มีรถตามมานะครับตรงนี้ไม่ชันมากถ้าเราไปกดสวนนะครับช่วงที่รถมันถอยหลังลงเนี่ยมันจะออกตัวไปช้าๆหน่อยแล้วก็โอ้โหพุ่งเลยครับความเร็ว40คือเราจะต้องเบรกให้รถหยุดนิ่งก่อนนะถ้าไปกดช่วงที่รถกำลังถอยลงอยู่เนี่ยมันจะรู้สึกว่าต้องกดลงไปลึกนะครับแล้วก็รถคันนี้ค่อนข้างใหญ่รวมถึงยางก็ใหญ่นะครับเราจะต้องขับขึ้นแบบระวังหน่อยค่อยๆโอ้โหพอขับในโหมดสปอร์ตนะครับรู้สึกว่าแตะคันเร่งเบาๆมันก็พุ่งแล้วรถคันนี้เนี่ยเซตมาช่วงล่างมันจะออกแนวนุ่มๆหน่อยนะครับแล้วก็จะมีอาการเด้งอยู่บ้างถ้าเป็นช่วงถนนที่เป็นคลื่นเนี่ยแต่เวลาที่เราขับเข้าโค้งนี้ถือว่าขับเข้าโค้งได้โอเคอยู่นะครับไม่ได้รู้สึกว่ารถมันโยนหรือย้วยแรงๆเลยขับมาเส้นทางเชียงใหม่เชียงดาวเนี่ยก็ขับเข้าโค้งมาเรื่อยๆนะครับเน้นขับสบายนะคันนี้ผมอาจจะต้องขับแบบกึ่งเหยียบเส้นไปนิดนึงรถมันใหญ่แล้วก็ข้างทางตอนนี้ต้นไม้ขึ้นกินเลนถนนเข้ามานะอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยแคบๆเลยนะครับเราไม่รู้ว่าบริเวณต้นไม้เนี่ยมันมีก้อนหินอยู่ด้วยหรือเปล่าก็ต้องระวังหน่อยถ้าเป็นช่วงถนนที่เรียบๆนะครับคันนี้เนี่ยความนุ่มความนิ่งกำลังดีเลยนะครับขับทางไกลแต่ถ้าเจอคลื่นเมื่อไหร่นะครับก็จะมีอาการเด้งขึ้นมาบ้างนะก็จะเด้งแบบหน้าหลังนะครับอาจจะต้องไปทำเพิ่มเติมในส่วนของช่วงล่างถ้าจะให้อาการกระเด้งนี้น้อยลงหน่อยช่วงทางตรงแบบนี้นะครับแล้วถ้ากดคันเร่งลงไปพุ่งออกไปเลยนะคันนี้ที่เขาให้ล้อขนาด22นิ้วมานะครับแล้วยางก็ถือว่าบางในระดับหนึ่งนะแต่เขาเซ็ตมาให้มันนุ่มได้นะครับปกติล้อไซส์ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยขับแล้วมันจะไม่ได้รู้สึกนุ่มขนาดนี้นะครับขับมาทางไกลนี้ต้องระวังหน่อยนะยางไซส์ใหญ่ๆแก้มบาง
วันนี้อาจจะขับขึ้นแบบสมูทสักหน่อยนะครับโดยความที่ว่ารถคันใหญ่แล้วก็ยางแก้มบางนะเน้นขึ้นแบบปลอดภัยนะครับโอ้ข้างหน้ามีรถกระบะขึ้นอยู่1 คันแล้วก็เขาบรรทุกของมาด้วยเดี๋ยวผมต้องดูว่าควรจะขับไปตอนนี้ถ้าไปตอนนี้เลยอาจจะพอแซงได้นะตอนนี้มองไม่เห็นรถข้างหน้านะครับเดี๋ยวเรารอจังหวะแล้วก็เร่งแซงนะเขาเปิดไฟให้เราแซงโอเควันนี้อากาศดีนะครับมีเมฆบ้างแต่ว่ายังไม่เจอฝนระหว่างทางที่ขับมาวิวข้างทางช่วงนี้ก็จะเป็นต้นไม้เขียวชอุ่มเลยนะครับทั้งสองข้างทางแล้วก็บริเวณข้างทางก็เต็มไปด้วยต้นไม้ที่กินเลนถนนเข้ามาด้วยด้านหน้านี้ก็จะถึงแล้วนะครับที่เป็นจุดแรกเป็นโค้งหักศอกแล้วก็ขึ้นทางสูงชันนะใครมาครั้งแรกก็อาจจะตกใจเล็กน้อยทดสอบแตรนะครับตรงนี้เราลองแค่ชะลอแล้วก็กดคันเร่งลงไปคือด้วยความที่รถหนักนะครับมันจะค่อยๆเคลื่อนตัวออกไปนะแล้วก็ทุกคันคล้ายๆกันนะครับถ้าเป็นมอเตอร์เดียวเนี่ยต้องรอความเร็วให้มันขึ้นไปถึงสักประมาณ40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็เวลาเราแตะคันเร่งทีหลังเนี่ยมันจะพุ่งละพอความเร็วเราเกิน40นะครับทางไม่ค่อยดีบางครั้งก็จะเจอก้อนหินนะครับที่หล่นมาอยู่กลางทางวันนี้ผมจะขึ้นแบบชิวๆยาวๆไปเรื่อยๆนะขึ้นเหมือนขึ้นกันตามปกตินะครับพอเป็นรถไซส์ใหญ่ยางแบบนี้เนี่ยไม่ค่อยกล้าซิ่งสักเท่าไหร่พอล้อ22 นิ้วนะคะกรณีที่ถ้ายางเนี่ยรั่วในตำแหน่งที่ปะไม่ได้เนี่ยอันนี้จะงานใหญ่แล้วนะคะ เพราะว่ายางไซส์นี้เป็นไซส์พิเศษดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีการสั่งยางล่วงหน้าด้วยนะหลายๆร้านเนี่ยขนาดในตัวเมืองเชียงใหม่เองก็อาจจะไม่ได้สต็อกยางไว้เรียกว่า20 นิ้วเองยังลำบากเลยครับนี่22 นิ้วนะครับเที่ยวทางไกลก็ต้องระวังนิดนึงแล้วก็คันนี้ยางไม่ใช่รันแฟลตเนาะไม่ใช่รันแฟลตก็ยังดี อันนั้นก็จะยิ่งต้องระวังมากขึ้นไปอีกนะถ้าเป็นรันแฟลตวันนี้ขับขึ้นมาแบบต่อเนื่องนะครับเพราะเราทดสอบหยุดเนินชันรอบแรกให้ได้ดูกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยเวลาที่เราขับมาเที่ยวเราก็จะขับขึ้นประมาณนี้นะครับ40-50ขึ้นไปเรื่อยๆกดคันเร่งเบาๆแถบการใช้พลังงานขึ้นมาสักประมาณ 40-50% นะครับคือถ้าเราไม่ได้ไปหยุดออกตัวทางชันหยุดออกตัวทางชันเนี่ยมันจะไม่ได้โหลดมอเตอร์มากนะเทียบกับเราเองก็ได้นะครับสมมุติว่าเราปั่นจักรยานขึ้นเนินอย่างเงี้ยถ้าเราพยายามปั่นคงที่ไปเรื่อยๆในเกียร์ที่เหมาะสมนะครับมันก็ไปได้เรื่อยๆแต่ถ้าเราหยุดปั่นออกตัวใหม่มันก็กินแรงเราเยอะนะครับช่วงนั้นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับถ้ากดลึกหน่อยเนี่ยมันก็จะดึงแรงออกเนี่ยข้างซ้ายนะครับก้อนหินเริ่มเทิ่มเลยแล้วถ้าขับรถคันใหญ่มาเส้นทางแบบนี้ก็จะต้องขับค่อมเลนนิดนึงคันนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ปิดตัวระบบเลนคีปนะครับคือเขาไม่ได้ดึงเราแรงมากแค่มีขึ้นเตือนแดงๆหน้าจอมีดึงเล็กน้อยไม่ได้ดึงแรงบางคันเนี่ยผมจะต้องปิดตัวระบบนี้ไปนะครับเพราะว่าเราขับเส้นทางที่มันเป็นทางชันมากแล้วก็โค้งคดเคี้ยวเนี่ยใช่มันจะดึงเรากลับไม่ได้อยู่เซนเตอร์กลางเลนตลอดใช่ครับการฝืนพวงมาลัยของระบบเลนคีปในหลายๆคันนี่ก็จะทำให้เราควบคุมรถยากขึ้นใช่ครับมันจะเข้าโค้งได้ไม่สมูทถ้าระบบเลนคีปมาคอยดึงเราระหว่างที่เข้าโค้งนะครับคันนี้นี่ไม่ต้องปิดระบบนะผ่านจุดพักรถแล้วนะครับวันนี้มีรถลงมาจากข้างบนเยอะอยู่ไป
ได้เรื่อยๆเลยนะครับเลี้ยงคันเร่งขึ้นมาต่อเนื่องช่วงนี้จะเป็นช่วงที่มีก้อนหินเยอะสักหน่อยแล้วก็มันจะมีเนินอยู่ตรงนึงนะครับที่เป็นสเต็ปต้องค่อยๆขึ้นไปนะจุดที่เราพ้นโค้งเมื่อกี้ขึ้นมานะครับมันจะเป็นทางชันต่อเนื่องอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะเรียกว่าชันมากนะครับเนี่ยตรงนี้คันนี้ต้องเบาๆหน่อยครับความเร็ว40 50 60เนี่ยกดขึ้นไปได้เรื่อยๆเลยนะถ้าเราจะขึ้นแบบเร็วๆหน่อยนะครับรถไฟฟ้านี้ทำให้การขับขึ้นเขานี้ทำได้ง่ายและสะดวกขึ้นนะกดแต่นิดนึงโอเคไม่ต้องลุ้นเยอะนะครับช่วงที่ขึ้นทางชันตรงนี้มีดินสไลด์ลงมานะครับใกล้ถึงแล้วนะครับขึ้นมาถึงตรงจุดนี้แล้วก็ขึ้นมาได้สบายๆนะครับขึ้นมาเรื่อยๆวันนี้เสียงแตรดังดีนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับถ้าเป็นแบบนี้ผมจะค่อยๆขึ้นมากับรถไซส์ใหญ่ยางใหญ่เนี่ยจะไม่ซิ่งนะครับจัดให้ตรงนี้นิดนึง60 70 80นะครับทำความเร็วได้สบายๆอยู่แบบนี้ก็คือมอเตอร์ยังไม่ร้อนเกินนะครับถ้ามอเตอร์เราร้อนเนี่ยเราจะไม่สามารถเร่งความเร็วขึ้นไประดับ 7-80 เมื่อกี้ได้นะครับขึ้นมาถึงข้างบนอากาศภายนอก23 องศานะครับเย็นสบายกำลังดีที่โชว์อยู่บนหน้าจอตอนนี้นะครับข้างล่างก่อนที่จะขับขึ้นมาเมื่อกี้34 องศานะต่างกันอยู่10 กว่าองศาเลยนะครับแล้วก็ข้างบนนี้ตอนนี้น่าจะเมฆเยอะอยู่พอดีแดดไม่แรงนะครับเมื่อกี้ในบางเนินเนี่ยรู้สึกว่าอาจจะต้องเหยียบคันเร่งลงไปลึกสักหน่อยนะครับแต่พอรถเคลื่อนตัวไปได้เรื่อยๆแล้วเนี่ยเราสามารถเร่งความเร็วขึ้นมาตามปกติได้เลยดูจากสภาพแถวนี้ก่อนหน้านี้เมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับก็เป็นอาทิตย์ที่มีพายุเข้านะดูจากพื้นแล้วก็พอวัน2 วันนี้นะครับถามเจ้าหน้าที่ทางเชียงใหม่ก็บอกว่าไม่มีฝนมา 2-3 วันแล้วก็ร้อนด้วยคันนี้วงเลี้ยวอยู่ประมาณ 6.19 เมตรนะครับอันเนี้ยต้องมีการถอยสัก1 ทีนะเลี้ยวครั้งเดียวไม่พ้นนะครับวงเลี้ยวจะกว้างหน่อยขับขึ้นมาถึงแบตเตอรี่เหลืออยู่ 68% นะครับใช้ไป 10% พอดีเป๊ะเลยเหลือ 68% เนี่ยยังเยอะมากอยู่เลยนะครับสำหรับแบตเตอรี่คันนี้แบตเตอรี่เหลือ 68%ระยะทางที่เราขับขึ้นมาเนี่ย 13.5 กิโลเมตรนะครับแต่การใช้พลังงานเฉลี่ยไม่ขึ้นนะครับมันน่าจะใช้พลังงานมากเกินนะดูกราฟการใช้พลังงานเอาแค่10 กิโลเมตรที่ผ่านมานะครับขึ้นไปอยู่49นะอยู่ประมาณ50-49นะครับแต่ในทริปเนี่ยไม่ขึ้นค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานแล้วก็การใช้พลังงานรวมตั้งแต่ขับมาจากเชียงใหม่นะครับตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น 23.7 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100 กิโลเมตรนะครับวัดอุณหภูมิจานเบรกก่อนขับลงนะครับจานเบรกหน้าอุณหภูมิอยู่ประมาณ31 องศาแล้วก็ดูที่อุณหภูมิจานเบรกหลังนะครับจานเบรกหลัง30 องศาอากาศภายนอกเนี่ยอุณหภูมิประมาณ20 องศานะครับด้านหลังซ้ายก็ประมาณ30และอุณหภูมิจานเบรกด้านหน้าซ้าย32 องศานะครับในคันนี้เขาให้ระบบ Hill Descent Control มาด้วยนะครับระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันแต่ถ้าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยปกติเราควรจะใช้พวกระบบ Regen นะครับใช้มอเตอร์มาหน่วงความเร็วจะได้ไม่ไปใช้ระบบเบรกเยอะเกินนะครับถ้าลงเขาทางชันไกลๆเนี่ยเราใช้พวกระบบนี้เขาจะใช้เบรกเป็นหลักนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่คันนี้นะครับถ้าเราใช้ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางชันเนี่ยการทำงานของเขาจะเป็นยังไง
แล้วก็อุณหภูมิจานเบรกจะเพิ่มขึ้นมาสักขนาดไหนนะครับระบบนี้เนี่ยเหมาะกับการลงทางชันที่เป็นพวกทางลูกรังนะครับถ้าเราไม่คุ้นเคยกับเส้นทางนั้นเผื่อว่ามันชันมากๆแล้วเราไปกดเบรกแรงๆเนี่ยรถอาจจะลื่นถลายแล้วก็เป็นอันตรายได้แต่ถ้าเป็นทางลาดยางแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นรถไฟฟ้าเนี่ยเราใช้ระบบรีเจนลงไปยาวๆได้เลยนะครับเขาจะไม่ใช้งานเบรกเยอะอันนี้ผมก็จะทดสอบให้ดูนะครับกดเปิดระบบขึ้นมาบนหน้าจอตรงมุมซ้ายล่างนะครับจะมีรูปรถลงทางชันขึ้นมาเป็นสีเขียวแล้วเขาก็จะค่อยๆไหลลงแบบนี้นะครับที่ความเร็วประมาณ 17-18 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแถบการรีเจนเนี่ยไม่ขึ้นเลยนะครับอันนี้น่าจะเป็นการใช้ตัวเบรกล้วนๆเลยนะครับผ้าเบรกกับจานเบรกเพื่อชะลอความเร็วระหว่างลงทางชันนะครับถ้าแตะคันเร่งลงไปเพิ่มความเร็วขึ้นไปนะครับประมาณ30ที่30นะครับระบบยังทำงานได้อยู่นะถ้าเขาติดกระพริบเนี่ยคือระบบช่วยลงทางลาดชันทำงานนะครับขึ้นมาประมาณ40เนี่ยสัญลักษณ์จะติดค้างนะครับแปลว่าระบบเนี่ยยังไม่ทำงานต้องให้ความเร็วต่ำกว่าสัก40ลงมานะครับแต่ช่วงนี้มันเป็นการเลี้ยวโค้งนะครับผมจะต้องเหยียบเบรกช่วงที่เราเหยียบเบรกเนี่ยเป็นการใช้รีเจนนะครับแถบการรีเจนก็ขึ้นมาเป็นสีเขียวแต่พอระบบกลับมาทำงานเนี่ยการรีเจนเนี่ยจะถูกตัดออกไปเลยนะครับลองปล่อยให้รถค่อยๆไหลลงไปนะความเร็วก็จะอยู่ประมาณ22 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ22-23แล้วพอมันเป็นช่วงชันขึ้นผมรู้สึกได้เลยนะครับว่าเบรกเนี่ยจับขึ้นมามากขึ้นเพื่อให้รถเนี่ยไม่ไหลเร็วจนเกินไปนะความรู้สึกตอนนี้รู้สึกแบบนั้นเลยนะครับเหมือนว่าเราแตะเบรกลงไปแต่ตอนเนี้ยเท้าผมยังไม่ได้เหยียบเบรกนะครับค่อยๆให้รถไหลลงไปแต่พอเป็นช่วงโค้งตรงนี้เราจะต้องเหยียบเบรกนะครับต้องตีวงกว้างหน่อยนะครับรถคันนี้แล้วก็ถ้าเป็นบริเวณที่มันไม่ได้ชันนะครับเรียบๆเนี่ยเขาก็มีเซ็นเซอร์จับนะครับถ้าเป็นช่วงที่มันไม่ชันระบบก็จะยังไม่ทำงานนะถึงแม้จะความเร็วต่ำกว่า40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยพอเป็นทางชันนะครับเขาก็ค่อยๆไหลลงไปความเร็วประมาณ27นะครับจุดนี้ชันมากๆนะลงไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับความรู้สึกนี้คือเหมือนเราแตะเบรกลงอยู่เรื่อยๆนะครับผมว่าอุณหภูมิจานเบรกน่าจะขึ้นสูงอยู่นะดูจากแถบการรีเจนที่ไม่ขึ้นสักนิดเลยอาจจะไม่เอาระบบรีเจนเข้ามาช่วยเลยนะครับน่าจะใช้เบรกเต็มที่อันนี้จะคล้ายๆกับใครที่ขับลงเขานะครับถ้าหากเป็นรถน้ำมันอยู่เนี่ยมันจะเหมือนเวลาที่เราแตะเบรกค้างไหลลงไปเบาๆอย่างนี้เรื่อยๆจานเบรกมันจะร้อนนะครับเดี๋ยวผมเปิดกระจกดูนิดนึงนะว่ามีกลิ่นอะไรหรือเปล่าคือถ้าเราลงเขายาวๆก็อาจจะแง้มกระจกไว้สักนิดนึงนะเผื่อว่าจานเบรกร้อนเกินนะครับอันนี้เราก็ลงมาได้สักระยะหนึ่งนั่นแหละแล้วก็สังเกตที่เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับไม่มีการเพิ่มขึ้นเลยนะอันนี้ก็ยิ่งชัดเลยนะครับว่าเขาใช้เบรกล้วนๆนะไม่มีไฟกลับเข้าแบตเลยนะครับก่อนลงแบตเตอรี่มีอยู่ 68% ลงมาถึงตรงนี้แบตก็68แต่พอความเร็วเราเกิน40นะครับแล้วเราแตะเบรกเนี่ยแถบการรีเจนเราจะขึ้นนะอันนี้ก็คือการใช้การรีเจนนะครับข้างหน้านี้ใกล้จะถึงตรงจุดพักรถละเดี๋ยวผมชะลอความเร็วลงมาหน่อยด้านหลังก็ไม่มีรถตามมานะครับค่อยๆให้ระบบตัวช่วยลงทางลาดชันเนี่ยทำงานบริเวณจุดนี้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะวัดอุณหภูมิจานเบรกแล้วก็บริเวณนี้เดี๋ยวต้องค่อยๆเลี้ยวเข้าไปนะครับหาพื้นที่เรียบๆหน่อยโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูอุณหภูมิจานเบรกกันนะครับแค่เปิดประตูลงมานะครับได้กลิ่นเหมือนกลิ่นไหม้เลยนะอุณหภูมิจานเบรกขึ้นไปสูงเลยนะครับแต่ไม่มีควันออกมานะมาดูที่จานเบรกหน้ากันก่อนนะครับระดับ180องศานะครับคือตั้งแต่ความรู้สึกตอนที่ขับลงก็รู้แล้วแหละว่าเขาน่าจะใช้เบรกเป็นหลักเลย
รวมถึงแถบการรีเจนเนี่ยไม่ขึ้นนะครับก็แปลว่าเบรกล้วนๆนะครับ183องศาแล้วก็มาดูที่ทางด้านซ้ายเหมือนกันนะครับสูงสุดอยู่ประมาณ180กว่าองศานะครับสำหรับอุณหภูมิจานเบรกนะครับถ้ามันขึ้นไประดับ 300-400 องศาแล้วเนี่ยมันจะเริ่มเบรกเฟดนะครับเบรกไม่ค่อยอยู่ก็จะเป็นอันตรายได้นะนี่ขนาดว่าเราทดสอบระยะทางสั้นๆเองนะครับไม่ได้ลงแบบยาวๆทดสอบให้ดูนะครับสำหรับใครที่กำลังใช้รุ่นนี้นะเวลามาขับลงทางชันเนี่ยไม่ควรใช้ระบบช่วยลงทางลาดชันนะครับถ้าเป็นทางชันแบบยาวๆนะแต่ถ้าลงทางชันแบบระยะสั้นๆเนี่ยไม่เกินที่ผมทดสอบให้ดูเนี่ยก็ยังโอเคอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวผมเทียบให้ดูกับการลงแบบใช้รีเจนนะว่าอุณหภูมิจานเบรกเนี่ยจะต่างกันขนาดไหนนะครับได้เห็นอุณหภูมิจานเบรกด้วยการลงแบบ Hill Descent Control แล้วนะครับขึ้นไป180องศาเลยทีเดียวคราวนี้เดี๋ยวกลับขึ้นไปใหม่นะครับแล้วก็พาลงแบบยาวๆใช้เฉพาะการรีเจนให้ดูนะครับให้เห็นถึงความแตกต่างของอุณหภูมิจานเบรกเวลาที่เราขับมาเที่ยวเขาเที่ยวดอยนะครับการเร่งขึ้นเขาเนี่ยก็ทำได้สบายๆนะที่เราได้ทดสอบให้ดูกันไปแล้วในรอบแรกนะครับสำหรับรถไฟฟ้านะครับเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เนี่ยก็มีผลต่อพละกำลังนะถ้าหากเรามาเที่ยวเขานะครับแล้วแบตเตอรี่เหลือน้อยเนี่ยกำลังของมอเตอร์ในการขึ้นเขามันก็จะต่างกันกับแบตเตอรี่เหลือเยอะๆนะครับเผื่อบางทีใครดูว่าผมเอาคันนี้มาทดสอบขึ้นเขาให้ดูแต่แบตเตอรี่ผมอาจจะเหลือเยอะกว่าใครอาจจะมาขึ้นตอนแบตเหลือน้อยๆเนี่ยพอแบตเหลือน้อยนะครับอัตราเร่งเนี่ยมันจะน้อยลงเพราะว่ากำลังไฟที่จ่ายมาจากมอเตอร์เนี่ยมันลดลงนะครับไม่สามารถจ่ายได้เต็มกำลังอันนี้เราก็ต้องดูเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ด้วยนะครับถ้ามาขึ้นทางชันๆแบบดอยอ่างขางแบบเนี้ยมีแบตเตอรี่เหลือเยอะได้เท่าไหร่ยิ่งดีนะครับยิ่งถ้าใครมาแคมปิ้งเนี่ยขับขึ้นมามันจะต้องเหลือเปอร์เซ็นต์แบตไว้เยอะๆไว้เรานอนแคมปิ้งหรือใช้งาน V2L นะครับทั่วไปปกติเขาขับมาขึ้นดอยกันนะครับก็ความเร็วประมาณนี้40-50ขับขึ้นไปเรื่อยๆยิ่งสำหรับคันนี้แล้วเปิดโหมดสปอร์ตนะครับแตะคันเร่งเบาๆเลยนะครับอย่างเช่นตอนนี้เปอร์เซ็นต์การใช้พลังงานเนี่ยอยู่แค่ประมาณ 10-20% เองนะครับช่วงที่เราแตะคันเร่งเบาๆไปเนี่ยขับขึ้นมาระยะทางสั้นๆนะครับจากจุดพักรถเมื่อกี้แบตเตอรี่ 68% เนี่ยตอนนี้ลดมาเหลือ 65% นะครับเดี๋ยวเราไปจอดให้อุณหภูมิจานเบรกลงไปต่ำๆสักหน่อยแล้วก็ค่อยขับลงยาวๆทีเดียวเลยนะครับอุณหภูมิภายนอกบนรถโชว์ว่า22องศาระหว่างที่รอให้อุณหภูมิจานเบรกเนี่ยเย็นลงนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูตัวเบาะ Zero Gravity นะนอกจากกดบนหน้าจอหรือเลือกโหมดที่พักผ่อนนะครับเรากดที่ปุ่มที่อยู่บริเวณนี้ได้เลยตรงนี้นะครับกดเพียงครั้งเดียวเบาะก็จะปรับตำแหน่งนะครับแล้วให้อยู่ในลักษณะเป็นแบบ Zero Gravity เหมือนว่าเรานอนลอยอยู่ในอากาศนะครับกดครั้งเดียวนะครับเขาปรับให้เลยแล้วก็เราสามารถปรับเพิ่มเติมได้นะครับที่ปุ่มตรงนี้ปรับที่รองน่องนะครับแล้วก็ปุ่มนี้จะเป็นการเอียงเบาะนะครับนี่เอียงแบบนี้อันนี้ผมลองนอนดูแล้วนะครับก็สบายดีอยู่นะเวลาที่เราไปจอดชาร์จเราปรับนอนรอระหว่างชาร์จก็ได้หรือว่าระหว่างวันนะครับเหนื่อยเนี่ยพักเที่ยงมานอนรอตรงนี้แล้วก็เปิดแอร์ในรถไว้ได้เลยนะครับคราวนี้ต้องการให้เบาะกลับมาอยู่ในตำแหน่งเดิมกดที่ปุ่มนี้แค่ครั้งเดียวนะครับปุ่มใหญ่ตรงนี้
เบาะก็กลับมาอยู่ในตำแหน่งเดิมเรียบร้อยนะครับจอดมาประมาณ20นาทีนะครับอุณหภูมิจานเบรกหน้าจากประมาณ180กว่าองศาลดลงมาเหลือ53องศานะครับที่สูงสุดอยู่ประมาณ45ถึง53นะครับแล้วก็ดูที่อุณหภูมิจานเบรกหลังสูงสุด38องศานะครับเดี๋ยวเราขับลงโดยใช้ระบบรีเจนแล้วมาดูอุณหภูมิจานเบรกกันคราวนี้เราขับลงโดยการใช้มอเตอร์รีเจนช่วยหน่วงความเร็วระหว่างลงทางลาดชันนะครับผมจะลงด้วยโหมดประหยัดพลังงานเลยนะเพราะว่าโหมดนี้เนี่ยความรู้สึกในการรีเจนเมื่อวานที่เราทดสอบนะครับมันรีเจนมากสุดแล้วก็เดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยลองทดสอบการรีเจนที่ความเร็วต่ำดูสักหน่อยนะครับบริเวณเนินเล็กๆตรงนี้ชะลอความเร็วให้เหลือ0ก่อนนะครับแล้วเราก็ขับไปค่อยๆสักความเร็วไม่เกิน20ลองเหยียบเบรกมีการรีเจนอยู่นะครับรีเจนแบบนิดหน่อยอันนี้ก็คือเวลาที่เราขับลงทางชันมากๆเนี่ยถ้าขับความเร็วต่ำนะครับรีเจนก็อาจจะทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับเขาก็จะใช้ทั้งเบรกแล้วก็รีเจนช่วยกันชะลอความเร็วระหว่างลงทางชันนะครับอุณหภูมิจานเบรกก็อาจจะเพิ่มขึ้นในระดับหนึ่งแต่ถ้าเราใช้ความเร็วสูงขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็จะรีเจนได้หนักขึ้นนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เรามีอยู่ 65% นะครับเดี๋ยวดูว่าเราขับลงไปประมาณ13กิโลเมตรเนี่ยทั้งหมดจะได้แบตคืนมากี่เปอร์เซ็นต์ช่วงแรกที่ผมได้ทดสอบให้ดูนะครับหากเป็นการลงทางชันแบบยาวๆนะครับแล้วมีรถอยู่ด้านหน้าถ้าเราใช้ความเร็วต่ำเนี่ยมันก็อาจจะทำให้อุณหภูมิจานเบรกร้อนได้ก็เลยทดสอบเทียบให้ดูนะครับการรีเจนที่ความเร็วต่ำแล้วก็การรีเจนที่ความเร็วสัก30-40นะครับเนี่ยพอสัก30เนี่ยแถบการรีเจนเนี่ยก็จะเยอะกว่าตอนที่เราทดสอบที่ความเร็วต่ำๆ10-20นะครับพอความเร็ว50นะยกเท้าออกจากคันเร่งนะครับขีดการรีเจนเนี่ยประมาณสัก 30% นะเท่าที่สังเกตด้วยสายตานะครับอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้เขาไม่แสดงเปอร์เซ็นต์บอกแล้วก็ไม่มีกำลังไฟในการรีเจนบอกนะครับตรงจุดนี้ลองยกเท้าออกจากคันเร่งเขาก็ลงด้วยความเร็วประมาณ30กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับพอเป็นจุดที่ชันหนักๆตรงนี้เราต้องเหยียบเบรกเพิ่มเข้าไปด้วยแถบการรีเจนก็จะสูงขึ้นนะครับแต่มันจะลงไปทางด้านล่างนะเวลาที่เราเหยียบเบรกแล้วก็รีเจนส่วนการใช้พลังงานเนี่ยขีดก็จะขึ้นไปด้านบนเป็นสีเทานะครับเดี๋ยวผมจะพยายามลงที่ความเร็วสูงสักหน่อยสัก30-40นะถ้าเราลงความเร็วต่ำเกินเนี่ยอุณหภูมิจานเบรกก็อาจจะเพิ่มขึ้นเยอะหน่อยด้านหน้าเขาก็ต้องค่อยๆลงนะครับใช้ Engine Brake ช่วยนะพอเป็นรถสันดาปนะครับเนี่ยถ้าเราลงเขาทางยาวๆนะครับแล้วมีรถคันด้านหน้าเนี่ยขับช้าๆแบบนี้นะครับแล้วเราเลียเบรกตามลงไปที่ความเร็วต่ำเรื่อยๆนะหากว่าไม่ใช่รถไฟฟ้านะครับอุณหภูมิจานเบรกเราจะสูงนะมันจะคล้ายกันกับที่เราขับลงแบบใช้ Hill Descent Control เมื่อกี้เลยถ้าเราเอาเท้าเนี่ยไปแตะเบรกค้างไว้แล้วก็ค่อยๆไหลลงไปที่ความเร็วต่ำนะครับเราอาจจะปล่อยให้เขาขับไปไกลๆก่อนแล้วค่อยตามลงไปหรือว่าถ้ามีจุดที่แซงได้ก็แซงนะครับอันนี้ผมทิ้งระยะห่างสักนิดหน่อยแล้วให้รถไหลได้สักความเร็ว40ระบบการรีเจนก็รีเจนอยู่สักประมาณ 20-30% นะครับแต่พอเป็นช่วงโค้งนะเขาก็จะต้องช้าลงนะเราก็จะต้องช้าตามนะครับไม่แน่ใจว่าวันนี้เราลงไปถึงเนี่ยอุณหภูมิจานเบรกจะขึ้นมาประมาณสักเท่าไหร่นะครับถ้าเรายังลงตามไปเรื่อยๆที่ความเร็วไม่ได้สูงมากนักแต่ดูเขาก็ลงที่ความเร็วสูงอยู่นะครับก็ประมาณ 30-40 นะไม่ได้ลงช้ามาก อันนี้ตอนที่เหยียบเบรกตอนนี้อยู่ก็คือใช้ทั้งรีเจนและเบรกร่วมกันในรถไฟฟ้าเนี่ยถ้าเราเหยียบเบรกลงไปก่อนเนี่ยเขาจะใช้มอเตอร์มาช่วยรีเจนเพื่อหน่วงความเร็วแต่ถ้ารถมันเหมือนว่าจะเบรกไม่อยู่ตัวรถเขาก็จะสั่งให้ผ้าเบรกเนี่ยมาจับที่จานเบรกนะครับเพื่อช่วยชะลอความเร็ว
แต่ในตอนแรกเลยที่เราแตะเบรกลงไปก่อนเนี่ยเขาจะเอามอเตอร์มาหน่วงก่อนนะครับเราสังเกตจากขีดการรีเจนได้เลยนะครับเวลาที่เราเหยียบเบรกลงไปเนี่ยขีดการรีเจนมันก็จะเพิ่มขึ้นความเร็ว40-50แล้วผมก็แตะเบรกลงไปเบาๆนะครับขีดการรีเจนก็ขึ้นไปสัก 40-50% อันนี้ก็เป็นการใช้รีเจนแบบเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ก่อนหน้านี้ที่เราขับความเร็วสัก 20-30 ขีดการรีเจนมันก็อยู่แค่ประมาณสัก 10-20% ถ้าช่วงอย่างนี้เนี่ยเราให้มันมีช่วงที่รถไหลทำความเร็วเพิ่มแล้วก็แตะเบรกลงไปเพิ่มนะครับให้รีเจนทำงานความเร็วลงเขาที่รู้สึกปลอดภัยอยู่นะครับอย่างเส้นทางเนี่ยก็ไม่เกินสัก 40-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเขาก็จะมีป้ายบอกไว้ด้วยตอนนี้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 67% แล้วนะครับพอจุดชันๆแล้วก็โค้งเยอะๆแบบนี้เนี่ยเขาก็จะต้องชะลอความเร็วแล้วก็พอมันเป็นรถไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะครับคือเวลาเรามองไปเนี่ยมันไม่ค่อยพ้นด้านหน้าผมก็จะตีวงเอาไว้กว้างสักหน่อยพอเป็นรถไฟฟ้านะครับการขึ้นเขาเนี่ยก็ทำได้ง่ายขึ้นรวมถึงเวลาที่เราลงเขาอย่างเช่นแบบนี้นะครับก็ทำให้การลงเขาเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นเหมือนกันนะเพราะมีระบบรีเจนมาช่วยนะครับระหว่างที่ลงเนี่ยนอกจากจะช่วยชะลอความเร็วระหว่างลงเขาก็ยังปั่นไฟกลับเข้าแบตเตอรี่ให้ด้วยนะครับเราลงมาใกล้จะถึงจุดที่เป็นชันมากๆช่วงแรกนะครับทั้งชันแล้วก็โค้งหักศอกนะครับลงมาถึงตรงจุดนี้แล้วช่วงขับลงนี้แป๊บเดียวนะครับแล้วก็มุมนี้นะครับถ้าใครมาครั้งแรกเนี่ยมองลงมานี่แบบโอ้โหทั้งชันทั้งหักศอกนะครับนี่นะครับเนินชันๆแล้วก็เห็นวิวกว้างไกลนะครับตรงจุดนี้ถ้าเป็นทางชันยาวๆแบบนี้เนี่ยเหมาะแก่การใช้รีเจนเลยนะครับปล่อยรถไหลลงไปแล้วก็ตั้งรีเจนให้หนักสุดนะครับลงทางชันไปเรื่อยๆเนี่ยได้แบตเตอรี่กลับเข้ามาด้วยนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เราเพิ่มมาแล้ว 3% นะครับขึ้นมาเป็น 68% มาถึงช่วงทางชันก่อนจะถึงจุดแวะวัดอุณหภูมิจานเบรกแล้วนะครับนี่ผมก็ลงด้วยความเร็ว40-50 ลงมาเรื่อยๆนะครับวันนี้เราขับตามรถคันด้านหน้าลงมายาวๆเลยนะตั้งแต่ข้างบนเขาก็ลงด้วยความเร็วไม่ได้ช้ามากนะครับขับตามลงมาเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะได้ดูอุณหภูมิจานเบรกนะครับต่างกันกับลงด้วย Hill Descent Control ขนาดไหนหลังจากที่เราขับลงมายาวๆเนี่ยอุณหภูมิจานเบรกหน้าขึ้นไปสูงสุด83องศานะครับเพิ่มขึ้นมาประมาณ30องศาจาก53นะไม่ได้เยอะเลยนะครับแล้วก็อุณหภูมิจานเบรกหลังนะครับสูงสุดประมาณ68เกือบ70องศานะครับก่อนลงเนี่ยประมาณ38ตีว่า40นะครับขึ้นมา68ถึงเกือบ70ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ30องศาเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับว่าต่างกันคนละเรื่องเลยนะรอบแรกเราลงระยะทางสั้นๆนะครับอุณหภูมิจานเบรกขึ้นไป180อันนี้ลงเขาแบบใช้โหมดประหยัดสุดรีเจนหนักสุดและเหยียบเบรกช่วงทางชันนะครับอุณหภูมิจานเบรกเพิ่มขึ้นมาแค่30องศาเองได้เห็นอุณหภูมิจานเบรกเทียบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับระหว่างลงด้วยระบบช่วยลงทางลาดชัน
กับลงแบบธรรมดานะครับในรถไฟฟ้าเนี่ยใช้ระบบรีเจนขับลงเขามาเรื่อยๆถ้ามันความเร็วสูงมากเราก็แค่เหยียบเบรกลงไปนะครับก็จะเป็นการหน่วงความเร็วโดยใช้มอเตอร์รีเจนหลังจากนี้ก็ขับลงต่อยาวๆนะครับไปจนถึงจุดที่เราเริ่มขับขึ้นมาแล้วดูว่าได้แบตเตอรี่กลับมากี่เปอร์เซ็นต์นะครับตอนนี้แบตเตอรี่ก็ยังอยู่ที่ 68% ในรถไฟฟ้าบางรุ่นเนี่ยเขาก็จะตัดระบบช่วยลงทางลาดชันออกไปเลยนะครับไม่ได้ให้มาละก็ใช้ระบบรีเจนเนี่ยเป็นหลักไปเลยนะอย่างเช่น Tesla ก็จะไม่มี Hill Descent Control นะครับในการลงทางชันตอนขับขึ้นเราก็ขึ้นด้วยโหมดสปอร์ตนะครับแต่พอเป็นตอนลงเนี่ยเลือกเป็นโหมดประหยัดพลังงานแบบนี้เหมาะกับการลงทางชันเลยนะครับเขาจะรีเจนได้แบบหนักสุดละในโหมดประหยัดเนี่ยถ้าเป็นการขึ้นทางชันแบบนี้นะครับก็แค่กดคันเร่งลงไปลึกหน่อยคือถ้ารถเขาทำความเร็วได้แล้วนะครับอย่างที่ผมบอกไป 40-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วเนี่ยเรากดคันเร่งไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ไม่ต้องพยายามนะครับตอนขับลงนี้ก็อาจจะมีเสียงถุงปูนถูกันดังเข้ามาในกล้องอยู่นะดังเอียดที่ดังเข้ามาตอนนี้นะครับตรงจุดนี้เป็นเนินชันนะครับจุดแรกที่เราทดสอบหยุดแล้วก็ออกตัวบริเวณเนินชันตอนขึ้นดูเหมือนไม่ชันมากนะครับช่วงขับลงเนี่ยมองไปข้างหน้านี่ชัดเลยว่าแบบชันมากๆเลยนะครับแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 69% แล้วนะครับคันนี้เนี่ยแบตเตอรี่ขนาด116กิโลวัตต์อเวอร์นะครับหารออกมาเป็น 1% เนี่ยก็ประมาณ 1.16 กิโลวัตต์อเวอร์นะครับเดี๋ยวพอเราไปถึงจุดเริ่มต้นเนี่ยก็ดูว่าได้แบตเตอรี่กลับมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ประมาณคร่าวๆได้เลยนะครับว่าเราได้ไฟกลับมาเท่าไหร่นะสมมุติว่าได้ไฟกลับมา 5% ก็ประมาณ5กิโลวัตต์อเวอร์นะครับเดี๋ยวเรามาดูเปอร์เซ็นต์ที่ได้คืนมาดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานตั้งแต่ขับขึ้นและขับลงทั้งหมดนะครับสรุปว่าได้แบตเตอรี่คืนมา 4% นะครับก่อนขับลงเนี่ยมีอยู่ 65% ขับลงมาแบตเตอรี่เหลือ 69% นะครับและตอนที่เรามาถึงเนี่ยแบตเตอรี่มีอยู่ 78% นะครับขับขึ้นขับลงแล้วก็ขับทดสอบใช้แบตเตอรี่ไปทั้งหมด 9% นะครับมาดูที่ระยะทางเราขับขึ้นแล้วก็ขับลงทั้งหมด32กิโลเมตรนะครับใช้แบตเตอรี่ไป 9% แต่ว่าค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยทำไมไม่เฉลี่ยออกมานี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเป็น0เลยแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานรวมนะครับตั้งแต่เชียงใหม่มาถึงฝางขึ้นลงดอยอ่างขางตอนนี้อยู่ที่ 19.9 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับสำหรับแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่ 69% เนี่ยขับกลับเชียงใหม่ได้สบายๆเลยนะครับเราขับมาถึงเนี่ยใช้แบตเตอรี่ไปแค่ 22% เองนี่เหลือตั้ง 69% ขับกลับได้แบบหายห่วงหรือใครขับมานอนแคมปิ้งนะครับคันนี้เบาะหลังอาจจะไม่เหมาะแคมปิ้งสักเท่าไหร่อาจจะมานอนเล่นชิลๆหรือใช้พวก B2L แบตเตอรี่เนี่ยเหลือเลยนะครับก้อนใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ที่เราขับลงมาเนี่ยได้เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่คืนมา 4% แต่ถ้าคิดเป็นปริมาณไฟแบบคร่าวๆนะครับ 1% เนี่ยมันประมาณ 1.16 เราได้คืนมา 4% มันประมาณ 4.4 กิโลวัตต์อเวอร์นะครับหากไปเทียบกับรถรุ่นอื่นที่มาขับลงทางชันแบบนี้เหมือนกันแต่แบตเตอรี่เขาไซส์เล็กกว่านะครับเช่นสมมุติแบตที่เป็น80กิโลวัตต์อเวอร์แล้วมอเตอร์ขนาดใกล้เคียงกันประมาณ300แรงม้านะครับขับลงมาเนี่ยเขาอาจจะได้แบตคืนมา 5-6% เปอร์เซ็นต์มากกว่าก็จริงแต่แบตเตอรี่เขาไซส์เล็กกว่านะครับถ้าเราเอาปริมาณแบตเนี่ยลองมาคูณกับมันก็จะใกล้เคียงกันนะครับแถว 4-5 กิโลวัตต์อเวอร์ช่วงที่เราขับออกจากชายปราการนะครับช่วงนี้จะเป็นถนนโค้งกว้างๆแล้วก็ถนนลาดยางแบบเรียบๆนะครับถ้าเป็นถนนแบบนี้เนี่ยการเข้าโค้งนะครับแล้วก็ความนุ่มนวลของช่วงล่างคันนี้เนี่ยทำได้ดีแล้วก็เข้าโค้งได้เนียนๆเลยนะครับแบบนี้คือถ้าเราได้ขับช่วงในเมืองที่มันกระเด้งอาจจะคิดว่ามันจะย้วยมันจะโค้งมากหรือเปล่าอันนี้นะครับขับเส้นทางโค้งไปมาแบบนี้อาการโยนหรือโครงนี้เรียกว่าน้อยมากเลยนะครับขับเข้าโค้งนะแบบนี้นะครับถนนเรียบๆขับเข้าโค้งได้ดีเลย
หน้านี้จะเป็นพวกโค้งกว้างๆนะครับถัดจากนี้ไปนิดนึงเนี่ยจะเริ่มเป็นโค้งเล็กๆแบบไปมาเรื่อยๆแล้วนะคราวนี้มาดูช่วงโค้งแบบนี้กันบ้างนะครับแต่ถ้าเราขับมาที่ความเร็วสูงหน่อยนะแล้วก็เข้าโค้งแรงๆอันนี้มันก็จะมีอาการโยนเพิ่มขึ้นมาสักหน่อยนึงนะครับระหว่างทางที่เราขับกลับอยู่ตอนนี้นะครับตอนนี้ถึงเชียงดาวพอดีแล้วก็บนถนนเนี่ยมีไฟถนนในแผนที่ก็มีไฟแสดงให้เราเห็นด้วยนะครับเส้นทางไปทางนี้มีไฟถนนด้านหน้านี้ก็มีไฟถนนนะครับเพิ่งเจอใน Paddle Map นี้นะครับที่โชว์ว่าแบบระหว่างถนนเนี่ยมีไฟข้างทางนะครับและบริเวณนี้นะครับที่มีรูปสัญลักษณ์ไฟแดงแล้วก็เขียนว่า13เขาบอกเราด้วยนะครับว่าตอนนี้ที่เรากดนำทางไปเนี่ยจะผ่านอีกกี่ไฟแดงนะครับถ่ายให้ดูแสงภายในห้องโดยสารช่วงค่ำๆนะครับเห็นทั้งแสงภายในห้องโดยสารรวมถึงไฟหน้านะช่วงนี้เราขับจากเชียงดาวเข้าเชียงใหม่นะครับสำหรับแอมเบียนไลท์บริเวณนี้นะผมว่ามันก็สวยดีนะขับช่วงกลางคืนมืดๆนะครับแล้วก็มีเส้นไฟแอมเบียนไลท์ที่วิ่งรอบตัวเราเลยนะตำแหน่งของไฟแอมเบียนไลท์ตรงเนี้ยมันถูกเก็บไว้ด้านใต้นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่สะท้อนขึ้นไปที่กระจกด้านบนเลยนะครับขับช่วงถนนมืดๆกลางคืนเนี่ยก็ให้ความรู้สึกที่ดีเลยนะครับสำหรับไฟแอมเบียนไลท์ที่เขาตกแต่งให้มาตรงนี้มีไฟส่องเท้านะครับแสงไฟส่องเท้าเนี่ยก็ปรับสีตามแอมเบียนไลท์เลยถ้าเป็นช่วงค่ำๆแบบนี้เนี่ยตัวกล้องมองหลังนะครับก็ยังส่องได้ชัดเจนดีอยู่เลยนะครับเรามองออกไปข้างหน้าเนี่ยเห็นว่าแสงน้อยๆแบบนี้แต่มองผ่านกล้องด้านหลังเนี่ยสว่างกว่าที่ตาเราเห็นนะครับอันนี้กระจกหน้าเนี่ยก็ไม่ได้ติดฟิล์มนะก็คือเห็นความสว่างเท่ากับภายนอกเลยนะครับตอนนี้ขับมาถึงที่แม่โจ้แล้วนะครับแบตเตอรี่เหลือ 50% พอดีเป๊ะโอ้โหแบตเตอรี่เหลือเยอะมากเลยนะแล้วก็เดี๋ยวจะต้องขับไปอีกประมาณ12กิโลเมตรนะครับแวะกินข้าวก่อนเข้าโรงแรมซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับโรงแรมพอดีเดี๋ยวผมจะดูระยะทางที่เราขับไปตอนนี้299.6 กิโลเมตรนะครับก็ตีว่า300กิโลเมตรก็ได้แบตเหลือ 50% นี่ถ้าผมไม่ได้ขับทดสอบไอตัว Hill Descent Control นะครับที่หมดแบตเตอรี่ไปประมาณ 3% อ่ะผมว่าขับไปถึงที่แวะกินข้าวเนี่ยแบตเตอรี่ก็น่าจะเหลือประมาณ 50-51% นะครับนี่เหลือระยะทางที่ต้องวิ่งไปอีก12กิโลเมตรเนี่ยแบตอาจจะเหลือสัก 48% นะครับพอขับไปถึงผมว่าคันนี้เนี่ยขับให้ได้ระยะทาง600กิโลนี้ไม่ยากเลยนะครับตั้งแต่ที่เราขับมาจากกรุงเทพเมื่อวานรวมถึงวันนี้ไปขับขึ้นเขามานะครับขับขึ้นเขาเนี่ยปกติมันจะกินไฟเยอะนะคันนี้ยังสามารถวิ่ง300กิโลเมตรแล้วแบตเตอรี่เหลือ 50% ได้เลยนะครับขับกลับมาถึงที่เชียงใหม่แล้วนะครับแบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 48% เหลือเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ระยะทางที่เราขับไปทั้งหมดเนี่ย 311.2 กิโลเมตรเรียกว่าแบตเตอรี่ 1% เนี่ยขับได้ระยะทาง6กิโลเมตรเป็นธรรมดาของคันนี้เลยนะครับการที่จะขับให้ได้ระยะทางแบบ600กิโลเมตรเนี่ยวันนี้เราขับไปขึ้นเขามาด้วยนะครับเรียกว่าถ้าเราไม่ขับขึ้นอ่างขางเนี่ยคันนี้สามารถขับไปกลับระหว่างเชียงใหม่กับฝางได้2รอบโดยที่ไม่ต้องชาร์จเลยนะครับถ้าดูจากระยะทางที่เขาทำได้แล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับอยู่ที่18กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรนะครับส่วนด้านล่างตรงนี้ผมรีเซ็ตก่อนขับขึ้นดอยอ่างขางแล้วก็มันไม่ยอมโชว์ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานก็งงเหมือนกันนะครับว่าเกิดจากอะไรอันนี้พอกลับมาถึงนี่ตอนนี้มันโชว์ค่าเฉลี่ยแล้วนะครับแต่ว่ามันก็น้อยมากเลยตรงจุดนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับตอนแรกเราขับขึ้นไปบนดอยอ่างขางมันไม่โชว์ค่าเฉลี่ยผมคิดว่ามันอาจจะแบบใช้ไฟมากเกินกว่าที่ระบบเขาจะคำนวณแต่พอขับกลับลงมาก็ยังไม่โชว์นะครับระหว่างขับกลับมาเนี่ยกลางทางก็เริ่มโชว์ขึ้นมาประมาณ 8-9 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรซึ่งมันก็ดูน้อยมากเลยตรงจุดนี้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับพาดูไฟรอบคันตอนกลางคืนนะครับตอนนี้ไฟ Daytime Running Light ชุดนี้นะครับมันจะติดทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนแล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็คือไฟส่องสว่างนะครับตัวไฟต่ำทีนี้เดี๋ยวจะเปิดให้ดูไฟสูงนะครับลองเปิดไฟสูงเนี่ยเวลาเรากดเปิดไฟสูงนะครับด้านใต้เนี่ยมันจะติดเพิ่มขึ้นมาแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูฝั่งที่เป็นกำแพงนะครับเวลาที่เรากดเปิดไฟสูงส่องสว่างขึ้นไปด้านบนเลยนะครับ
และเวลาที่เราปิดไฟสูงนะครับเราก็จะเห็นเส้น cut off ของไฟต่ำอยู่บริเวณนี้นะครับก็ไม่ได้ฟุ้งขึ้นไปข้างบนคราวนี้เดี๋ยวมาดูที่ไฟฉุกเฉินนะครับเราก็จะเห็นตัวไฟเลี้ยวนะเวลาเปิดไฟเลี้ยวนะครับติดอยู่ที่กระจกด้านข้างแล้วก็ไฟตรงนี้นะครับตัวตรงนี้จะติดขึ้นมาเป็นไฟเลี้ยวส่วนไฟ daytime ที่ตำแหน่งนี้ยังติดอยู่เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเราไล่ดูไปรอบๆคันเลยนะครับมาที่ด้านข้างก่อนบริเวณมือจับประตูเนี่ยในตอนกลางคืนเราจะเห็นไฟตรงนี้ได้ชัดเจนเลยนะครับถ้าเราไปจอดในจุดที่มืดๆเนี่ยมองมาเราก็จะเห็นแล้วว่าเราจะต้องล้วงมือไปที่บริเวณไหนคราวนี้มาต่อที่ด้านหลังนะครับอันนี้ไฟเลี้ยวนะครับจะเป็นแบบซีเควนเชียลนะครับออกซ้ายแล้วก็ออกขวาแล้วก็ดูเวลาที่เราเหยียบเบรกนะครับเวลาเบรกก็จะมีไฟเบรกดวงที่3ด้านบนติดขึ้นมาแล้วก็ตำแหน่งตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะติดอยู่ข้างใต้ตรงนี้เวลาที่เราเหยียบเบรกติดซ้อนขึ้นมาอยู่ตำแหน่งตรงนี้และทีนี้ดูที่ไฟตัดหมอกหลังนะครับเวลาที่เราเปิดไฟตัดหมอกด้านหลังไฟตัดหมอกก็จะอยู่ที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเดี๋ยวถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับตัวนี้นะครับไฟตัดหมอกถ้าเราดูใกล้ๆเนี่ยมันจะแบ่งเป็นเส้นแบบนี้คราวนี้มาดูไฟถอยบ้างนะครับไฟถอยเนี่ยจะอยู่ตำแหน่งตรงกลางตรงนี้เลยนะครับทั้งแถบนี้เลยพอเราใส่เกียร์ถอยเนี่ยตรงเนี้ยติดเป็นสีขาวขึ้นมาทั้งแถบเลยนะครับดูที่ตำแหน่งตรงนี้เนี่ยยาวไปเลยต่อจากไฟตัดหมอกนะครับวิ่งยาวไปแบบนี้เลยแล้วก็ออกมาดูแบบไกลๆอีกทีนึงนะครับอันนี้คือเหยียบเบรกไว้ด้วยไฟเบรกติดแล้วก็ไฟถอยด้านล่างตรงนี้เป็นไฟตัดหมอกนะครับคราวนี้มาดูไฟด้านท้ายรถนะครับอันนี้เริ่มจากตรงนี้เป็นไฟส่องป้ายทะเบียนอยู่ที่ตำแหน่งตรงนี้แล้วทีนี้ผมกดเปิดดูที่เก็บของด้านหลังนะครับอันนี้ก็มีไฟส่องอยู่ข้างใน2ดวงเห็นของภายในชัดเจนนะครับส่วนถ้าเราออกมาดูไกลๆแบบนี้บริเวณฝาท้ายเนี่ยไม่ได้มีไฟส่องลงมาที่พื้นนะครับถ้าไปจอดบริเวณที่มืดๆเนี่ยมีไฟอยู่ในบริเวณที่เก็บของแต่ไม่มีไฟส่องลงพื้นนะครับคราวนี้เดี๋ยวผมให้ดูด้านในรถบ้างเรามาเปิดจากประตูฝั่งผู้โดยสารก่อนนะครับพอเปิดประตูออกมาจะมีไฟส่องลงไปที่พื้นนะครับทุกบานเลยนะครับจะมีไฟส่องลงไปแบบนี้ที่พื้นเดี๋ยวผมเปิดผู้โดยสารด้านหลังนี่นะครับไฟส่องไปทั้งหมดเลยแล้วก็โลโก้อวตารตรงนี้นะครับที่ตำแหน่งประตูเนี่ยก็มีเหมือนกันทุกบานเดี๋ยวผมปิดประตูด้านหลังก่อนเราไปดูที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับที่ประตูมีเส้นแอมเบียนไลท์วิ่งมาแบบนี้นะครับรวมถึงตำแหน่งด้านข้างประตูตรงนี้ก็มีไฟด้วยนะครับรอบๆตรงนี้ที่เก็บของตรงนี้มีแอมเบียนไลท์อยู่ด้านล่างด้วยนะครับตรงนี้ส่องมาตำแหน่งนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับบริเวณด้านข้างมีอวตารที่เป็นไฟ LED อยู่ด้านใต้บริเวณที่วางเท้าก็มีไฟแอมเบียนไลท์นะครับที่ส่องลงมาสีเนี่ยจะตามที่เราปรับแอมเบียนไลท์เลยแล้วก็ช่องเก็บของตรงนี้นะครับบริเวณนี้ก็มีแอมเบียนไลท์นะครับเนี่ยส่องอยู่ตรงนี้เลยสีก็ตามที่เราปรับตั้งเลยนะครับตามแอมเบียนไลท์หมดเลยนะครับแล้วก็มาดูในตำแหน่งด้านหน้าตรงนี้นะในตอนกลางคืนนะครับแอมเบียนไลท์ที่วิ่งมารวมถึงตำแหน่งตรงนี้ดูสวยดีเลยนะครับช่วงกลางคืนมาดูที่ตอนนี้ผู้ขับก็คือเชงนะครับดูในมุมมองนี้นะครับเนี่ยตัวไฟแอมเบียนไลท์มันจะโอบล้อมเราไว้แบบนี้เลยด้านใต้ตำแหน่งแอร์ตรงนั้นก็มีแอมเบียนไลท์นะครับที่ตรงนี้คราวนี้ถอยออกมาดูที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับไฟตรงนี้ที่ส่องหน้านะครับไฟกระจกตรงนี้เป็นสีนวลๆนะครับผมอยากให้ไฟห้องโดยสารเนี่ยเป็นสีนี้นะครับมันส่องลงมาบนห้องโดยสารเนี่ยมันจะดูดีขึ้นนะเทียบกันนะครับเนี่ยเป็นสีนวลๆหน่อยตอนนี้ไฟห้องโดยสารจะเป็นสีแบบขาวไปเลยนะครับมันดูขาวไปหน่อยแต่ถ้าเป็นสีนวลๆเนี่ยแล้วเจอกับเบาะสีเท่าๆขาวๆแบบนี้นะครับมันจะดูดีขึ้นนะอันนี้เดี๋ยวปิดตรงนี้ก่อนนะครับยุงเข้ามาในห้องโดยสารเพียบเลยนะตอนนี้แล้วก็ดูรอบๆนะครับเนี่ยห้องโดยสารเนี่ยดูสวยดีเลยนะครับตำแหน่งตรงนี้นะครับของเบาะเนี่ยมีไฟแอมเบียนไลท์เหมือนกันนะครับ
ให้แอมเบียนไลท์มาหลายจุดมากเลยเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ด้านหลังนะครับอันนี้ปิดข้างหน้าก่อนมาดูที่ห้องโดยสารด้านหลังนะครับที่ประตูแอมเบียนไลท์เนี่ยวิ่งยาวมานี่เลยแล้วก็ที่เก็บของตรงนี้ก็มีแอมเบียนไลท์เหมือนกันคือคันนี้ให้แอมเบียนไลท์มาเยอะมากเลยนะครับตรงนี้ผมเก็บถุงปูนอยู่แต่ว่ามีผ้าคลุมไว้นะครับแล้วก็ที่ตำแหน่งตรงนี้เมื่อกี้ที่ถ่ายให้ดูนะครับมีไฟแอมเบียนไลท์มาต่อที่นั่งด้านหลังนะครับที่นั่งด้านหลังเนี่ยช่องที่อยู่ในตรงนี้ก็มีแอมเบียนไลท์ให้มานะครับเห็นไหมครับให้แอมเบียนไลท์มาเยอะเลยคันนี้แล้วก็ตรงนี้ด้านข้างมีไฟแอมเบียนไลท์นะครับวิ่งไปจนถึงด้านหลังตรงนู้นเลยและภายในสีขาวสีเทาแบบนี้นะครับพอเจอกับแสงแอมเบียนไลท์เนี่ยมันสวยดีเลยนะครับเนี่ยดูภาพโดยรวมนะครับสำหรับแสงไฟทั้งภายนอกแล้วก็ภายในห้องโดยสารโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับดูไฟหน้าเวลาที่เรากดล็อกแล้วก็ปลดล็อกรถนะครับกดล็อกรถตัวไฟหน้าที่เมื่อกี้วิ่งเป็นแอนิเมชันนะครับเราสามารถกดเลือกรูปแบบได้จากภายในรถเลยนะครับว่าจะให้เป็นรูปแบบแอนิเมชันแบบไหนแล้วก็จะลองปลดล็อกรถให้ดูมาดูที่ไฟท้ายบ้างนะครับกดปลดล็อกรถแล้วก็ล็อกรถดูนะครับตอนนี้รถจอดตากแดดมาประมาณ3ชั่วโมงนะครับอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่35องศาแล้วก็เป็นแดดแบบร้อนๆเลยนะครับให้ดูจากอุณหภูมิภายนอกกันก่อนรถคันนี้เป็นสีเทานะครับสีค่อนข้างเข้มหน่อยก็จะดูดความร้อนไว้เยอะกว่ารถที่เป็นสีแบบสว่างนะครับแล้วก็จุดที่เราเห็นเป็นความร้อนขึ้นสูงๆเนี่ยมันจะเป็นสีดำนะครับอย่างเช่นพลาสติกด้านหน้าตรงนี้68-69องศานะครับขอบกระจกตรงนี้ที่จะร้อนกว่าจุดที่เป็นกระจกใสนะครับกระจกใสจากด้านนอกนี่ประมาณ50-60องศานะครับบริเวณขอบตรงนี้ความร้อนมันจะมาสะสมอยู่นะครับเกือบ70องศาอุณหภูมิหลังคาก็ประมาณ60กว่าองศานะครับคราวนี้เดี๋ยวเปิดเข้าไปดูที่ภายในรถบริเวณคอนโซลด้านหน้านะครับรับแดดลงมาเต็มๆเลยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ70-85องศานะครับรถคันนี้ยังไม่ได้ติดฟิล์มมาข้างหน้านี่ใสเลยสำหรับกระจกนะครับแล้วก็บริเวณตรงนี้จอตรงกลางเนี่ยอุณหภูมิประมาณ55องศานะครับรับแดดลงมาเต็มๆแล้วก็เวลาที่จอปิดอยู่เนี่ยมันจะเป็นสีดำเหมือนกันมันก็ดูดแสงเข้ามานะครับคราวนี้ดูอุณหภูมิแผ่นกระจกนะครับโดยรวมก็ประมาณ50-60องศาที่กระจกด้านบนก็ใกล้เคียงกันนะครับ60กว่าองศาความร้อนจะไปสะสมอยู่บริเวณตรงขอบนะครับแล้วก็ดูในห้องโดยสารโดยรวม50กว่าองศานะครับและด้านหน้าเนี่ยแดดมันลงมาบริเวณเบาะก็อยู่ประมาณ60องศาคันนี้เบาะเป็นสีเทาอ่อนนะครับเทาอ่อนออกไปทางโทนขาวดูที่อุณหภูมิด้านหลังนะครับด้านหลังก็อยู่ประมาณ40กว่าองศาจริงๆแล้วเราสามารถสั่งเปิดแอร์ไว้ได้นะถ้ารถเราจอดตากแดดอยู่แบบนี้อันนี้ผมถ่ายให้ดูอุณหภูมิแบบที่ไม่เปิดแอร์นะครับแล้วก็มาดูที่ด้านหลังนี่อุณหภูมิโดยรวมนะครับในห้องโดยสารด้านหลังแล้วก็ที่ด้านหลังก็จะมีแอร์นะครับมีแอร์ให้2ตำแหน่งแยกซ้ายขวานะครับปรับแยกกันได้แล้วก็จะมีแอร์ที่เป่าเท้าอยู่บริเวณด้านใต้ตรงนี้นะครับทั้ง2ข้าง
คราวนี้ถ่ายให้ดูอุณหภูมิภายในรถหลังจากเปิดแอร์ไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับช่วงที่อุณหภูมิภายในรถร้อนๆเนี่ยเสียงคอมที่ทำงานก็จะดังขึ้นมาหน่อยผมเซตเป็นอุณหภูมิแบบเย็นสุดแล้วก็เปิดแรงลมแบบแรงสุดนะครับตอนนี้อุณหภูมิภายในห้องโดยสารนะครับก็อยู่ประมาณ20กว่าถึง30องศาจากอุณหภูมิกระจกด้านหน้านะครับช่วงแรกมันขึ้นไป50-60นะครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณ40กว่าคอนโซลก็เหลือ60นะครับตอนแรกขึ้นไป70อุณหภูมิหลังคาลดลงมาเหลืออยู่ประมาณ40กว่าองศานะครับร้อนสุดก็ยังเป็นบริเวณขอบที่มันจะเป็นสีดำความร้อนก็จะสะสมอยู่บริเวณนั้นนะครับแล้วก็มาดูที่เบาะตอนนี้เปิดเป็นเบาะลมเย็นนะครับคันนี้เนี่ยถึงแม้จะเปิดลมแบบแรงสุดก็รู้สึกว่าลมที่ขึ้นมาจากเบาะเนี่ยมันจะเบาหน่อยนะครับบริเวณที่เป็นสีฟ้าแล้วก็น้ำเงินนะครับคือจุดที่ลมเนี่ยขึ้นมาแล้วก็ตรงนี้มันจะโดนแดดก็จะยังร้อนอยู่นะครับบริเวณเบาะนะครับที่ลมออกมาเนี่ยก็จะเบาหน่อยตรงนี้นะครับแล้วก็ดูที่เบาะด้านหลังนะครับตรงที่เป็นสีฟ้าน้ำเงินเนี่ยก็คือที่มีลมขึ้นมานะครับจะเห็นว่ามันจะไม่ได้เข้มมากเพราะว่ามันเบาหน่อยนะครับแต่ก็เย็นอยู่นะนั่งทางไกลแล้วเปิดเป็นแบบเบอร์แรงสุดนะครับอันนี้เป็นอุณหภูมิที่ออกมาจากช่องแอร์ด้านหลังนะครับ15-18องศากลับมาดูที่ช่องแอร์ด้านหน้านะช่องแอร์บริเวณนี้นะครับอุณหภูมิที่ออกมาก็ประมาณ20นะตอนนี้มันตากแดดอยู่นะครับแล้วก็แอร์บริเวณช่องตรงนี้17-25องศานะครับและแอร์ตรงกลาง16-24องศาอุณหภูมิภายนอกตอนนี้ประมาณ38องศานะครับตอนนี้ชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% แล้วนะครับเราชาร์จกับที่ชาร์จของทางโรงแรมเป็นแบบเหมาจ่าย350บาททั้ง2วันที่มาถึงเลยนะครับและคันนี้เนี่ยวิ่งได้ไกลมากถ้าเราวิ่งได้มากกว่า350กิโลเมตรขึ้นไปก็คือค่าไฟต่อกิโลเมตรเนี่ยจะต่ำกว่า1บาทลงมาเลยนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะดูด้วยขับจากเชียงใหม่ไปกรุงเทพเนี่ยวิ่งแบบให้ได้ระยะมากที่สุดจะทำได้กี่กิโลเมตรนะครับคือเอาจริงๆอ่ะแบตมัน116กิโลวัตต์อัลใช่ไหมคะแล้วคืนนึงมัน350บาทอ่ะคือมันต่ำกว่า3.50 บาทแน่ๆอ่ะมันถูกกว่าไปชาร์จตามสถานีอ่ะเกินครึ่งอยู่แล้วคือสถานีชาร์จมันหน่วยละ 7.5 บาทแล้วอันเนี้ยมัน100กว่าถ้าหารออกมาเป็นแบบว่าต่อ1กิโลวัตต์เนี่ยตีไปเลย3.50 บาทก็ได้ใช่ถูกกว่าแน่นอนแล้วเราไม่ต้องไปนั่งรอชาร์จนะครับเมื่อคืนกลับมาถึงเนี่ยแบตเหลือ 48% ก็เสียบชาร์จทิ้งไว้คือถ้าเทียบกันน่ะถ้าแบตเหลือ 50% เนี่ยมันอาจจะราคาใกล้เคียงกับสถานีชาร์จก็ได้เพราะเราไม่ได้ชาร์จจากต่ำๆนะแต่เราไม่ต้องไปนั่งรอไงขึ้นไปนอนเช้ามาแบตเต็มขับออกได้แบบแบตเต็มอย่างนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้จากเชียงใหม่ไปถึงลำปางให้เชงได้ลองขับดูนะครับค่ะก็ตอนนี้ก็ปรับเรื่องของตำแหน่งเบาะนะคะพวงมาลัยกระจกมองหลังกระจกมองข้างเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคนตัวเล็กเนี่ยสูงประมาณ150%เนี่ยสามารถที่จะปรับอยู่ในตำแหน่งที่พอดีได้เลยนะคะเรื่องของความสูงของตัวเบาะเนี่ยก็ถือว่าปรับสูงได้ค่อนข้างเยอะอยู่นะคะก็เชงสามารถที่จะมองออกไปเนี่ยแล้วก็เห็นตัวกระโปรงรถนะทั้งขอบซ้ายขวาก็พูดถึงทัศนวิสัยเนี่ยคิดว่าโอเคอยู่แล้วก็เรื่องของมุมองศาต่างๆของกระจกมองข้างกระจกมองหลังเนี่ยสามารถปรับให้พอดีได้แล้วก็ตำแหน่งพวงมาลัยตอนนี้ก็คือปรับเข้าไปในสุดนะคะคันนี้เนี่ยสามารถที่จะปรับพวงมาลัยเนี่ยได้4ทิศทางก็คือปรับเข้าออกนะคะแล้วก็ปรับขึ้นลงแล้วก็จะเห็นว่าพอนั่งแล้วเนี่ยศอกเนี่ยก็ไม่ติดกับตัวปีกของเบาะนะคะเรื่องของตำแหน่งคอพวงมาลัยเนี่ยสามารถปรับอยู่ในตำแหน่งที่รู้สึกว่ากำลังดีได้นะคะแต่เนื่องจากตัวเล็กเนี่ยก็เลยปรับตัวพวงมาลัยเนี่ยลงมาค่อนข้างต่ำทำให้ตัวขอบตรงส่วนเนี้ยมันไปบังตรงมุมนะคะแล้วก็ส่วนของแถบด้านบนของตัวหน้าจอเดี๋ยวตอนลองขับจริงเนี่ยเดี๋ยวลองดูว่าถ้ามันมีการแสดงผลอะไรที่สำคัญอยู่บริเวณส่วนด้านบนของหน้าจอเนี่ยก็อาจจะมองไม่เห็นนะตอนนี้พร้อมออกเดินทางแล้วนะคะเดี๋ยวเราเปลี่ยนเกียร์จากเกียร์ P เป็นเกียร์ D กันคันนี้เนี่ยก้านเกียร์เนี่ยจะอยู่ที่ด้านหลังพวงมาลัยทางขวามือนะคะแล้วก็ตรงนี้มีสัญลักษณ์ชัดเจนเลยนะคะว่าเป็นดันขึ้นเป็น R ลงเป็น N แล้วก็ Dตอนนี้ขับอยู่บนถนนเชียงใหม่ซูเปอร์ไฮเวย์นะครับเป็นถนนคอนกรีต
ดี๋ยวผมจะวัดเสียงที่ดังเข้ามาภายในห้องโดยสารนะครับถนนคอนกรีตเนี่ยช่วงขับผ่านรอยต่อเสียงมันจะดังกว่าถนนลาดยางนะครับจะเห็นว่าตัวเลขมีลงไปต่ำกว่า60เดซิเบลช่วงที่เป็นทางเรียบๆนะครับไม่ใช่รอยต่อแล้วก็ผ่านรอยต่อก็จะขึ้นไป60กว่าถ้าตัวเลขต่ำกว่า60เดซิเบลลงไปได้เนี่ยถือว่าห้องโดยสารเก็บเสียงได้ดีอยู่นะครับและถ้าความเร็วมากกว่า100กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยจะได้ยินเสียงลมที่พัดผ่านทางด้านข้างคันนี้กระจกที่ให้มาเนี่ยยังไม่ได้เป็นกระจกอะคูสติกกลาสนะครับแต่ดูจากค่าเสียงที่เข้ามาในห้องโดยสารเนี่ยถือว่ากันเสียงได้ดีพอสมควรเลยตอนนี้ขับมาถึงแยกดอยติลำพูนแล้วนะครับขับมาจากที่โรงแรมเนี่ยแบตเตอรี่ตอนนี้ลดเหลือ 95% นะครับแล้วก็เราขับมาแล้วระยะทาง29กิโลเมตรใช้แบตไป 5% คันนี้คือขับแบบทั่วๆไปนะครับแบตเตอรี่ 1% เนี่ยจะวิ่งได้ประมาณ6กิโลเมตรนะแล้วก็อุณหภูมิภายนอกวันนี้นะครับอยู่ที่37องศาเลยนะตรงนี้นะครับอุณหภูมิภายนอกดูว่าวันนี้เราจะขับได้ระยะทางสักเท่าไหร่นะครับสำหรับระยะทางที่เราขับมา 29.6 กิโลเมตรแรกเนี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 17.2 กิโลวัตต์เอาต่อ100กิโลเมตรนะครับตอนนี้เราอยู่บนดอยขุนตาลนะคะสำหรับอวตารวันๆเนี่ย driving mode ที่เชงใช้เนี่ยทั้งช่วงที่ขับในเมืองแล้วก็ขับขึ้นเขาเนี่ยจะเป็นโหมดกำหนดเองนะคะเพราะว่าเวลาที่ใช้ driving mode ที่เขาเซตมาอย่างเช่นโหมดสบายเนี่ยมันเซตน้ำหนักพวงมาลัยมาเป็นสบายด้วยเลยนะคะซึ่งสำหรับเชงเนี่ยโหมดสบายเนี่ยน้ำหนักพวงมาลัยมันจะเบาเกินไปดังนั้นเนี่ยเวลาขับในเมืองเนี่ยเชงก็จะเลือกเป็นโหมดกำหนดเองโดยเลือก driving mode เป็นสบายแล้วก็น้ำหนักพวงมาลัยเป็นมาตรฐานนะคะคันนี้เนี่ยน้ำหนักพวงมาลัยมาตรฐานเนี่ยหนักกำลังดีเลยสำหรับเชงนะคะแต่ถ้าใครชอบน้ำหนักมากกว่านี้เนี่ยก็สามารถเลือกเป็นพวงมาลัยแบบสปอร์ตได้อีกด้วยนะช่วงที่ขึ้นเขาลงเขาเนี่ยเราใช้โหมดกำหนดเองโดยที่เลือกการขับขี่นะคะ driving mode เนี่ยเป็นสปอร์ตรีเจนเป็นไฮแล้วก็เรื่องของน้ำหนักพวงมาลัยเป็นมาตรฐานส่วนเรื่องของเบรกเนี่ยคันนี้เนี่ยเลือกได้2ระดับนะคะมาตรฐานกับสปอร์ตมาตรฐานเนี่ยกำลังดีใช่ไหมผู้โดยสารก็ดีนะไม่รู้สึกว่าเบรกหน้าทิ่มแล้วก็สมูทดีนี่ขนาดเลือกการรีเจนเป็นสูงไว้นะก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันรีเจนแรงนะสำหรับคนนั่งตอนนี้ใช่ไม่ได้มีอาการหน้าขมำเลยนะอย่างสมมตินี่ลงเขาเนาะแล้วก็เดี๋ยวถอยเท้าจากคันเร่งเนี่ยมันสมูทดีอยู่นะหนึ่งเขารีเจนแรงแต่ว่าจะค่อยๆแรงขึ้นไม่ได้แรงตั้งแต่แรกที่ปล่อยใช่เพราะฉะนั้นการหน่วงความเร็วลงเนี่ยมันค่อนข้างสมูทแล้วก็คันนี้เนี่ยฟีลลิ่งการขับขี่เนี่ยมันจะนุ่มเด้งนะคะคือมีความนุ่มแล้วก็เนี่ยอย่างช่วงที่ผ่านรอยต่อสะพานแบบนี้นะคะมันก็จะต้องมีการเด้งมันจะเด้งหน่อยนะครับถ้าเจอพวกถนนคอนกรีตแล้วมันไม่ได้เรียบเสมอกันตลอดเจอช่วงล่างคันนี้ที่เซตมาแบบนุ่มแล้วก็เด้งหน่อยเนี่ยก็จะมีอาการเด้งบ้างอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นถนนลาดยางเรียบๆเนี่ยก็จะขับไปได้นิ่งๆนุ่มสบายดีเลยช่วงแรกที่ขับก็จะโอ้โหมันเด้งจังแต่ว่า3วันวันนี้นะคะไม่มีอาการมึนเลยนะทั้งวันแรกที่ขับมากรุงเทพเชียงใหม่ที่เชงเป็นผู้โดยสารเนาะแล้วก็เมื่อวานนี้ที่เขาขับไปอังคารเนี่ยก็เชงไม่มีอาการมึนหัวเลยนะคะคิดว่ามันแบบมันเด้งแต่มันไม่โครงเนาะใช่มันเด้งแต่มันไม่ได้โครงไม่ได้ย้วยนะครับมีแค่อาการเด้งนี่แหละถ้าใครใช้ดีพออยู่แล้วนะเพราะในเครือเดียวกันอยู่แล้วน่าจะคุ้นเคยกับอาการนี้ผมว่าในอวตารวันๆเนี่ยอาการเนี่ยเรียกว่าเด้งแต่เด้งแบบพรีเมียมกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันบอกไม่ถูกนะครับแต่มันเทียบสมมุติว่าเทียบกับตัว S05 EV อันนั้นเด้งแบบมันเด้งแบบคนละแบบกันนะมันจะเด้งมากกว่านะใช่คือถ้าเทียบ2คันนะ S05 กับอวตารวันๆก็แน่นอนว่าเราชอบฟีลลิ่งการขับขี่ของอวตารวันๆมากกว่าแต่ถ้าได้เจอถนนเรียบๆนะครับคนละเรื่องกันเลยเขาน่าจะเซตมาให้รถมันเหมาะกับทางเรียบๆมากกว่าพอมาเจอทางแบบไม่เรียบเป็นคลื่นเนี่ยก็กระเด้งนะครับแต่ล้อขนาด22นิ้วที่ให้มากับช่วงล่างที่เขาเซตมาเนี่ยถือว่าทำได้ดีนะครับคือขับแล้วยังรู้สึกนุ่มปกติล้อไซส์ขนาดนี้นะมันแข็งแน่ๆครับใช่นอกจากว่าเป็นช่วงล่างถุงลมล้อ22นิ้วอาจจะนุ่มได้แต่นี่ไม่ใช่ช่วงล่างถุงลมก็ยังเซตมาให้นิ่มได้เลยนะครับแรงดันลมยางเราเติมไว้ประมาณ
42แต่ขณะที่ขับอยู่เนี่ยมันอากาศร้อนนะครับก็ขึ้นไปประมาณ44ที่เติมไว้สูงส่วนหนึ่งก็คือเราบรรทุกน้ำหนักมาเยอะด้วยนะครับใช่ค่ะดังนั้นฟีลลิ่งการขับขี่ของทั้งเชงและก๊อฟเนี่ยมาบนเงื่อนไขว่าเรามีบรรทุกน้ำหนักมาเพิ่มอีก200กิโลกรัมด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าใครไปเทสต์ไดรฟ์นะหรือว่าเช่ามาขับคนเดียวหรือว่าไปกัน2คนเนี่ยฟีลลิ่งการขับขี่ก็จะแตกต่างจากที่เรารู้สึกตอนนี้ขับมาถึงปั๊มที่ลำปางแล้วนะครับเดี๋ยวจะสลับให้เชงไปนั่งด้านหลังอันนี้ลองให้ถอยจอดดูนะผมถ่ายให้ดูที่กล้องนะครับเวลาเราถอยจอดข้างล่างเนี่ยเขาจะมีมุมล้อนะซ้ายขวาแล้วก็กล้องนี่ก็สลับระหว่างกล้องหน้ากล้องหลังนะครับตามเกียร์ที่เราใส่โอเคถ้าเราเลือกดูที่ล้อหลังนี่อย่างนี้ก็ดูง่ายขึ้นนะครับดูล้อด้านหลังโอเคเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้เราแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่ 86% ใช้แบตเตอรี่ไป 14% เนี่ยวิ่งมาได้96กิโลเมตรแบตเตอรี่ 1% วิ่งได้ 6.8 กิโลเมตรเลยนะครับเชงขับมาก็ใช้ความเร็วประมาณสัก80 100นึงนะช่วงขึ้นเขาก็ขับช้าๆนะครับไม่ได้ขับเร็วมากแล้วก็วันนี้รถเยอะด้วยแต่ว่าอุณหภูมิภายนอกวันนี้ร้อนๆเลยนะครับ 36.5 องศาแรงดันลมยางเติมไว้42นะครับตอนนี้สูงขึ้นไปอยู่ที่45-46แล้วด้านหลังเนี่ยมันขึ้นไปเยอะกว่าเพราะว่าเราบรรทุกหนักมาที่ด้านหลังนะครับมีแรงกดเพิ่มขึ้นด้วยแบตเตอรี่บนหน้าจอก็โชว์ว่าเหลือ 86% วิ่งได้อีก588กิโลเมตรนะครับนี้มันสัญลักษณ์อะไรนะเลนคีปปะสัญลักษณ์อันนี้คือเลนคีปถ้าเราเปิดเนี่ยมันจะโชว์เป็นอย่างนี้ไว้ถ้าปิดมันจะหายไปเมนูเนี่ยอยู่บนหน้าจอตรงนี้นะครับระบบช่วยควบคุมให้รถอยู่ในเลนแต่คันนี้เนี่ยเขาดึงไม่แรงนะระหว่างที่เปิดใช้งานนะครับเราเปิดไว้แค่แจ้งเตือนเนาะถึงว่าบางทีขับอยู่มันจะโชว์เป็นแบบนี้นะครับขึ้นเป็นสีแดงๆบนหน้าจอผมเลยบอกว่าคันนี้ผมไม่ต้องปิดระบบนะมันแค่ขึ้นเป็นสีแดงๆอยู่บนหน้าจอคนขับนะครับเราไม่ได้เลือกให้มันเป็นช่วยแก้ไขเขาเลยไม่ได้ดึงกลับเขาเลยไม่ฝืนพวงมาลัยใช่แต่ว่ามันจะสั่นเตือนนิดนึงไม่รู้สึกใช่มันเบาๆไงแต่มันไม่ดึงกลับผมก็เลยบอกว่าเมื่อวานเราขับเส้นทางอ่างขางไม่ต้องปิดเลยนะที่แท้คือไม่ได้เลือกให้เขาช่วยแก้ไขนะครับใช่เพราะว่าเมื่อกี้ที่ขับมาก็รู้สึกว่าไม่มีอาการฝืนพวงมาลัยเพียงแต่ว่าบางช่วงเนี่ยสัญลักษณ์มันจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวมาลองนั่งเบาะหลังบ้างนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยเบาะหลังพอเข้ามานั่งเนี่ยสิ่งแรกเลยที่ควรทำนั่นก็คือเปิดเบาะลมเย็นซึ่งปุ่มเบาะลมเย็นเนี่ยอยู่ที่ตรงนี้นะคะเหนือปุ่มเปิดประตูตรงนี้ก็จะมี3ระดับนะคะอย่างตอนนี้เราเปิดเป็นระดับ3นะคะก็คือระดับแรงสุดตอนแรกก็งงนิดนึงนะเพราะว่าไฟมันเป็นสีแดงพอมันเป็นไฟสีแดงก็เลยนึกว่ามันเป็นเบาะอุ่นหรือเปล่าแต่จริงๆมันคือเบาะลมเย็นนะคะแล้วก็คันนี้เนี่ยลมที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างเบานะเพราะฉะนั้นถ้าอากาศร้อนๆแบบนี้เปิดเบอร์3ไปเลยค่ะซึ่งนอกจากเบาะลมเย็นเนี่ยตำแหน่งของช่องแอร์เนี่ยสำหรับห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยจะมีเฉพาะบริเวณคอนโซลกลางนะคะการปรับเป็นแบบแมนนวลนะคะอันนี้ก็ปรับได้ง่ายดีเดี๋ยวต้องลองดูว่าพอรถออกเดินทางแล้วเนี่ยอากาศข้างหลังเนี่ยมันจะเริ่มเย็นขึ้นหรือเปล่าและสำหรับเบาะนี้นะคะพอได้ลองมานั่งปุ๊บเนี่ยก็รู้สึกว่าโอเคอยู่นะคะจะเห็นว่าสำหรับคนตัวเล็กแบบเชงเนี่ยเท้าเนี่ยสามารถที่จะวางแนบสนิทกับตัวพื้นรถได้เพราะฉะนั้นนั่งทางไกลเนี่ยก็น่าจะไม่มีอาการเรื่องของปวดเมื่อยพวกเข่าพวกน่องนะคะและคันนี้เนี่ยเบาะสามารถที่จะปรับเอนได้นะแต่ว่าเบาะด้านหลังมันไม่ใช่ปรับเอนไฟฟ้านะเป็นปรับเอนระบบแมนนวลซึ่งวิธีการปรับเอนเนี่ยก็จะมีสายให้ดึงนะคะอยู่ทางด้านหลังนะคะอย่างตอนนี้เนี่ยถ้าดูตอนเนี้ยอันนี้คือปรับตั้งขึ้นมาสุดนะคะมันก็ยังมีองศาที่เอียงแล้วก็นั่งสบายอยู่นะแต่ปรับเอนได้มากกว่านี้วิธีการก็คือเอามือนะคะอ้อมไปด้านหลังเนี่ยจะมีห่วงเป็นผ้าอยู่นะคะต้องยกขึ้นนะคะแล้วก็ดันลงไปเวลายกเนี่ยก็คือเป็นการยกในทิศทางขึ้นนะคะจะไม่ใช่การยกเข้าหาตัวตอนนี้เราก็ปรับเอนลงมาแล้วมันก็สบายขึ้นนะอยู่ในท่าแบบเอนนอนสบายๆแล้วก็ตัว headrest เนี่ยก็ไม่ได้ดันศีรษะด้วยนะคะและที่ใต้ช่องแอร์เนี่ยเขาก็จะมีช่อง USB-C มาให้1ช่องอันนี้แอบเสียดายนิดนึงนะด้านหลังก็น่าจะมี USB-C มาให้2ช่องเนี่ยน่าจะกำลังดีเลยเผื่อด้านหลังโดยสารกันมา2คนนะคะก็เสียบชาร์จพร้อมกันได้และอีกหนึ่งที่เด็ดนะคะที่ดีไซน์มาได้ดีเลยเนี่ยคือตัวที่วางแขนค่ะ
เดี๋ยวเปิดออกมาให้ดูพอเปิดออกมาปุ๊บนะคะ ตรงนี้วางแขนได้ ตรงนี้เนี่ยทำเป็นร่องไว้นะคะ แล้วก็เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยพอเปิดขึ้นมาก็จะเห็นว่าสามารถที่จะวางมือถือได้นะคะทั้งสองฝั่งเลยอย่างตอนนี้เชงใช้ S25 Ultra ก็เป็นมือถือที่ค่อนข้างใหญ่นะคะก็ยังวางได้สบายๆเลยนะคะเปิดมาตรงนี้มีที่เก็บของนะคะอีก1ล็อกนะคะประมาณขนาดประมาณสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็ที่วางแก้วน้ำนะคะตรงนี้กด1ทีวางแก้วน้ำวางขวดน้ำได้เลยเวลาเก็บก็กดกลับแบบนี้นะคะนอกจากนี้เนี่ยตรงนี้นะคะก็มีช่องนะคะที่เขาทำสัญลักษณ์ไว้นะคะตรงนี้ปุ่มว่าให้กดลงก็จะเป็นช่องทะลุมาจากทางด้านหลังนะคะอันนี้เผื่อกรณีที่เราขนของที่มีลักษณะเรียวแล้วก็ยาวนะคะก็สามารถที่จะขนจากด้านหลังแล้วก็ทะลุมาทางช่องนี้ได้โอเคเดี๋ยวลองนั่งด้านหลังสัก 1-2 ชั่วโมงนะคะแล้วเดี๋ยวมาบอกว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้างวัดความดังเสียงภายในห้องโดยสารที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนลาดยางนะครับค่าเสียงจะอยู่ประมาณ 55-60 เดซิเบล เรียกว่าการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารนี่ทำได้ดีเลยนะครับ ถ้าตัวเลขต่ำกว่า 60 ลงมาเนี่ยถือว่าเงียบดีนะ ยิ่งคันนี้เนี่ยที่ได้เห็นเมื่อกี้นะครับจะอยู่ประมาณ 55-60 ขึ้นลง แล้วก็ช่วงบนถนนคอนกรีตนะครับที่ผมได้วัดให้ดูเนี่ยยังมีการต่ำกว่า 60 บนถนนคอนกรีตได้ เรียกว่าเสียงภายในห้องโดยสารเนี่ยเงียบดีเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นความเร็วมากกว่า 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเนี่ย110-120 จะได้ยินเสียงลมที่พัดผ่านทางด้านข้างนะครับคันนี้กระจกด้านข้างยังไม่ได้เป็นกระจกอะคูสติกกลาสนะแต่ดูจากค่าเสียงที่เขาสามารถกันเสียงได้เนี่ยเรียกว่าทำได้ดีเลยนะครับขามาเชียงใหม่พาใช้ระบบช่วยขับช่วงกลางคืนแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองใช้ช่วงกลางวันดูบ้างด้านหน้าเป็นโค้งพอดีนะครับผมเซตความเร็วไว้ที่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงดูช่วงเข้าโค้งนะครับขนาดว่าเป็นความเร็ว100นะครับช่วงเข้าโค้งเนี่ยลดความเร็วลงมาเหลือ85นะโค้งประมาณนี้นะครับผมเปิดไฟเลี้ยวช่วงเลี้ยวนี่เขายังไม่สามารถเปลี่ยนเลนให้ได้นะครับช่วงเมื่อกี้ลองอีกครั้งนะครับเปลี่ยนเลนให้เรียบร้อยการเปลี่ยนเลนเนี่ยเปลี่ยนแบบสมูทเลยนะครับทีนี้ดูที่โค้งหน้าบ้างนะครับนี่ความเร็วอยู่แค่100เดียวเองนะช่วงโค้งก็มีการลดความเร็วลงแล้วถ้าเราไม่ต้องการให้ลดความเร็วลงเนี่ยก็กดคันเร่งแช่ไว้นะครับเนี่ยเขาลดจาก100ลงมาเหลือ85ก็ถือว่าลดลงมาเยอะอยู่นะครับหากมีรถตามมาที่ด้านหลังผมกดคันเร่งลงไปเขาก็เข้าโค้งไปได้สมูทอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับความเร็วขึ้นมา110แล้วก็ยังเกาะโค้งได้อยู่โค้งไปเรื่อยๆนะครับผมเปิดไฟเลี้ยวขวาระหว่างโค้งตรงนี้ดูด้วยเปลี่ยนเลนมาให้นะครับแล้วก็ดูตรงนี้เขาปิดไฟเลี้ยวไปผ่านจุดกลับรถนะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นรู้สึกว่าเขาขับชิดขวาหน่อยไม่มีปัญหาเลยนะครับอันนี้ลองแบบกลางวันแล้วก็ผมจะเซตความเร็วขึ้นไป120หมุนเร็วๆมันจะขึ้นทีละ5นะครับหมุนช้าๆมันจะขึ้นทีละ1กิโลเมตรต่อชั่วโมงผมลองยกเท้าออกจากคันเร่งนะครับให้เขาควบคุมความเร็วเองละตอนนี้ก็ปรับความเร็วให้สัมพันธ์กับรถคันด้านหน้าแต่มันเป็นช่วงโค้งพอดีด้วยนะครับเขาลดความเร็วลงมาเหลือ97เหลือ100ตอนนี้เร่งความเร็วออกไปนะครับรถเป็นคนเร่งออกไปพอเข้าโค้งเนี่ยลดความเร็วลงมาเยอะนะครับเหลือ80เลยเพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มชินกับรถแล้วเวลาที่ใช้งานระบบนี้แล้วช่วงที่กำลังจะเข้าโค้งอาจจะต้องแตะคันเร่งค้างไว้นะครับเพื่อไม่ให้เขาลดลงมาเยอะเกินเท่าที่ผมลองใช้งานดูเนี่ยที่ความเร็ว110ถ้ามันไม่ได้โค้งหนักมากๆก็ไม่มีอาการที่จะหลุดจากเลนนะครับที่เราทดสอบดูตอนกลางคืนแต่โดยปกติแล้วเวลาเราใช้ระบบนี้เนี่ยมือเราก็ประคองพวงมาลัยไว้แบบนี้นะครับก็คือให้เขา
ช่วยให้รถอยู่กลางเลนเราไม่ต้องเกรงพวงมาลัยมากให้ขับทางไกลแล้วมันรู้สึกผ่อนคลายไม่ถึงกับขับแล้วก็ปล่อยมือขับแบบนั้นนะครับเนี่ยถ้าเป็นช่วงโค้งนะโค้งหน้าผมจะลองเร่งความเร็วสัก100นะผมแค่ประคองใกล้ๆนะครับสังเกตที่พวงมาลัยนะครับรถเขาเลี้ยวให้นะอันนี้รถยังเลี้ยวอยู่นะครับความเร็ว107 108นะครับยังไปได้เรื่อยๆนะเนี่ยเขาก็เข้าโค้งได้ดีนะครับแต่เขาเซตมาให้มันลดความเร็วระหว่างเข้าโค้งเยอะไปหน่อยถ้ามีคันหลังตามมาสมมุติว่าเราขับอยู่120แบบเนี้ยแล้วลดลงเหลือ85เนี่ยมันถือว่ากระทันหันนะครับแล้วก็ช่วงผ่านรถบรรทุกอันนี้ไม่ได้ใกล้มากเขาก็ไม่ได้เบี่ยงหลบนะแต่ถ้ามันใกล้จริงๆเขาก็จะเบี่ยงหลบนะครับอย่างนี้เจอรถอยู่ข้างหน้าชะลอความเร็วลงมาประมาณ80กว่าอีกแล้วนะครับต้องกดคันเร่งสวนลงไปแล้วผมให้รถเข้าโค้งต่อไปเรื่อยๆเลยลองดูโค้งตรงนี้นะมันยังมีพื้นที่นะครับถ้าหลุดเนี่ยผมจับพวงมาลัยทันนะ120กว่าก็ยังไปได้นะครับคล้ายๆกับใน MG IM6 เลยนะการเข้าโค้งเนี่ยทำได้ดีจับเลนได้ดีแต่ว่าลดความเร็วลงเยอะไปหน่อยนะครับสมมติว่าอยู่120อาจจะลดลงมาสัก100ก็ยังโอเคนะนี่ลดลงไป85เลยตรงนี้เขาเบี่ยงให้ห่างจากรถบรรทุกนะครับข้างหน้านี้ผมต้องแตะคันเร่งไว้ลองให้เข้าโค้งดูนะครับโค้งตรงนี้มันก็เสียวหลุดอยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่หลุดนะผมเปิดไฟเลี้ยว เขาออกมาได้นะครับถ้าเราใช้จนชินแล้วเราก็จะรู้นะครับว่าพอผ่านตรงช่วงโค้งจะต้องแตะคันเร่งค้างไว้นิดนึงลองดูนะครับ120มาเจอโค้งนี้อันนี้เขาเตือนให้เราจับพวงมาลัยนะแต่ผมแค่แตะค่อยๆเขาโค้งให้อยู่นะครับด้านหลังไม่มีรถตามมาเนี่ยลองกี่รอบก็เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะอยู่ความเร็ว100ก็ลดลง85อยู่ความเร็ว120ก็ลดลงมาที่85กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับวันนี้ขับแบบทดสอบระยะทางนะครับจะใช้ความเร็วสักไม่เกิน100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักเลยนะเรียกว่าหลักๆผมจะขับแถว90แต่บางช่วงอย่างนี้นะครับก็มีขึ้นมา95ถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงบ้างแต่จะเน้นอยู่ที่90นะครับ80อาจจะช้าไปหน่อยหรืออาจจะเป็นช่วงหลังก็ได้นะครับช่วงท้ายๆแล้วค่อยไปขับ80ตอนนี้ขับมาได้160กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลือ 76% นะครับใช้ไปแล้ว 24% 1% เนี่ยยังวิ่งได้ระยะทาง6กิโลเมตรกว่าๆอยู่นะครับอุณหภูมิภายนอกตอนนี้ลดลงมาเหลือ 34.5 องศาเวลาตอนนี้ก็บ่าย 3:40 นะครับช่วงก่อนหน้านี้อุณหภูมิภายนอกอยู่ประมาณ 36-37 องศาเป็นส่วนใหญ่จากเชียงใหม่มาลำปางแล้วก็ไปตากเนี่ยทางมันจะยังเป็นขึ้นลงเขาอยู่เรื่อยๆนะครับช่วงนี้เลยเน้นใช้ความเร็วสักอยู่ใกล้90เนี่ยน่าจะประหยัดได้เยอะนะครับถ้าเป็นช่วงลงเนินก็จะปล่อยไหลให้มีการรีเจนไฟกลับเข้ามาที่แบตเตอรี่แอร์ผมตั้งไว้ที่ 23.5 องศานะครับแรงลมเนี่ยเปิดไว้ที่ระดับ4แล้วก็เปิดเบาะลมเย็นนะครับทั้งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านหลังไว้เป็นแบบแรงสุดเลยนะครับปิดหน้าจอฝั่งผู้โดยสารนะตรงนั้นไม่ได้ใช้ก็ปิดให้มันประหยัดไฟลงไปหน่อยนะครับตอนนี้ 5:12 นาทีนะครับขับมาถึงที่จังหวัดตากแล้วแบตเตอรี่เหลือ 60% พอดีแล้วก็ระยะทางที่เราขับมานะครับ268กิโลเมตรยังสามารถใช้แบตเตอรี่ 1% วิ่งได้ระยะทางประมาณ 6.6 กิโลเมตรอยู่นะครับหลังจากตากไปเนี่ยมันจะเริ่มเป็นการขับทางราบไปเรื่อยๆแล้วนะครับแล้วก็เป็นการขับลงจากภาคเหนือไปภาคกลางนะครับความสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยจะเริ่มลดต่ำลงการใช้ไฟเนี่ยก็จะประหยัดขึ้นกว่าช่วงก่อนหน้านี้นะครับจากเชียงใหม่มาตากมันยังมีพวกขึ้นลงเขามาเรื่อยๆค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 16.3 กิโลวัตต์เอาต่อ100กิโลเมตรนะครับถ้าผมจะขับให้มันวิ่งได้700กิโลเมตรเนี่ยจะต้องทำค่าเฉลี่ยให้มันต่ำกว่า 15.8 กิโลวัตต์เอาต่อ100กิโลเมตรนะครับตอนนี้อุณหภูมิฝั่งผู้โดยสารเนี่ยตั้งไว้ที่21องศานะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมปรับขึ้นสูงข้างหลังเขารู้สึกว่าไม่เย็นก็เลยต้องปรับอุณหภูมิลงต่ำสักหน่อย แอบพาขับแบบประหยัดพลังงานนะครับแต่โหมดแอร์เนี่ยตั้งไว้ปกตินะไม่ได้ปรับให้เป็นอีโคนะครับเซตปกติทุกอย่างแล้วก็แรงลมแอร์ตอนนี้เปิดไว้ที่ประมาณ
1 2 3 4 5เบอร์5นะครับเปิดให้ข้างหลังได้เย็นขึ้นส่วนอุณหภูมิฝั่งผู้โดยสารก็ตั้งไว้ที่24 องศานะครับนั่งด้านหลังมา 2-3 ชั่วโมงแล้วนะคะจากลำปางมาที่กำแพงเพชรโดยรวมเนี่ยรู้สึกว่าด้านหลังเนี่ยก็นั่งได้สบายดีนะคะตัว headrest เนี่ยเขาก็ไม่ค่อยดันศีรษะนะแต่ช่วงจังหวะที่เราเอนหลังนอนเนี่ยจริงๆก็ถ้าเป็นไปได้นะให้ headrest มันปรับได้มันก็จะรู้สึกว่ามันน่าจะพอเหมาะพอดีกว่านี้แต่โดยรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่เรื่องของเบาะลมเย็นเนี่ยเราก็เปิดไว้ตลอดเลยนะคะมันก็จะช่วยเรื่องของลดความร้อนสะสมระหว่างตัวเรากับเบาะได้เหมือนอย่างที่บอกไปคือคันนี้ลมเย็นเขาออกมาแบบเบาๆอ่อนๆนะคะแต่ก็ถามว่าดีกว่าไม่มีใช่ไหมก็คือแน่นอนต้องดีกว่าไม่มีเรื่องของความเย็นในห้องโดยสารครึ่งหลังคันนี้เนี่ยเขาดีไซน์ให้แอร์ด้านหลังเนี่ยมีเฉพาะตำแหน่งจากคอนโซลกลางแล้วก็ตัวดีไซน์ของตัวแอร์เนี่ยช่องแอร์เนี่ยมันจะเป็นแบบวงกลมนะคะดังนั้นเนี่ยเวลาที่ปล่อยแอร์ออกมามันจะค่อนข้างปล่อยออกมาเป็นโฟกัสออกมาเป็นเส้นแบบเนี้ยซึ่งส่วนตัวเนี่ยชอบแอร์ที่มันเป่ากระจายนะคะไม่โดนหน้าหรือโดนส่วนไหนของตัวเป็นหลักก็เลยช่วงแรกก็ต้องมาปรับองศาปรับหามุมอะไรที่มันพอเหมาะพอดีอยู่เพราะว่าวันนี้มันร้อนมากจริงแล้วก็รถคันนี้มันไม่ได้ติดฟิล์มมาด้วยดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วอากาศที่เรารู้สึกว่าความร้อนที่สะสมเนี่ยมันเยอะกว่านะคะเวลาที่คุณขับรถคันนี้จริงๆว่ายังไงคุณก็ต้องติดฟิล์มด้วยด้านหลังเนี่ยแอร์เย็นไหมก็ส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าสามารถปรับให้แอร์เย็นได้นะคะอย่างช่วงที่ข้างนอกอุณหภูมิมัน37 องศาเนี่ยถ้าปรับแอร์ด้านหลังอยู่มันสัก22เนี่ยก็โอเคเชงไม่ได้เป็นคนชอบแอร์เย็นมากด้วยนะคะก็ยังสามารถที่จะปรับพัดลมความแรงกว่านี้ได้แล้วก็แอร์เนี่ยให้ลดอุณหภูมิมากกว่านี้ได้ฟีลลิ่งของการนั่งด้านหลังเนี่ยรู้สึกว่าก็มีความรู้สึกว่าโปร่งโล่งอยู่นะคะทั้งจากดีไซน์ของภายในที่เรานั่งอยู่เนี่ยมันจะเป็นสีเทาอ่อนนะมันก็ให้ความรู้สึกที่มันมีความโปร่งโล่งไม่ใช่สีเข้มที่ทำให้รู้สึกว่าคับแคบแล้วก็มีหลังคา Panoramic Glass Roof ด้วยเพราะว่าจะเห็นว่าตัวขอบของกระจกเนี่ยทางประตูข้างเนี่ยจริงๆมันยกมาค่อนข้างสูงอยู่นะคะแต่ก็ยังถือว่าโอเคเพราะว่าเรานั่งอยู่เนี่ยมันมี Panoramic Glass Roof แล้วก็ตัวเบาะด้านหน้าเนี่ยเขาก็มีเจาะช่องให้เรามองทะลุไปได้ด้วยสำหรับคนตัวเล็กเนี่ยฉันรู้สึกว่านั่งค่อนข้างสบายเลยนะคะเพราะว่าเบาะเนี่ยเขาไม่ได้ดันบริเวณน่องแล้วก็สามารถที่จะวางเท้าเนี่ยลากไปกับตัวพื้นได้นะคะพื้นที่การวางเท้าเนี่ยก็มีพื้นที่ให้พอสมควรนะคะไม่แคบเลยสำหรับใครที่กำลังสนใจอวตารวันๆนะคะก็อยากชวนให้ลองนัดเทสต์ไดรฟ์นะคะเพื่อลองสัมผัสรถจริงฟีลลิ่งการขับได้ที่โชว์รูมอวตารวิภาวดีถ้าในการขับขี่จริงเนี่ยมักจะมีผู้โดยสารมาด้วยนะคะนั่งทั้งด้านหน้าด้านหลังก็อยากชวนให้ลองมานั่งดูด้วยกันเลยนะคะเพราะว่าสรีระของแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกันด้วยครับผมหยิบน้ำตรงนี้แล้วรู้สึกว่ามันเย็นนะพอสังเกตดูดีๆนะครับลมแอร์ที่ออกจากบริเวณนี้ตอนนี้ตั้งแอร์ไว้ที่23ฝั่งซ้ายแล้วก็24ฝั่งขวานะครับลมมันพัดมาทางนี้นะครับปึ๊บแล้วก็มาโดนขวดน้ำที่อยู่ประมาณตรงนี้ดูอุณหภูมิน้ำครับกลายเป็นน้ำเย็นเลยนะวางไว้ตรงเนี้ยตอนแรกนึกว่ามันแค่พัดออกไปนะครับหยิบน้ำขึ้นมากินกลายเป็นน้ำเย็นคือเป็นเหมือนกึ่งเอาน้ำแช่เย็นได้เลยนะครับแค่วางไว้ที่ตำแหน่งนี้และแอร์ที่เป่าออกมาเนี่ยมันจะมีลมบางส่วนนะครับที่มันมาวนอยู่แถวตรงนี้น้ำก็เย็นดีเลยนะครับหาขวดน้ำมาวางไว้ตรงนี้ขับทางไกลหรือขับรถนานๆเนี่ยมีน้ำเย็นกินด้วยเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องมีตู้เย็นตอนนี้อยู่ที่ปั๊มปตท.โค้งวิไลกำแพงเพชรนะครับเราขับมาได้ระยะทาง380กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 15.7 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับส่วนแบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 45% นะครับเดี๋ยวต้องขับให้มันได้ระยะเพิ่มมาอีกสักหน่อยนะครับอย่างน้อยเนี่ย 1% ควรจะวิ่งได้7กิโลเมตรนะครับถึงเราจะขับได้ถึงระยะ700กิโลเมตรตอนนี้ขับมาได้500กิโลเมตรแล้วนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 15.2 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรแล้วก็แบตเตอรี่เราเหลืออีก 30% นะครับพอจะมีลุ้นระยะทาง700กิโลเมตรอยู่นะครับสำหรับการขับกลับเนี่ยตอนขับไปเนี่ยถึงที่เถิดนะครับ506กิโลเมตรเหลือแบตเตอรี่ 20% ตอนนี้เราขับได้ระยะใกล้เคียงกันแต่เหลือแบตมากกว่าอีก 10% นะครับตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 30% นะครับแล้วก็ระยะทางที่เราขับมา501กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 15.2 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรคราวที่เราขับไปเชียงใหม่นะครับแบตเตอรี่เหลือ
20% เราขับได้506กิโลเมตรขากลับนี้แบบเน้นทำระยะทางนะครับใช้ความเร็ว80-90เป็นส่วนใหญ่แล้วก็ช่วงหลังนี่คือความเร็ว80เป็นหลักนะครับถ้าเราไม่ได้ขับเพื่อทำระยะทางนะขับไปเชียงใหม่เสียเวลาแวะชาร์จแค่15นาทีนะครับขับแบบสบายๆไม่ต้องคอยทำความเร็วแบบ80-90แบบนี้เลยนะครับอันนี้ทดสอบให้ดูนะครับว่าทำระยะทางแบบเยอะที่สุดเนี่ยจะได้สักเท่าไหร่นะครับตอนนี้ขับมาได้ระยะทาง518กิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 27%หลังจากนี้เดี๋ยวจะเปิดไลฟ์นะครับสามารถไปดูต่อได้ที่ไลฟ์เลยเราจะเริ่มไลฟ์จากที่ปั๊มบางจากอินบุรีนี้นะครับระยะทางอีกประมาณไม่น่าเกิน170กิโลเมตรก็จะถึงกรุงเทพแล้วนะครับตอนนี้มันควรจะต้องเป็น603นะครับแต่มันรีเซ็ตเป็น 3.9 กิโลเมตรอะมันรีเซ็ตทำไมผมยังไม่ได้ชาร์จระยะทางตรงนี้นะครับเนี่ย604กิโลเมตรแล้วโอ้แต่แบบทำไมตั้งแต่ชาร์จมันรีเซ็ต0น่ะมันไม่ได้มันรีเซ็ตนับใหม่นะครับเนี่ยเป็น 4.3 กิโลเมตรโอ้ยังดีนะที่เธอเสร็จทริปไว้ข้างล่างอีกทีใช่โอ้เสียดายคือถ้าเราแคปตรงตั้งแต่ชาร์จได้อะมันโอเคมันแบบมันจะแคปในไลฟ์แทนใช่เราแคปในไลฟ์ออกไปว่าเรายังขับมานะครับยังไม่ได้แวะชาร์จอะไรเลยนะแบตเตอรี่เหลือ 15% นะครับขับมาแล้ว 604.8 กิโลเมตรก่อนหน้านี้เราก็ไม่ได้แคปไว้ด้วยเนาะใช่แคปแต่ช่วงคิดไงว่ามันจะถ่ายตอน500กิโลเมตรมั้งที่ถ่ายไว้ในคลิปนิดหน่อยดีนะผมไม่รีเซ็ตอันนี้ผมเกือบจะรีเซ็ตไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับแบบว่าทดสอบการใช้ค่าเฉลี่ยไม่งั้นผมจะไม่มีตัวเลขที่ผมขับวันนี้เลยนะโอ้ยมันเตือนว่าอะไร มันเตือนว่าเมื่อกี้ 3% มันบอกว่าจะวิ่งได้อีก20โลแต่ตอนนี้มันบอกว่ากรุณาหาชาร์จที่ชาร์จให้เร็วที่สุดแล้วมันปิดระยะลงไปหมดแล้วนะครับซึ่งเรายังเหลือระยะทางอีก 8.6 กิโลขอขับช้าก่อนได้รู้กันแล้วนะครับต่ำกว่า 3% มันปิดระยะไปอ่ะ 679.5 กิโลเมตรขับวนรอบการไฟฟ้าอีกสัก500 เมตรนะครับ679.6 นะครับเสียดายไม่ถึง680แต่ก็ดีกว่าเรียกรถสไลด์ มีรถชาร์จอยู่พอดีอันนี้น่าจะเป็นรถกระบะของการไฟฟ้านะ679.7 กิโลเมตรนะครับจากเชียงใหม่มาถึงคลองเตยนะครับจริงๆผมว่าแบตเราน่าจะเหลือสัก 2% น่ะเขาไม่โชว์เปอร์เซ็นต์แบตเราแล้วก็เดี๋ยวจะได้ดูตอนที่ชาร์จด้วยกันด้วยเลยนะคะตอนนี้ไม่กลัวแล้วเข้าไปจอดเถอะไม่น่าจะมีใครมาจอดตอนเนี้ยจอดก็เปล่าก็ถึงตู้แล้วนี่ตอนนี้เรียบร้อย เราก็เดี๋ยวรอเปอร์เซ็นต์ขึ้นนะครับที่ตู้โชว์ว่าแบตเตอรี่มี 2% นะยังไม่ได้เกลี้ยงนะครับแค่ว่าแบตเตอรี่ต่ำกว่า 3% น่ะมันไม่โชว์นะครับเดี๋ยวมันน่าจะโชว์ขึ้นมาที่ 3% เดี๋ยวผมไปดูที่ตู้เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเสียบที่ตู้แล้วเออร์เลอร์นะคะอันนี้ย้ายไปเสียบอีกตู้หนึ่งแล้วก็แอปเออร์เลอร์แต่โชคดีที่ตอนนี้ย้ายไปเสียบอีกตู้แล้วเริ่มชาร์จแล้วตอนนี้ 3% แล้วนะครับพอ 3% เนี่ยแบตเตอรี่ก็ขึ้นมาโชว์ปกติแล้วนะครับกำลังไฟเข้าที่110กิโลวัตต์อันนี้เป็นตู้120กิโลวัตต์นะครับของ MEA ไฟเข้า110กิโลวัตต์แล้วก็แรงดันอยู่ที่557โวลต์นะครับแบตเตอรี่ขึ้นมา 5% แล้วสรุปว่าที่เราขับมา680กิโลเมตร679.8 กิโลเมตรเนี่ยแบตเตอรี่ยังเหลืออีก 2% นะครับ 2% ถ้าขับแบบช้าจริงๆเนี่ยมันจะวิ่งได้อีกสัก14กิโลเมตรตีว่า10กิโลเมตรก็ได้น่าจะได้690กิโลเมตรนะครับใช้เวลาขับจากเชียงใหม่มากรุงเทพเนี่ย
9 ชั่วโมง 40 นาทีนะครับเฉพาะเวลาที่ขับนะครับขับจากเชียงใหม่มากรุงเทพโดยไม่ต้องแวะชาร์จกับ Avatar วัน Long Range ระยะทาง 679 กิโลเมตรเราชาร์จที่โรงแรมแบบเหมาจ่ายมา 350 บาทนะครับขับได้ระยะทาง 679 กิโลเมตรเนี่ยหารออกมาเป็นค่าใช้จ่ายต่อกิโลเมตรอยู่กิโลเมตรละ 51 สตางค์นะครับและเราขับมาจนถึงกรุงเทพเนี่ยถ้ากลับไปเสียบชาร์จที่บ้านจากแบตเตอรี่ 2% ถึง 100% ถ้าเป็นมิเตอร์ TOU ก็อยู่ประมาณ 3-400 บาทนะครับเรียกว่าคุ้มเลยทีเดียวสำหรับรถที่ไซส์ใหญ่ขนาดนี้ถ้าขับแบบกินลมชมวิว 80-90 แบบที่ทริปนี้ทำนะครับถือว่าค่าใช้จ่ายถูกมากๆเลยและยิ่งหารกัน 4 คนนะครับในทริปนี้เนี่ยเราบรรทุกน้ำหนักมาเหมือนนั่ง 4 คนเลยตกคนละ100 กว่าบาทนะครับจากเชียงใหม่มากรุงเทพI've been floating coast to coast, Bahamas to Puerto Rico. It don't matter if I'm lost because I know when I'm with you I'm home. When I'm with you I'm home. Just riding waves 'cause I know no matter where the tide goes. ไวเลสชาร์จสามารถจ่ายไฟได้สูงสุดที่ 50 วัตต์นะครับช่อง USB-C ที่ให้มาทั้ง 2 ช่องจ่ายไฟได้สูงสุดที่ 20 วัตต์และช่อง USB-A ที่ให้มา 1 ช่องจ่ายไฟได้สูงสุดประมาณ 5 วัตต์นะครับรถที่ปลดล็อกประตูด้วยระบบไฟฟ้าจะมีสลักฉุกเฉินนะครับเอาไว้เวลาที่แบตเตอรี่หมดไม่สามารถเปิดประตูได้ประตูด้านหน้าเนี่ยจะมีอยู่ตรงนี้นะครับดึงประตูจะเปิดได้เลยส่วนประตูหลังนะครับประตูผู้โดยสารก็จะมีอยู่ที่ตำแหน่งตรงนี้แต่เราจะต้องดึงฝาตรงนี้ออกมานะครับดึงออกมามันจะมีสลิงอยู่นะครับเป็นห่วงตรงนี้แล้วก็ทำการดึงเพื่อให้ประตูเปิดนะครับตำแหน่งปลดล็อกหัวชาร์จฉุกเฉินนะครับสำหรับเวลาที่เราไม่สามารถถอดหัวชาร์จได้ทั้งลองกดปลดล็อกจากในรถแล้วก็ยังไม่สามารถถอดได้เนี่ยเขาจะมีสลักสำหรับปลดล็อกฉุกเฉินนะครับคันนี้ที่ชาร์จอยู่ด้านหลังทางด้านซ้ายตำแหน่งปลดล็อกเนี่ยก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับเปิดขึ้นมาจะเจอแบตเตอรี่12โวลต์ก่อนนะครับอยู่ตำแหน่งตรงนี้แล้วก็มันจะมีสลักนะครับตรงนี้เอาไว้ดึงนะครับเวลาที่เราไม่สามารถปลดล็อกหัวชาร์จได้ข้างล่างที่เกิดของด้านท้ายนะครับถ้าเปิดขึ้นมาเนี่ยก็จะมีไม้สามเหลี่ยมฉุกเฉินมีอุปกรณ์ปะยางนะครับชุดนี้แล้วก็ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์สำหรับใช้เปิดฝาครอบล้อนะครับฝาครอบเนี่ยมันจะเป็นเฉพาะบริเวณที่น็อตยึดล้อนะครับตรงนี้ตำแหน่งตรงเนี้ยก็จะต้องใช้ตัวนี้นะครับเพื่อทำการงัดเปิดบริเวณตรงนี้ออกมานะครับระบบเปิดประตูไฟฟ้าอัตโนมัติที่เขาให้มาเนี่ย
เราสามารถตั้งค่าได้ด้วยนะครับสามารถปิดก็ได้ให้เป็นไฟฟ้าเฉพาะด้านหน้าหรือด้านหลังก็ได้นะครับหรือว่าเป็นไฟฟ้าทุกบานถ้าเปิดให้เป็นอัตโนมัติเนี่ยเวลาเราดึงมือจับจากด้านนอกประตูก็จะเปิดให้เองดึงอีกครั้งประตูก็จะปิดนะครับจากในรถก็เหมือนกันถ้ากดประตูก็จะเปิดด้วยระบบไฟฟ้าเราสามารถปิดได้ถ้าเราปิดเวลาที่เรากดปลดล็อกรถก็จะต้องผลักออกไปเองนะครับแล้วก็สามารถเซตมุมเปิดประตูได้นะครับเป็นแบบเล็กกลางแล้วก็เปิดสุดแล้วก็สามารถเซตความเร็วในการเปิดประตูได้ด้วยนะครับอีกเมนูหนึ่งก็คือด้านล่างตรงนี้เปิดประตูคนขับโดยอัตโนมัติเมื่อปลดล็อกรถเนี่ยประตูคนขับก็จะเปิดให้เองอัตโนมัตินะครับแล้วก็ด้านใต้ความสูงของการเปิดฝากระโปรงหลังเราก็เซตได้เลยนะครับว่าจะให้เปิดขึ้นไปสูงเท่าไหร่อีกส่วนหนึ่งก็คือสปอยเลอร์ไฟฟ้าเราสามารถเซตได้ว่าจะให้พับเก็บหรือกางออกตลอดเวลาหรือจะกางตามความเร็วนะครับแล้วก็กางเฉพาะในโหมดสปอร์ตก็สามารถตั้งได้และสำหรับประตูไฟฟ้านะครับเราสามารถเซตปุ่มลัดตรงนี้ได้เลยนะครับสามารถกดสั่งเปิดปิดประตูแต่ละบานจากตรงนี้ได้เลยนะกดเปิดทั้งหมดก็ได้กดปิดทั้งหมดก็ได้นะครับรวมถึงสปอยเลอร์ก็มีเมนูตรงนี้นะครับที่เป็นเมนูลัดเสียงสังเคราะห์ก็สามารถตั้งได้นะครับมีปุ่มลัดต่างๆโหมดใช้งานนะครับแม้แต่โหมดสัตว์เลี้ยงเอามาไว้ตรงนี้ก็ได้กดแก้ไขนะครับกดเพิ่มก็จะมีเมนูต่างๆให้เยอะแยะเลยนะครับที่สำคัญคือเขามีรูปประกอบด้วยพอเป็นปุ่มลัดตรงนี้มันก็สวยดีนะครับแล้วก็สำหรับโหมดนะครับเมื่อกี้ที่เรากดดูโหมดสถานการณ์ก็จะมีโหมดพักผ่อนโหมดสัตว์เลี้ยงโหมดกองไฟนะครับโหมดล้างรถโหมดรักษาอุณหภูมิรวมถึงโหมดภาพยนตร์นะครับระบบปรับอากาศในรถคันนี้นะครับเขาจะให้เราเลือกได้ว่าให้เป็นอากาศหมุนเวียนในรถหรือว่ารับอากาศจากภายนอกเข้ามานะครับซึ่งมันก็จะส่งผลต่อค่าคาร์บอนไดออกไซด์ภายในห้องโดยสารเวลาที่ขับรถทางไกลเนี่ยผมมักจะบอกไว้ว่าผมจะชอบกดให้รับอากาศภายนอกเข้ามานะครับค่า CO2 ภายในรถเนี่ยมันจะไม่สะสมเยอะจนเกินไปเพราะมันคือสิ่งที่เราหายใจออกมานะครับผมดูการทำงานของการรับอากาศจากภายนอกของรถคันนี้แล้วนะครับถ้าเราใช้ความเร็วต่ำกว่า100กิโลเมตรต่อชั่วโมงลงมาเนี่ยค่า CO2 ในห้องโดยสารมันจะอยู่ประมาณ 1,400 ถึง 1,600 ppm นะครับก็คือเขาจะไม่ได้รับอากาศภายนอกเข้ามาเต็มที่แต่ถ้าขับด้วยความเร็ว 100-120 เนี่ยจะรับอากาศจากภายนอกเข้ามาได้เยอะกว่านะครับแล้วก็ค่า CO2 เนี่ยมันจะลงไปเหลือประมาณสัก 6-700 ppm ถ้าเป็นการขับทางไกลนะครับเรากดให้เอาอากาศภายนอกเข้ามาเนี่ยมันจะช่วยไม่ให้เราง่วงนอนนะครับแต่ถ้าเป็นการขับในเมืองเนี่ยเราไม่สามารถรับอากาศภายนอกเข้ามาได้เพราะว่ามันจะมีพวกกลิ่นไอเสียเราก็จะต้องกดให้เป็นอากาศหมุนเวียนภายในรถนะครับซึ่งตัวค่า CO2 ที่เราหายใจออกมาเนี่ยมันก็จะเยอะสักหน่อยขึ้นไปถึง 3-4,000 ppm แต่มันเป็นการขับที่ความเร็วต่ำในเมืองเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีอาการแบบว่าหลับในขณะขับรถนะครับและในคันนี้นะครับก็จะมีตัวเลขค่า PM 2.5 บอกที่มุมด้านซ้ายนะครับรวมถึงบอกด้วยว่าตอนเนี้ยคุณภาพอากาศคือดีเยี่ยมนะครับระยะต่ำสุดจากพื้นถึงใต้ท้องรถจุดที่ต่ำสุดนะครับจะเป็นพลาสติกด้านหน้าบริเวณตรงนี้จะอยู่ที่12เซนติเมตรนะครับส่วนด้านข้างเนี่ยรวมถึงแบตเตอรี่ด้านใต้จะอยู่ประมาณ18ถึงเกือบ19เซนติเมตรแล้วก็พลาสติกด้านล้อหลังตรงนี้นะครับจะอยู่ประมาณ15เซนติเมตรส่วนที่ด้านท้ายจะมีจุดที่ต่ำสุดนะครับถ้าส่องเข้าไปด้านใต้ตรงนี้ก็ประมาณ17ถึง18เซนติเมตรแล้วก็บริเวณนี้ไล่มานะครับ24เซนติเมตรแล้วก็สูงขึ้นมาเรื่อยๆบริเวณขอบตรงนี้อยู่ที่30เซนนะครับ
มาดูที่กราฟการชาร์จนะครับตัวกราฟการชาร์จเนี่ยจะเป็นการบอกถึงประสิทธิภาพในการชาร์จของแบตเตอรี่ในรูปนี้ผมทดสอบชาร์จมาทั้งหมด2ครั้งนะครับเริ่มจากเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่ต่างกันกราฟสีแดงเริ่มชาร์จจากแบตเตอรี่ 9% ส่วนกราฟสีฟ้าเริ่มชาร์จจากแบตเตอรี่ 28% นะครับมาดูที่กราฟสีแดงก่อนเราชาร์จจากแบตเตอรี่ 9%กำลังไฟขึ้นไปสูงสุดประมาณ232กิโลวัตต์ซึ่งอยู่230กว่ากิโลวัตต์ตั้งแต่แบตเตอรี่ 10-20% เลยนะครับจากนั้นอุณหภูมิแบตเริ่มสูงขึ้นตัวแบตเตอรี่เลยค่อยๆลดกำลังไฟในการชาร์จลงมานะครับไม่ให้อุณหภูมิสูงจนเกินไปลดลงมาเรื่อยๆแล้วก็ต่ำกว่า100กิโลวัตต์เมื่อพ้น 80% ไปนะครับทีนี้มาดูที่กราฟสีฟ้าเราทดสอบชาร์จจากแบตเตอรี่ 28%กำลังไฟยังขึ้นไปสูงสุดได้ถึง235กิโลวัตต์จนถึงแบตเตอรี่30กว่า%นะครับแล้วก็ค่อยๆดรอปกำลังไฟลงเหมือนกันเพราะว่าอุณหภูมิแบตน่าจะเริ่มสูงขึ้นแต่ถ้าเราดูเทียบกันกับกราฟสีแดงจะเห็นว่ากำลังไฟในเส้นสีฟ้านะครับรับได้สูงกว่าเพราะว่าเราเริ่มจากเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่สูงนะครับช่วง235กิโลวัตต์ถึงแบตเตอรี่30กว่า%เนี่ยสเปคของเขาน่าจะรับได้ถึงไม่เกิน30กว่า%นะครับแล้วมันก็เริ่มดรอปกำลังไฟลงทีนี้อุณหภูมิแบตเตอรี่เนี่ยมันไม่ได้สะสมมาสูงเหมือนที่เราชาร์จจาก 9% นะครับทำให้การรับกำลังไฟในแต่ละเปอร์เซ็นต์เนี่ยทำได้สูงขึ้นเพราะว่าอุณหภูมิแบตเตอรี่ยังไม่สูงมากแล้วก็ที่แบตเตอรี่ 80% เนี่ยยังรับกำลังไฟได้สูงถึง112กิโลวัตต์เลยนะครับคือเราจะต้องทำการชาร์จแบบแตกต่างกันแบบนี้นะครับถึงเราจะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์การชาร์จที่แท้จริงเนี่ยมันรับได้สูงสุดที่เท่าไหร่ในช่วงแบตเตอรี่ท้ายๆนะครับจริงๆอาจจะลองชาร์จอีกสักครั้งหนึ่งก็ได้นะครับจากแบตเตอรี่สัก 60-80% ว่ากราฟการชาร์จเนี่ยมันจะเหมือนกับเส้นสีฟ้าหรือเปล่าไม่แน่ 80% อาจจะรับกำลังไฟได้สูงกว่านี้ก็ได้นะครับถ้าอุณหภูมิแบตเตอรี่ไม่ได้สูงจนเกินไปแต่เมื่อพ้นแบตเตอรี่ 80% ไปแล้วเนี่ยกราฟค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับกำลังไฟจะดรอปลงเหลือประมาณ79กิโลวัตต์ที่ 80% กว่าๆนะครับจนถึง90กิโลวัตต์แล้วก็ลงเหลือ47กิโลวัตต์ประมาณ90กว่า%นะครับและใกล้ๆเต็ม 100% เนี่ยก็เหลือ21กิโลวัตต์เวลาที่ใช้ในการชาร์จจาก 9-80% ใช้เวลา35นาทีแล้วก็เวลาชาร์จ 28-80% ใช้เวลา25นาทีนะครับตรงนี้ถือว่าเร็วกว่าสเปคที่เคลมนะครับเขาเคลมว่า 30-80% ภายใน25นาทีอันนี้เราชาร์จจาก 28-80% และที่ 28-100% ใช้เวลาชาร์จทั้งหมด51นาทีนะครับมาสรุปหลังจากที่ได้ขับ Avatar 1 Long Range คันนี้นะครับวันแรกที่ผมรับมานะต้องขับให้ตัวระยะทางมันน้อยลงเพื่อผมจะเอาไปทดสอบชาร์จแต่ขับแล้วแบบโอ้โหเปอร์เซ็นต์มันลดลงช้ามากเลยสุดท้ายผมไปทดสอบชาร์จด้วยแบต 30% นะครับเพราะว่าแบตมันเหลือมาเยอะเขาสามารถชาร์จได้ตามที่เคลมเลยนะครับ 30-80% ที่เขาเคลมว่า25นาทีเนี่ยทำได้เร็วกว่านั้นอีกนิดนึงแล้วทีนี้พอได้ขับทางไกลนะครับการจัดการพลังงานเขาเนี่ยทำได้ดีแล้วก็สเปคที่เขาเคลมว่า680กิโลเมตร NEDC ซึ่งผมเทียบกับคันอื่นนะปกติมันจะไม่สามารถขับได้ระยะทางเยอะขนาดนี้นะครับพอเราขับไปถึงที่เถินเนี่ย500กิโลเมตรแบตเตอรี่ยังเหลือตั้ง 20% เรียกว่ามันเหลือเยอะมากเลยแล้วได้ลองขับไปกับอ่างขางแบตเตอรี่ก็เหลือเยอะกว่าคันอื่นๆเลยนะครับแบตเตอรี่เหลือ 48%ขับไปกับฝางได้2รอบเลยนะระหว่างที่สรุปเนี่ยก็กำลังขับแบบทำระยะทางให้ได้มากที่สุดอยู่นะครับจากเชียงใหม่กลับไปที่กรุงเทพตอนที่แบตเตอรี่เหลือ 50% เนี่ยขับได้ระยะทางใกล้เคียง350กิโลเมตรแล้วนะครับถ้ายังขับได้อย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยแปลว่าผมขับ700กิโลเมตรสำหรับคันนี้น่าจะได้นะเดี๋ยวดูในคลิปกันนะครับว่าสุดท้ายสามารถขับ700กิโลเมตรได้หรือเปล่าคันนี้แล้วก็ใช้ความเร็วอยู่ในช่วง80-90กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักนะครับทีนี้พูดถึงช่วงล่างของคันนี้นะครับที่หลายคนถามมาเนี่ยว่าอาการมันเป็นยังไงบ้างเพราะผมเองก็สงสัยอยู่เหมือนกันก่อนหน้านั้นว่าเขาบอกว่าคันนี้มันนุ่มแล้วมันก็กระเด้งและพอได้ลองดูนะครับมันก็เป็นเหมือนที่บอกนั่นแหละครับแต่ว่าอาการกระเด้งถ้าเทียบกันกับ S05 EV ผมว่ามันน้อยกว่านะอาการเด้งของเขานี่มันโอเคกว่าสำหรับผมนะแล้วก็พอบรรทุกน้ำหนักมาเยอะเดินทางไกลแบบนี้นะครับช่วงถนนที่เป็นทางลาดยางเรียบๆเนี่ยทำได้ดีเลยนะครับรถมีอาการนิ่งแล้วก็นุ่มกำลังดีแต่ถ้าเจอถนนที่มันขรุขระหรือเป็นถนนคอนกรีตนะครับ
ที่มันจะมีพวกรอยต่อแล้วก็ไม่เรียบเนี่ยเราจะรับรู้สึกได้ถึงอาการกระเด้งที่มันเยอะหน่อยอย่างเช่นตอนเนี้ยขับอยู่บนถนนคอนกรีตนะครับแต่ว่ามันค่อนข้างเรียบนะเนี่ยอาการเด้งก็น้อยนะพอผ่านพวกรอยต่อคอสะพานนะครับเดี๋ยวก็จะมีอาการเด้งอยู่ประมาณนี้มากับยางขนาด22นิ้วนะครับแต่ยังให้ความนุ่มได้ขนาดนี้ผมว่าโอเคเลยนะใครที่อยากขับแล้วแบบว่าได้ความสบายเรียกว่าเน้นความสบายดีกว่าจริงๆเขาใส่ล้อ22นิ้วมาเนี่ยปกติแล้วมันก็จะต้องกระด้างกว่านี้นะแต่คันนี้ได้ความนุ่มนะครับเรื่องการชาร์จก็ทำได้ดีระยะทางก็ทำได้ดีกว่าที่คิดนะครับคันนี้ก็เซอร์ไพรส์ในเรื่องของระยะทางเหมือนกันนะครับเรื่องระบบไฟส่องสว่างล่ะช่วงกลางคืนไฟส่องสว่างคันนี้ก็สว่างดีนะแต่เสียดายอย่างเดียวนะครับคือระบบไฟสูงอัตโนมัติเนี่ยยังทำงานได้ไม่แม่นยำเลยนะเหมือนกันกับ S05 EV เลยมีรถอยู่ข้างหน้าไฟสูงก็เปิดขึ้นมานะครับแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะที่ผมถ่ายให้ดูตรงเรื่องเวลาเราเปิดใช้งานระบบช่วยขับถึงแม้เราจะปิดไอ้ระบบไฟสูงอัตโนมัติไปแล้วเนี่ยเขาเปิดกลับขึ้นมาทำงานให้เองนะครับผมต้องคอยแบบกดปิดอยู่เรื่อยๆเลยพอกลางคืนแล้วเรากดเปิดระบบช่วยขับนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าซอฟต์แวร์เขามีการอัปเดตแล้วเนี่ยก็น่าจะช่วยให้การใช้งานไฟสูงอัตโนมัติเนี่ยทำได้ดีขึ้นใช่หวังว่าเป็นอย่างนั้นนะครับในคลิปอาจจะได้เห็นตอนที่ผมได้ทดสอบให้ดูนะแต่เรื่องของการส่องสว่างของตัวไฟเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะคะทัศนวิสัยดีแล้วก็มองเห็นสองข้างทางได้ชัดเจนก็คือไฟส่องไปไกลแล้วก็มุมองศาที่เซตมาเนี่ยกำลังดีนะคะน่าจะไม่แยงสายตาของรถคันข้างหน้าใช่แล้วก็มองเห็นสองข้างทางชัดเจนก็ขับตอนกลางคืนก็รู้สึกมั่นใจและที่เราขับไปเชียงดาวอ่างขางกันนะทางโค้งเยอะๆก็ไม่มีอาการมึนและเมาเลยนะใช่คือมีอาการเด้งแบบนี้นะใช่แต่เวลาเข้าโค้งอ่ะมันจะไม่โค้งไม่ย้วยนะครับใช่อย่างช่วงที่เชียงขับช่วงดอยขุนปานวันนี้ก็เข้าโค้งได้ค่อนข้างมั่นใจนะคะไม่ได้มีอาการรู้สึกว่าหวาดเสียวหรือโครงเลยใช่เบาะที่ให้มาเนี่ยโอบรับเราดีเลยนะครับตรงนี้ด้านข้างเนี่ยเวลาขับทางโค้งนะครับแล้วก็นั่งสบายดีนะครับขับกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพมีทั้งเบาะลมเย็นแต่เสียดายเบาะลมเย็นลมค่อยไปหน่อยมีเบาะนวดนะครับแต่เรื่องความสบายผมว่านั่งสบายดีนะขับทางไกลมันไม่ปวดหลังเลยนะเขาสามารถปรับพวกด้านหลังได้ด้วยมีปรับละเอียดหลายอย่างดีนะครับใช่ค่ะก็ดีไซน์เบาะมาได้ดีเลยนะเพราะว่าเบาะคันที่มีที่รองน่องแบบเนี้ยบางคันนั่งแล้วมันจะดันน่องมันจะไม่สบายแต่คันนี้ไม่เป็นนะจริงปกติเชนเขาจะบ่นนะครับสามารถที่รองน่องมาใช่สามารถที่จะพับเก็บที่รองน่องเข้าไปแล้วก็นั่งแล้วกำลังโอเคนะคะเท้าเนี่ยสามารถที่จะวางบนพื้นรถได้พอดีสำหรับคนตัวเล็กแล้วก็เสียดายนิดนึงนะคะตรงที่เบาะหลังเนี่ยปรับเอนได้แต่ว่าต้องเป็นการปรับแบบแมนนวลนะคะก็คือมีตัวห่วงเชือกเนี่ยให้ดึงซึ่งใช้แรงพอสมควรแล้วก็ทิศทางการดึงเนี่ยมันจะต้องดึงให้ถูกต้องนะไม่งั้นเนี่ยมันก็จะตัวเบาะจะไม่ขยับนะอันนี้ก็แอบเสียดายนิดนึงว่าน่าจะเป็นระบบไฟฟ้ามาให้เลยคือถ้าเบาะหลังเป็นไฟฟ้ามาด้วยนี่พรีเมียมเลยนะครับประตูไฟฟ้าเบาะคู่หน้าZero Gravityทั้งคู่ปรับได้เยอะแยะถ้าได้เบาะหลังปรับไฟฟ้ามาอีกนี่พรีเมียมของจริงเพราะว่าเบาะหลังก็ให้เบาะลมเย็นมาแล้วด้วยโดยรวมเนี่ยการนั่งเบาะคันนี้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยรู้สึกว่าค่อนข้างโอเคเลยนะคะส่วนตัวค่อนข้างชอบเรื่องของแอร์การทำความเย็นเนี่ยคือต้องบอกว่าดีไซน์ของแอร์เนี่ยในห้องโดยสารครึ่งหน้าเนี่ยดีไซน์เขาเป็นเอกลักษณ์มากนะคะก็สวยงามเลยแหละแต่การปรับทิศทางให้มันพอดีกับเราก็จะปรับได้ยากนิดนึงนะต้องใช้เวลาในการทำความคุ้นเคยนิดนึงแล้วก็ต้องปรับผ่านที่หน้าจอแล้วก็คันนี้เนี่ยถ้าแดดร้อนๆดับเครื่องไว้แล้วขึ้นมาสตาร์ทรถนะคะก็ต้องให้เวลาในการทำความเย็นนิดนึงใช่ครับแต่ว่าเราขับในคันที่มันไม่มีฟิล์มด้วยมันก็จะร้อนกว่าปกติด้วยนะครับการทำความเย็นก็อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยและวันนี้ที่เราขับกลับจากเชียงใหม่นะครับแดดแบบร้อนๆเลยนะครับนี่ตอนนี้อีก5นาทีจะทุ่มนึงอุณหภูมิภายนอก 34.5 องศานะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะคะที่เสียดายนิดหน่อยนะก็คือเรื่องของเครื่องเสียงคือต้องบอกด้วยว่าแต่ละคนเนี่ยมีความชอบเครื่องเสียงเนี่ยไม่เหมือนกันนะคือคันนี้เนี่ยให้มาถึง25จุดแล้วก็พอเราได้ลองฟังเพลงสไตล์ต่างๆแล้วเนี่ยเรายังรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยกลมกล่อมนะส่วนตัวเนี่ยรู้สึกว่าอาจน่าจะ improve หรือว่าปรับได้ดีกว่านี้หน่อยนะคะก็ในแง่ของเบสเนี่ยค่อนข้างน้อยแล้วก็เสียงที่ออกมาเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีความใสนะมันจะค่อนไปทางความมีความอื้ออึงนิดนึงรวมไปถึงเสียงนักร้องด้วยนะคะก็
มันจะขาดความใสไป คือในส่วนของเบสเนี่ยมันจะต้องเฉพาะด้วยนะครับต้องแบบบางแนวเพลงเนี่ยถึงเราจะได้ยินเสียงเบสกับเสียงซับมากแต่ว่าในแนวล็อกหรืออะไรนี้เบสแทบจะหายไปเลยใช่ก็ขึ้นอยู่กับสไตล์ของเพลงย่านความถี่ของเพลงนั้นๆที่ใช้ด้วยนะคะยังไงก็ตามเนี่ยอย่างที่บอกไปคือแต่ละคนเนี่ยชอบเครื่องเสียงอ่ะไม่เหมือนกันนะคนละสไตล์ถ้าใครสนใจคันนี้เนี่ยก็ยังอยากให้มาลองของจริงนะคะ Connect Bluetooth และลองเปิดเพลงที่คุณชอบฟังนะคะแนวเพลงแนวนั้นเนี่ยดูว่าเป็นยังไงเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาตัวเครื่องเสียงเนี่ยเขาก็สามารถที่จะปรับจูนน่ะได้หลายย่านความถี่เลยนะคะปรับได้เยอะอยู่ครับแล้วแต่แนวเพลงที่ฟังด้วยแหละมันอาจจะเหมาะกับบางแนวเพลงไม่เหมาะกับบางแนวเพลงแบบนี้นะครับใช่ขอบคุณที่ติดตามการเดินทางของพวกเรามาจนถึงจุดนี้นะคะฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยการกดติดตามช่อง CGGO ในทุกช่องทางนะคะทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะคะเพราะว่าในแต่ละช่องทางเนี่ยเราก็จะลงคอนเทนต์ไม่เหมือนกันด้วยใครยังไม่กดติดตามช่อง CGGO ฝากกดติดตามใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ด้วยนะคะกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะ